ตะกี้นะครับเนี่ยเนาะก็พี่น้องเมืองฝางเนาะแม่ครูอัมพรขนุนทองนี่ก็จากเมืองฝางนางสาวสริญญาศรีใสนายชาลวันประทุมวรรณโสโยธินนะฮะนายสุภสิทธิ์นางสุพัชรินศรีใสแล้วก็เด็กหญิงศศิวิภาเด็กชายสุภวิชัยสุภวิทย์นะฮะศรีใสนี่เปิ้ลทำบุญตานไปหาจิตตะดวงวิญญาณของพ่อสิงห์คำแม่ปุกคำขนุนทองนะอาจารย์สมพงศ์ศรีใสตัวนะหนาปึ๊กเลยนะอันนี้ก็ขออนุโมทนาเนอขอบุญกุศลอันนี้จุงได้ไปฮอดไปถึงเติงตันอย่างจิตตะดวงวิญญาณของพ่อสิงห์คำแม่ปุกคำตัวเนอะแม้นว่าจิตวิญญาณของท่านนั้นไปสิ่งสถิตไปสลามคำกาอยู่หน้าที่แห่งหนตำบลใดก็ตามฮ้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินอย่างใดก็ดีขอได้มาปัตตามโมทนาใหม่ครับเอาส่วนบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยแม้นว่าอยู่ไกลสุดวิสัยไปบ่ฮอดบ่เติงตันขอฝากดังเทพไทยมาเหสิกขาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชทุตนาคน้ำปรมัยไอสวนที่เปพาฮักษายังบริวงศ์คงเขตที่ดอยนางแก้วทีนี้จุงได้นำเอาข่าวสารบุญข่าวสารอันนี้นะไปฮอดไปถึงเติงตันไปฮอดเมื่อเจ้าขอเป็นข้าวงายไปฮอดเมื่อควายขอกับไก่เป็นข้าวตอนแม้นว่าไปจุดจอดรอดเติงยามตอนขอกับไก่เป็นแก้วเป็นแสงไปฮอดยามแรงขอกับไก่เป็นเสื้อเป็นผ้าไปฮอดเมื่อล่าของเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์ผาธนสิบประการเนื้อตนโตของพ่อสิงห์คำแม่ปุกคำขนุนทองได้อาจารย์สมพงศ์ศรีใสได้กินได้บริโภคพ้นเสียจากที่ยากพรากเสียจากที่ทุกข์ให้ได้เสวยความสุขในสัมปริยภพนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีแด่เทินนี่เอาถ้าโยมจะปูจาสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เจิญได้เนอะโยมเนอะนี่คลื่นชมรมคลื่นสีขาวจากอำเภอฝางดูปอยหลวงฉลองพระธาตุสีสองเมืองจากศรัทธาแม่ศรีนวลนายสราวุธนางวนิดานายสุทธวุฒินะนางสาวนิชาสิทธิวังเปิ้นถวายทานไว้ภายภาคหน้าบ้านแม่ใจใต้ฝางบ้านแม่ใจเนาะฝางอนุโมทนานะโยมเนอะเอาอีแม่จะเอาอย่างกดใดไปพินอย่างบทโรมต้องไปเปิดแฟลชเนอะมันสะท้อนแสงนะอันน่ะถ่ายละยังว่ามันเต้นได้ยิ้มใช่ครับนี่ฟังรายการตลอดเนาะขอบคุณนะญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมทำบุญได้กินได้ทานละดนตรีตะกี้พี่นันคำขอฟังผลการเพลงกระเป๋าสมปองเดี๋ยวว่าอย่าจัดเถอะแก่แล้วกะ36ฟังเสียงมุดตู้หนึ่งว่าจะนุ่มมาพอแต้ตัวแต้พอจะอึ่งยืนครับโอ้ขอบคุณนะพี่เนอะทำบุญบันไดฝากอาจารย์ท่านมหาบาเนอร์ครูอำนวยคุณครูอำนวยคำเบียงนะพี่น้องบ้านป่าบงดอยสะเก็ดเนอร์ร่วมทำบุญบันไดมาแถมจำนวน100 บาทเนาะแม่ครูอันนี้ใส่แล้วแล้วก็แม่วันนานะเทศนำมิกะสุมาเนอะถ้าอ่านผิดประกาศพี่น้องห้วยห้องใครแม่ห้องใครนะร่วมทำบุญแถม100 บาทสาธุอนุโมทนาเนอะในส่วนบุญกุศลโอ้คุณแม่จงดีเขาเพิ่งเอาดอกมาเสริมแถมเนาะดอกนี่ก็ไปตามสัจธรรมเนอะแต่ว่านี่ดูงามขนาดนี่ยังดีนะเมื่อเจ้านี่ฝนอ่อยมาน้อยนึงถ้ามันกลางวันโอ้ช่วยตัวปีเขาตัวเนอะช่วยกันคนเรียนขึ้นมากำช่วยกันคนขึ้นมาขอแหงกำเนอะเนาะ
ญาติโยมทั้งหลายจะร่วมบุญกุศลจะปูจมปูจาผ้าแพรเจ็ดสีบันนี้เจ็ดแสงร่วมกินร่วมทานไปปลูกยอดชัดชัดเงินชัดทองนะวันพรุ่งนี้จะเป็นงานยอดชัดคนจะมานักมาหลายมาวันนี้มอกกำปอได้ไหมเนาะคนบันนักบาหลายเขากินข้าวอาหารก่อนนักกับพวกเรากินชันบะเสียงนะตะกี้นะ ชันกับบะเสียงมันมีนักลงไปเพราะฉะนั้นก็คณะสัตยาญาติโยมได้ร่วมบุญกุศลด้วยกันก็ดีขออนุโมทนาเนอะขอเฮือตั้นปนทุกสนุกสุขแสนสมบัติเมืองแมนเขตแคว้นแห่งห้องกุลแก้วตังสามติดตามปกป้องสมดังกำปอนสี่ครบดีกันเนาะเดี๋ยวขอแห้งน้อยโอ้ไปไม่ไผ่มีตู้ลุงเนี่ยแหละเดี๋ยวยกเดี๋ยวจะปีนฟ้านกำขอแห้งนะประตูเงินประตูทองได้กันเนี่ยนะผู้หมอสมบูรณ์จำกึดนี่นะดูโอ้เกานี่ประตูเงินประตูทองนะผู้บาแดงเปิดมาบอกประยัดตีไปทำจัดหนักเอาขึ้นบนนะครับพี่ขึ้นบนนะครับได้ช่วยกันกรรมศรัทธาเนาะน่ากันได้ฮะช่วยกันคนเรียนกรรมเด้อช่วยกันกรรมแล้วเปลี่ยนที่เปลี่ยนตังใหม่แล้วญาติโยมไปค้าได้อันใดก็มาเอาเด้อมาปูจาได้เดี๋ยวแม่ครูเอาโต๊ะนี่ออกไปกรรมจะเอาตั้งจังใดดีโดยเตจะบุญกุศลที่คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมเราได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้นะบุญกุศลอันนี้ก็ขอให้ได้เป็นผลสะท้อนย้อนมาปกปักรักษาศรัทธาญาติโยมตอนนี้มีผ้ายันมีของต่างๆที่ศรัทธาญาติโยมเฮาตั้งทั้งหลายเนอะของที่จะมาเข้าพิธีก็โคนกันขึ้นมาเป็นกล้องเป็นลังนั่นคือเหรียญพระเจ้าสีสองเมืองเหรียญพระเจ้าสีสองเมืองแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆที่จะได้เข้าทำพิธีพุทธาภิเษกอบรมสมโภชในค่ำคืนนี้เป็นต้นไปในบริเวณงานตอนนี้ก็คลาคร่ำไปด้วยศรัทธาสาธุชนคนใจบุญตั้นทั้งหลายบางพวกท่านก็เอาเข้าป่าอาหารมาถวายเป็นทานเพื่อจะเลี้ยงพระสงฆ์องค์สามเณรหงตาลอยู่ตรงลุ่มก็หาแล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่จะเอาขึ้นมาถวายเพลพระสงฆ์จำนวน10 กว่ารูปเนอะวันนี้นะรวมทั้งหมดเนาะนับคร่าวๆ10 รูปที่มาจัดงานตรงนี้ในด้านของเข้าติบหรือว่าเข้ามัทุปยาตก็ได้ทำการเริ่มคั่วบะโทดินละคั่วลิสงเนาะเริ่มละเนาะเขาเตรียมใบอันนั้นอย่างใดตุลุงไม่เอาไม่ให้หน่อยกันออกตัวกันหนังพิจังบาไปเลยไม่ฮะนะนั่นกันอันนี้มีไม้มีไม้ว่ามีพยัญชนะอย่างใดมั้งตุลุงอธิบายดูอันนี้เป็นพยัญชนะพระสีสองเมืองเนอะนี้เป็นพยัญชนะแก้วคลาดปลอดภัยก็พุทธาภิเษกมาเรียบร้อยท่านมหาท่านอาจารย์ครูบาดอยกับครูบาแดงเปิ้นจัดทำมาเนอะเป็นกรณีพิเศษถ้าหากว่าพี่น้องไปจะปูจาเนอะเป็นพยัญชนะสิริมงคลเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยชุดนี้นะครูบาแดง
เปิ้นมาบอกตุลุงว่าพร้อมกับสมุดฉีกนี้ทำ1 เล่ม ครับ ปูจาตามเจตนา โอ้ฮะ แล้วก็พี่น้องบางฝั่งวันนี้เปิ้นมาแล้วมาเอาได้นะครับ พวกเปิ้นได้มา อันนี้ดอยแดงเนาะ ครับ ครูบาดอยครูบาแดงเนาะ นี่อย่าง ได้ ดอยแดง ดอยแดงเนาะพายันเนาะพายันปวดห้องว่าพายัน42 เมือง มีไว้กับตัวเป็นสิริมงคล เป็นเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย ไปเหนือล่องใต้บนตกออกกลางได้หมดนี่นะอันนี้ก็บูชาชุดหนึ่งตึงสมุดฉีกเตือสถาญาติโยมไม่ออกสถาไปตังใดไปจดอันอย่างก็ได้หมดนะเป็นสมุดฉีกเขียนที่นี่ว่าที่ระลึกงานทำบุญปล่อยหลวงพระธาตุเจ้า42 เมืองยกยอดชัดสมโภชพระธาตุเจ้า42 เมืองถวายศาลาพระ42 เมืองและเสนาสนะเนาะโดยคณะสงฆ์ข้าราชการสถาประชาชนพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าอำเภอเวียงเป้าจังหวัดเชียงรายอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่อันนี้ตามเจตนาเนอะนะได้2 อย่างเนาะเอาอันนี้ก็มีมาละเนาะอันหมายมีจรันดารุณีนะอันนั้นสกุลยังกำหัวเพิ่นเขียนแต่เพิ่นเขียนว่าอำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญมาโดยประตานโมทนาสาธุแล้วก็ศรัทธานายบุญพจน์นางอัมพาอันอย่างนี้จุธานุษนี่ละกะอ่านบัตรจากนางสาวจุธานุษมันนิดหน่อยชัยวุฒินางกุลชัยวุฒิเนอะบ้านมอนสันกลางบ้านบอนต้นโพแฝดสันกลางเชียงใหม่ร่วมทำบุญมาโดยประตานโมทนาแล้วก็ศรัทธานายแสวงเอิงใจนายแสวงไทยใจอุ่นบ้านแม่หองไข่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญมาโดยศรัทธานางอัมภัยดาวตกนางน้อยใจกันทะร่วมทำบุญตอนนี้ร่วมทำบุญว่ามหาถุมชาติวะชาตะธรรมโมธรรมยติกาโอแบมือมาละแล้วก็นางอัมภัยดาวตกนางน้อยใจกันทะหมู่10ตำบลแม่พงดอยสะเก็ดเชียงใหม่ทำบุญยอดชัดแม่200 บาทประตานโมทนาสาธุเนออันนี้ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วก็ขอเป็นบุญเป็นกุศลปกป้องรักษาท่านทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขเนอนะอันนี้เปิดมาพร้อมทั้งเตียนทั้งเตียนยุดเทียนเนาะอันโยมแม่จงดีบ่ต้องอังปัดท่านละอุกเกินไปอยากจะฮืดแต่งตั้งหน้าปิดตั้งหน้าได้ที่ขาแยงมันอุกเกินไปได้ป่ะจะจุดเตียนยากเนาะปิดกับตั้งหน้าพ่อแม่ปิดตั้งที่แม่เหยียบตั้งดอกกันเลยปิดบังกันเลยตั้งดอกบังกันเลยอันนี้ก็วันนี้เป็นวันแรกเนอะจะถือว่างานบุญละงานร่วมละอันนี้ยังได้ตั้งไหนมาดอยลอวัดฝาลังดอยลอเนอะโอ้ครูบาเจ้าฝาลังตะกอนเพิ่นโด่งดังขนาดเนาะหลวงปู่ครูบาจะทาวัดฝาลังดอยลอกราบนิมนต์ท่านอาจารย์บรรยงครับศรัทธาพี่น้องวัดฟ้าลังมาเดินทางมาฟ้าลังไม่ใช่ฝาลังนิมนต์อาจารย์บรรยงครับเพราะว่าโยมคนต้องการพบเนาะนิมนต์อาจารย์บรรยงจากอำเภอดอยหล่อวัดฟ้าลังญาติโยมเอาเข้ากล่องมาให้ได้หนึ่งมาปั่นป้อนให้ตั้งเพศก็ได้ตีอาจารย์ตุลุงดอยนี่เกณฑ์ในตังบนบนจัดท่านขึ้นไปยากกว่าเอาเพศปักเคนเพศปักเคนตีตุลุงดอยเพศตุลุงว่าตุลุงยองเนี่ยนั่นเอาตีตุลุงเนี่ยเดี๋ยวกันปั่นป้อนเพื่อกันกะตุลุงปั่นป้อนแล้วแม่ครูธนวันแม่ครูนี่อิดตึงวันเอาเข้าไปอาหารเสื้อสีเหลืองโยมแม่ครูธนวันเสื้อสีเหลืองนะตอนนี้ศรัทธาญาติโยมต่างๆจากอำเภอดอยหล่ออำเภอดอยสะเก็ดแล้วต่างอำเภอใกล้อำเภอไก่ละปูนเล่ก็มากันหมดเนาะนิมนต์อาจารย์บรรยงนะครับตอนนี้โยมจากวัดฟ้าหลังเนาะอำเภอดอยหล่อเดินทางมาถึงละอันนี้ถวายเพลเนาะสาธุเนอะป
บนยกเป็นหลังบ่แม่ครูบุญเป็นหลังบนเนาะศรัทธาญาติโยมที่จะร่วมทำบุญผ้าแพรเนอะก็เจตนาเป็นที่ตั้งเนอะผูกชัดนะยอดชัดนะที่หลังโยมนั่งกันนะเพื่อนก็จะได้เอายกขึ้นวันที่ผูกนะวันผูกเนาะเวลาบ่ายๆศรัทธาญาติโยมเฮาที่ได้ร่วมกันสร้างพระธาตุองค์นี้ก็จะได้หันบุญบารมีที่เราได้ร่วมสร้างกันเนาะนิมนต์ทางเพศครับอาจารย์บรรยงครับมาหันละนะอาจารย์บรรยงตุลุงแปลงเก้าอี้ตุลุงอาจารย์บรรยงตัวกะมานี่ละเอามาพี่นี่ตอนนี้คณะศรัทธาวัดฝรั่งเดินทางติดตามลำตัวมาโดยญาติโยมเพิ่นเอากล่องอย่างมามุ่นเนี่ยบุญกุศลบุญกินบุญทานอันบุญทานการกุศลตามไปเตอะเบิดสลายจะสุขสบายในภาคหน้าเนาะสุขแหลงลาอมตะมหานิรปานมากันทุกสารทิศเดกี้กับอำเภอฝางนำโดยแม่จงดีอำเภอฝางนี่กำลังประดับประดาตกแต่งดอกตีหน้าโต๊ะสัพพทนสัตพันธ์นั่นก็ว่าพิษไปละสัตพันธ์เนอะสัตพันธ์ตอนนี้ก็ประดับประดาให้เรียบร้อยให้งามแผ่นน้อยเนาะแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะมีสัพพทนวันนี้กะสัพพทนจะมาสี่อันเนอะสัพพทนเพื่อไปกลางต้อนรับพระมหาเถระผู้ใหญ่อันนั้นมีอันใหม่มีเจ้านามเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะได้อาจารย์บรรยงปั่นปอนสถาวัดฟ้าหลังเนอะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะโอนไม้อาจารย์บรรยงเปิ่นจะได้ปั่นปอนสถานาบุญมาร่วมกินร่วมทานในวันนี้หลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้ร่วมกันมาตั้งแต่ต้นจะจบบนผูกบนฮือนี่ละเนาะตั้งบนนี้ก็ด่านพระครูชลทานพิทักษ์พร้อมทั้งลูกศิษย์ลูกหาจะร่วมกันจัดสถานที่อันเป็นมงคลคือสถานที่ทำพิธีพุทธาภิเษกอบรมสมโภชสูตรมนต์ตันเสกซ่อมย้อมยกเหรียญพระเจ้า42เมืองเหรียญแม่นางแก้วเหล่าไข่ตาพระเจ้า42เมืองตอนนี้ก็จะโอนไม้ให้พระอาจารย์บรรยงครับนิมนต์นะครับผมครับตอนนี้ญาติโยมคนสถานนอกคณะศรัทธาวัดฝรั่งมาถึงสถานที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับการเรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจไหว้พระเป็นระดับต่อไปกราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิมินันสกาเลนะพุทธังอภิปุญชยามะอิมินันสกาเลนะธัมมังอภิปุญชยามะอิมินันสกาเลนะสังฆังอภิปุญชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังวันเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาสัมปันโนสุขันโตโลกวิทูปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมโกอังกาลิโกเอหิปัสสิโกอมปันนายิโกปัญจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจจุหังคาวันโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนวากาสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจันตาเลโปเลสยุคาเนอันทาโปเลสะปุคลาโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญจลิกาลานิโยอนุตตลังปุญญาเขตังโลกัสสติศรัทธาตั้งใจเน้ออันนี้นี่ได้จะมาฮับเอาครับเพราะว่าเข้าพิธีแล้วเอาไปนี่มาขอพระเจ้าที่เสาสองคนเนาะปอนเดอร์คณะศรัทธาวัดฟ้าหลังโดยท่านพระครูปิยกิจปีชากับป้อนันสุรพงษ์บุญห้าพร้อมกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอันเป็นศรัทธาวัดฟ้าหลังได้ตั้งอกตั้งใจเสียสละเวลามาเดินทางแต่ไกลลุกอำเภอดอยหล่อมาร่วมบุญตาลงานปล่อยหลวงพระสี่สองเมืองตั้งอกตั้งใจฮับปอนเนอร์ยะถาวะลิวะหาปุราปะลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนะละโสยะถามณิโจติละโสยะถาบัดนี้ไม่มีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดฟ้าหลังตั้งไปในและไปนอกไปในไม่มีท่านพระครูปิยกิจปีชาเจ้าคณะตำบลดอยหล่อวัดฟ้าหลังพร้อมกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจุกผู้จุกคนได้สนงคงควายตกแต่งแปลงน้อมพระหมายยังกีฬนาปัจจัยวัตถุทายทานทั้งหลายมวลฝูงนี้มาทำบุญถวายทานเนื่องในงานฉลองสมโพธิเจดีย์สีสองเมืองและงานพุทธาภิเษกเบิกเนตรพระเจ้าสีสองเมืองณม่อนพระเจ้าสีสองเมืองดอยนางแก้วกำมักกำปรารถนาของเจ้ามูลนัสศรัทธามีด้วยประกาศสันใดก็ขอให้สมดังกำมักกำปรารถนานั่นจงจักมีสมดังกรรมภาษาบาลียะถาวะลิวหาปุราปริปุเรนติ
สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสัมมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยถามณิโจติลโสยถาสัพปิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตนาสิริสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปรา สาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังคัมมันทาเมพันเตมายากาตังปุญญังสามินานุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิ จัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปรา สาธุสาธุสาธุ ตอนนี้ก็สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดฟ้าหลังศรัทธาญาติโยมทุกท่านลูกศิษย์ลูกหาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะตำบลดอยล่อได้ทำการถวายทานกับพระอาจารย์บรรยงท่านพระครูอภิวัตรพระนบิกรมเป็นที่เรียบร้อยบรมวลบุญกินบุญทานอุทิศนาบุญไปหาอย่างวันพระรุษครูบาอาจารย์ก็ดีก็จะได้น้อมเบญเกณฑ์ทานตรงนี้เรียบร้อยก็ขออนุโมทนาสาธุตอนนี้เพิ่นมีเซียวเอาซาลาเปามาแจกโอ้ประตานอนุโมทนาสาธุเซียวค่ะเพิ่นห้องต้องห้องว่าเซียวมีซาลาเปามาแจกตัวอนุโมทนาสาธุโอ้ในบุญกินบุญทานเนี่ยได้เป็นเศรษฐีมาเศรษฐีจะได้มั่งมีสีสุขไปที่ไหนจะได้บักกั้นบักยากกินอิ่มนำสำราญถ้าทายาทโยมเนาะได้ทำเพิ่มมันเป็นแปรเป็นเงินเป็นทองมันภาคหน้าท่านเจ้าของที่ไหนบ่ฮู้นี่ขนมอย่างอย่างคนห้องอย่างก็ซาลาเปานี่นะมาจากไหนก็ขุนเล้าก็ใช่กะคณะศรัทธาวัดฟ้าหลังอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญตอนใดกับหมู่เนาะมันได้รวบรวมจำนวนก็หลายผู้หลายท่านนักหนาป่าปังก็อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลอาลาเปานี่มาจากไหนไอ้เอามาตาติตรุงมาตาติตรุงถวายตาลเกณฑ์บนพานฮะอนุโมทนาน้องมีเจตนาศรัทธานำเข้าป่าอาหารถวายเป็นทานตอนนี้ตังวันออกเนาะที่ได้ยินเสียงน้องแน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 งกันหนึ่งคณะนาฏศิลป์คณะแห่นาฏศิลป์เชียงใหม่ได้มาบรรเลงให้เขาได้ฟังกันแล้วในส่วนของศรัทธาญาติโยมตอนนี้ก็เทาะไปก่อนอีพ่ออีแม่เฮ้ยเนาะเทาะซาลาเปามาจากเชียงใหม่ร้านอย่างพ้นกำว่าจากเชียงใหม่ก็อนุโมทนามีตึงไส้เค็มไส้หวานมีตึงไส้ดำก็ตามเจตนาศรัทธาที่จะได้ร่วมกันเนาะในส่วนนี้ก็ตั้งเหนือตั้งครูบาสมานก็คนขั้วถั่วดินถั่วลิสงเพื่อจะเอาทำเข้ามาทุปญาติศรัทธาญาติโยมก็มีน้ำเขามีน้ำพึ่งเนาะบางพันก็น้ำพึ่งเอาอ้อยเอาเข้าสารมาแต่ว่านี่ครูบาสมานแจ่ถั่วปัดท่อหอนปุขึ้นเต็มถังแปลว่าลูกเจ้ามานี่มันฟูขึ้นมาก็เราเต็มทางแค่น้อยเนี่ยก็ได้ใจคำคืนนี้ก็ลำบาก
ญาติโยมท่านใดที่จะออกกำลังแต่ขั้วงา เมื่อคืนได้อยู่กลกับว่าขั้วงาได้เนอะนะตอนนี้นะตีทั้งเหนือพี่นะเพราะว่านี่จะเป็นข้าวติบข้าวมัทุปยาตเอาจะถวาย49ก้อนแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะเจ้าวันที่19นะเพื่อนจะไข่ตาละนะเจ้าวันที่19ใครที่จะลงกำลังเนอะเอากำลังเป็นตาลเนี่ยบากลได้เนอะทัวลิสงตั้งเหนือพี่นะตีคุบาสมานพี่นะโรงทานตะละเปานี่คือโรงทานบริษัทท็อปคาเรนจำกัดโดยคุณเกษมสิทธิ์คุณสุชยาทิพย์ตันติพงวานิชพร้อมครอบครัวขนมจีบซาลาเปาเนอนะอันนี้ก็ขอบคุณอนุโมทนาสาธุเนอบ่มีถวายทรงกันนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็เทาะไปกินไปเนิ่นนะอันนี้ขอให้บริษัทของท่านเนี่ยได้ว่างมีสีสุขร่ำรวยเงินทองบริษัทท็อปคาเรนจำกัดนะคุณเกษมติดคุณสุชยาทิพย์ตันติพงวานิชพร้อมครอบครัวเนี่ยกิจการโรงงานบริษัทนี่กลางกรุงรุ่งเรืองนะดังไปทั่วประเทศเนอะหรือว่าดังไปทั่วโลกนะส่งออกตัวก็ซ้ำดีนะเดี๋ยวนี้ไฮเทคเนาะส่งออกกันเนาะตอนนี้ก็ทัทาญาติโยมก็พักผ่อนตามอัธยาศัยจะเข้าห้องน้ำก็ตั้งพุ่นเนอตั้งมันตกนะตั้งหลังศาลานี่นะข้างนี่ตีแข่เนี่ยมี2ท่องพุ่นมีเป็น10นะทัทาญาติโยมก็เข้าได้เนาะตามอัธยาศัยในบนม่อนพระศรีสองเมืองนี้วันนี้ก็คลาคล่ำไปด้วยทัทานาบุญเนาะท่านใดที่กึศใจได้ไฟแต่ตึงจะอันนั้นจะอันนี้ก็แต่งห้างไปเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลดังนั้นเนอะนะแล้วก็ทำให้สาธุเนอะน้องเนอะเอาเข้าป่าอาหารมาถวายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอนุโมทนาสาธุตั้งบนก็ขมีขมันโดยท่านพระครูแดงหรือว่าท่านพระครูชนทานเนี่ยครับอาจารย์มหาสังวรตู้ช่วยกันจัดแกะเลยป่อน้ำน่ะกินได้ทุกขวดแกะเลยจัดสถานที่พุทธาวิเศษค่ำคืนเนี่ยเนาะเป็นวัตถุมงคลต่างๆพร้อมกับทั้งเหรียญที่เราจะได้สั่งจองกันนี่นะจะได้จำหน่ายในวันที่20เนอะนะก็แจ้งเหตุแจ้งผลแจ้งความเข้าใจว่าในงานนี้เราได้ร่วมด้วยช่วยกันที่ให้เป็นปัจจัยต่อเนื่องร่วมกันเนาะเพราะว่างานบุญงานกุศลที่เราก็ร่วมกันมาโดยตลอดตั้งแต่เก้าจนถึงจอนยกใกล้จะเสร็จวันพรุ่งนี้มะรืนแต่อาตมาได้อู้ไปว่าถ้ามันเสร็จในรุ่นเฮาเนี่ยมันก็จะเสร็จสัดไปด้วยดีเสร็จแล้วความปิติความอิ่มอกอิ่มใจความเบิกบานมันก็เกิดขึ้นเมื่อความปิติความเบิกบานความอิ่มอกอิ่มใจมันเกิดขึ้นบุญมันก็เกิดขึ้นทางไหนคือขึ้นในใจเนอะศรัทธาญาติโยมอันนี้ก็ฝากศรัทธาญาติโยมไว้ม่อนพระศรีสองเมืองเป็นเมืองติดเขตรอยต่อระหว่างดอยสะเก็ดกับวัดเชียงใหม่กับอำเภอเวียงเป้าจังหวัดเชียงรายบ้านปี่เมืองน้องเนาะเพราะว่ากษัตริย์พญามังลานี่เปิ้นได้ก่อสร้างห้างแปลงเมืองมา2 บ้าน2 เมืองนะก็ถือว่าเขาเป็นลูกหลานตานเต้าเปิ้นเป็นประชาชนอยู่ในพื้นที่ของเปิ้นทั้ง2 จังหวัดเนาะก็ถือว่าได้ร่วมด้วยช่วยกันก็ขออนุโมทนาสาธุเนอะต่อไปนี้ก็จะยกยอดไม้ให้ตุลุงยองเนอะกินอมเมี่ยงแล้วจะกี้โยมเอาเมี่ยงมาฝากเนาะหลวงปู่มาเนอะตอนนี้หลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณนามทินหรือว่าตุลุงดอยเดินทางมาแล้วหลวงปู่เนาะแต่ว่าวันนี้เพิ่นเจอศึกนักตึงบ่าเฮ็บตึงลมตึงฝนหลวงปู่ก็เข้าใจว่าคงแบบมีเสียงเสียหายนักหนาเนาะตอนนี้ก็ฝากฝังให้ชะตาญาติโยมเขาเนอะโอนไม้ไปให้ตุลุงยองเนอะขอบคุณทางท่านครูบาเจ้า40,000นะครับท่านพระประหลัดจำนันสุทธิโรสมภารเจ้าวาดวัดสันกูทองนะฮะตอนนี้ถวายการต้อนรับในเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยไว้สาบารมีธรรมหลวงปู่นะครับเนอะขอบคุณทางพินันท์ณัฐพงศ์บุญ5นะฮะผู้นำบุญจากฝรั่งท่านเฮียซิล
เจสมบูรณ์อิสกุลวงศ์นะพร้อมด้วยคณะโอ้พี่น้องดังสันหินฟ้าหลังบุกเดียว2 ลำรถตู้ ได้10,000 ป่ายพี่นันทัศพงศ์ว่านะ โอ้ขอบคุณแม่เจนไปฟังปิกนู่นไปฟังปิกเตือเนี่ยแม่เจมาไปเขาได้ผูกมัดอันนี้มาเอาฟรีนะกินตามด้วยกันนะมาเอาผ้าแพร7 สีนี่เกิดวันอย่างวันติดเอาสีแดงไปแม่นะพี่นันมานิกรรมประธานท่านประธานที่เคารพพี่นันเอาไปผูกกันดูที่ยังยอดชัดนะผ้าแพร7 สีผ้าแพร7 สีมณี7 แสงมาเลยเจ้านะไม่ต้องบูชาเพราะว่าตะกี้เปิ้นหอมาแล้ว100 บาท เอาเลือกเอาอีแม่เกิดวันหยังอีแม่เกิดวันศีลเอาสีขาวไปเลือกเอาสีใดก็ได้เนาะต่อไปก็ขอประกาศสีใดก็ได้เอาไปสีใดก็ได้เอาเผื่อกันโอ้อันนี้ยำเดือดใส่เดียวก็เดียวกุญแจตู้มีไหนเด้ออันนี้ของพี่น้องคณะสัตยาวัดฟ้าหลังมาเป็นปึกใหญ่บ้านเราเข้าบัดได้ต้องเอากุญแจมาไขก่อน นะพี่นันเอานี่ไปผูกเลยเนี่ยไปมัดที่พัดธาตุยอดชัดเนาะไปเลยคนละอันเลือกอะไรสีเลือกสีเลยต่อไปก็ขอประกาศลายชื่อลายนามใครอยากกินสลีมอมจืดมาที่ตุลุงนี่ดูเมียง ก็มีแม่คำแปลงปทุมทาพี่น้องบ้านสันหินพร้อมลูกหลานฝรั่งนึกร่วมทำบุญมาแต่1 ซองเอามาเลยพี่น้องมาผูกได้นะฟรีแม่เตือนตาอินตาพร้อมครอบครัวสันหินฟ้าหลังก้าน้ำก้าไฟแถม1 ซองเลือกเอาเลยแม่เฮียสิวเจสมบูรณ์อิสกุลวงพร้อมด้วยครอบครัวเนื้อถวายทานไปหน้าตึงกั้นน้ำกาแฟแถม200 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาเด้อกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะเดี๋ยวท่านมาหาเอาปัจจัยใส่ในหีบกรรมผมเอาใส่มันได้ เพราะว่ามันใหญ่ล้ำไปเอาเลยไปแม่เอาอย่างโอ้ยแม่ร่วมนำบุญแถม20 บาทเนาะแม่อย่างก็แม่เปลงใจคำแต่กะหูจักกันหน้าแล้วก็หูจักชื่อเบิ้ลนะแต่ก่อนอยู่ไว้ทางกะเอาเลยแม่เอาเลยมันต้องปู่จ้าเอาไปปู่จ้ามเจ้าเราซาวแล้วเอาไปมัดเด้อเอาไปมาขอบคุณสำหรับศรัทธาญาติไหว้สาท่านอาจารย์ครับนิมนต์นะครับต่อไหว้สาครับผมก็ศรัทธาหลายเจ้าภาพหลายคณะหลายจังหวัดนะพี่น้องต่างเมืองฝางพี่น้องดอยสะเก็ดสันทรายพี่น้องต่างใดหล่อต่างองค์ขาลงในเมืองเจียงใหม่ตัวเอาไปเลยเนอะมาเลยก็โดยเตจบุญกุศลที่พี่น้องศรัทธานาบุญเอาได้ร่วมบุญกุศลฟังดนตรีไปนะตอนนี้ทางด้านหน้านั้นก็งามเนาะเปิ้นประดับประดาที่สัตพันธ์กำเดียวถ้าเสร็จแล้วพอจะไปถ่ายรูปที่หันงามเนอะงามกันแล้วตอนนี้แม่บ้านเปิ้นก็กำลังแปลงเพราะนั้นเอาไปเลยมันต้องปูจ้าก็ได้ป่ะอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญถ้ามาโซนทางนี้นี่จะหันเปิ้นคั่วเนอะอันนี้เปิ้นกำลังคั่วทัวนะโดยทีมงานของครูบาสมานเปิ้นก็กำลังคั่วทัวอยู่โมรณาเนอะโยมเนอะเดี๋ยวเอาผ้าแพรไปเนาะผ้าแพรไปผูกเลยโยมนะเอาไปผูกที่ฉัดผูกแล้วเนาะเรียบร้อยนะเอาขอบคุณเนาะสาธุเนอะไม่เอาอย่างเอาเลยถอดเอาไปเลยนะผ้ายันนะโยมเด้อไปจะปูจุมปูจาผ้ายันเอาเลยนะแม่ผ้ายัน1 ผืนเป็นผ้ายันมหาโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยผืน1ยังปอดแถมอันนี้เอาไว้จดเลขเอาไว้จดอย่างเด้อนี่นะเอาไปตามเจตนาแม่เอาไปนะคนละชุด
อนุโมทนาแล้วแต่เจตนาศรัทธาญาติโยมที่จะร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันเท่าใดก็ได้ได้บัตรเป็น20 บาทก็ได้พี่เอาใส่นี้เนาะตะกี้ก็หอมแล้วเหรอเนาะเอาเก้าอี้มาถอดมานั่งเนอะก้นไผ่ก้นมันแม่นะที่ไหนก็เย็นมาละเย็นอกเย็นใจเมื่อเช้านี่ฝนตกฝนตกมาหน่อยนึงนะเป็นดีอินดูพี่น้องทางพุ่นเนาะโซนทางใต้พุ่นนะทางเวียงป่าเป้าเดี๋ยวมาจอมมันเลยเอาเลยเอาเท่าใดก็ได้เอาไปเลยเอาไป2 ผืนไปเอา2 ชุดไปเลยจอมเลยฮะอันนี้นะเปิ้ลหอมมาจอมเลยอนุโมทนาเนอะเอาภาพพยัญชนะไปทำ2 ผืนเอาใครได้ของดีมาตอนนี้ได้ของฟรีไม่มีในโลกใครได้โจกใครได้ลาบมาทางเพะผ้าเพเอามาเอากะพระแพรก็แม่ครูธนวันขอเนี่ยเปิ้นแปลงมาเนาะหลายๆท่านโดยตั้งบนก็เป็นตาดีม่วนเปิ้นก็กำลังจัดแต่งดากันที่จะได้พุทธาภิเษกคืนนี้นะคืนนี้พระสงฆ์ทั้งนั้นจำนวน20 รูปแล้วก็พระที่เปิ้นเป็นพระเถราจารย์นั่งอธิษฐานจิตนั่งปลุกเสกเปิ้นก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันในวันนี้นะมีพระธรรมเทศนาโดยมีสวดเบิกโดยมีกวนข้อติบโดยเนาะเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาตอนนี้ทีมงานเนาะตัวพี่หนึ่งบอกเข้าใจก็ลงมาเว้ศรัทธาตะกี้แผ่ถามมาครูบาเนอะหลวงปู่ครูบาดอยเปิ้นมาแล้วนะตะกี้จะหอมตุ้ลุงเนี่ยเอาฝากตุ้ลุงเอาเพื่อเปิ้นกำตุ้ลุงมันขี้ลืมนะก็เลยว่าเดี๋ยวตุ้ลุงครูบาดอยเปิ้นจะมาเองเดี๋ยวก็ถ้าหากว่าพี่น้องศรัทธาที่จะมาพบปะกับท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินโอ้ตอนนี้สายบุญทางวัดพระธาตุดอยสุเทพมาแล้วนึท่านพระครูใบดิกาประเสริฐประสันโนนี่มาแล้วไปทางหลังด้วยกันเนอะเต็นท์มีหั่นแล้วนะโยมพันนิตาเพิ่นฝากไว้ที่ผมนะสำหรับเต็นท์เอาเจิญกันได้อีแม่กันดูตอนนั้นก็ดาเพนแล้วยังเจ้าอยู่นึยังเจ้าอยู่ยังประเสร็จการเสร็จงานด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมไปเขาได้ของดีมาตอนนี้เรื่องว่างแล้วร่วมทำบุญของดีได้ตามเจตนาพี่น้องตังเจียงใหม่เนาะตังเมืองฝางแต่ว่านี่พี่น้องแม่แจ่มบ้านป่าแดดมาจัดหลายเนอะป่าแดดนี่ท่านครูบาเจ้า40,000เพิ่นเคยไปพี่น้องตังแม่แจ่มเพิ่นใส่สิ้นตีนจกมาโดยเปิ้นเอาเน็บดอกเอื้องเพิ่งมาโดยโตปึงขนาดพอยังจั่งฟ้อนวันพรุ่งนี้ยกยอดชัดนะแล้วก็วันฮือเป็นวันยอดปารมีแห่โคตานแล้วคืนนี้จะมีการกวนเข้าติบกวนเข้ามัตถุปายาตนะโยมเด้อปอยหลวงโน่มีกวนเข้าติบมีสวดเบิกกวนเข้าติบกวนเข้ามัตถุปายาตก็2 หม้อ2 อำเภอ2 จังหวัดระหว่างจังหวัดเชียงใหม่กับเชียงรายเนาะทางเชียงรายนี่ก็ได้รับความเมตตาจากครูบาเจ้าสมานพร้อมกับคณะลูกศิษย์ลูกหาโดยคณะศรัทธาญาติโยมแต่ทางใต้นี่ก็ทางดอยสะเก็ดก็เมตตาบารมีธรรมท่านพระครูท่านพระครูจุลธานพิทักษ์เนาะที่เปิ้นจะได้น้อมนำเอาลูกศิษย์ลูกหาผู้เจนจัดผู้คล่องผู้หูเข้าใจในการกวนข้าวติ๊บในครั้งนี้เนาะเปิ้นก็เอาถั่วเอางาเอาขนมนมเนยเนาะเอามาหอมกันจัดหนักเนาะขนมนมเนยบอกว่าจะเป็นทั้งถั่วกาน้ำผึ้งกาแล้วก็ทั้งน้ำตาลนะบักแควนเครื่องเทศนี่มันต้องเนอะเพราะฉะนั้นก็ตามมัธยาศัยด้วยอีแม่เขากำลังมาได้ไหมได้จับเขาตอนพอดีไหม
จับข้อตอนพอดีโยมพัฒนันแม่เอ้ยสุทธิวงศ์โยมพัฒนันวิจิตรไพศาลมาแล้วโยมแต่ว่านี่ก็คุณแม่เทียมวันนะเทียมวันกันเนาะบ้านสันบาเค็ดเปิดมาวันคำวันนี้ก็คงจะมาอยู่ต้องขอบคุณเนอะตามอริยสัยเนอะวันนี้สายบุญโอ้มีจ้อมีตุงแถมแล้วจะปักจ้อปักตุงแถมแล้วทางอาจารย์ณัฐพงศ์บุญ5อันนี้ผู้นำบุญวัดฝาอารามการกลุ่งรุ่งเรืองหลายวัดเพราะว่าจะวัดของครูบาเจ้าดวงดีเพราะว่าจะเป็นครูบาเจ้าครูบาอินโทเนาะเปิ้นมีบารมีจักจูงศรัทธาญาติโยมมาทำบุญกันมาคึดมาสร้างมาห้างมาแปลงประเดี๋ยวนี้เปิ้นแปลงโบสถ์เนาะวัดฟ้าหลังนะวัดเฮียซิวเขานี่ยังแถม3 ล้านว่าอีแม่บอกนะแถม3 ล้านได้แล้วประเดี๋ยวนี้ยังก่อแปลงนะบางพ่องเปิ้นแปลงหงรถเล็กสากเส้นหนึ่งปุถุซองปันป่ายดูแปลงเหลือไม่ซักกันนะก้อยปักไปเนอะแม่เจ๊เขาเนาะหันแม่เจ๊เขาก็เหมือนหันแม่อุ้ยอวนได้ กันหันแม่เจ๊ก็เหมือนหันอุ้ยอวนก็งั้นไปที่ไหนถึงไปตัวแม่เจ๊ก่อนเนาะไปข้ากินบะหลอดหวานก็มาเริ่มผังหวานก็มีนะ โอ้วันนี้นี่บุญนักบุญหลายแท้ๆสถานนะแต่ว่าวันซืนเนี่ยปดโตจังครูบาสมานวัดตังปุ่นเนี่ยปดเต็นปิวหมดอะลมมันแห้งนะแต่ว่านี่ก็มาหึ่งเดียวกับปดครูบาสีมวนเทคอันนี้ปดหายแซบกระถามมันก็เน็ตนักแกเนอะดังนั้นก็จะได้ญาติโยมวาตภัยมีหลายบ้านหลายจองที่โดนไปไม้หักหลักกูดขนาดเสาไฟฟ้ายังก้นครูบา40,000เอาถ่ายมือตุลุงพอโอ้ขนาดเสาไฟฟ้าแรงต่ำนี่ยังก้นมันแหงขนาดไหนเนาะจะไปประมาทเนอะญาติโยมทั้งหลายเรื่องฟ้าเรื่องฝนประเดี๋ยวนี้ตกพยายามหนาวบาเฮ็บตกโดยปตพออย่างหิมะเปิ้นถ่ายมาเพื่อพอตกแตะตกเนาะปักไปตามมุมเนอศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะถ้าวันสุดท้ายวันที่20นี้จะมีซอเนอะมีซอให้พี่น้องได้พอกันทีมงานของคณะดาวรุ่งคุณแม่แสงเอ้ยสุริยมนหรือว่าคณะดาวรุ่งนะจะได้มาซอพ่อครูกวนดาเขาเนาะพี่น้องอยู่ตามบ้านดังจองได้ฟังกันแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายฟังทางคลื่นต่างๆเนาะตะกี้ได้รับสายโทรศัพท์จากตุปี้โจนี่เปิ้นเป็นคนคุมเสียงคุมเครื่องคุมวิทยุที่ปูนที่เมืองฝางนะที่วัดพระบาทอุดมเปิ้นบอกว่าตุลุงมีงานขี้คืนมี3 คืนเปิ้นจะถ่ายทอดเสียงให้ฟังถึง3 คืนนะตุปี้โจไล่ไปไล่มาเป็นพี่น้องกับตุลุงนี่ เป็นลูกเป็นหลานเนาะขอเชิญกันได้ในปักไปตามมุมนะแม่เด้อแม่คำแปลงเขาแม่เจ๊สมบูรณ์เขาเนาะสมบูรณ์เหมือนกันตะกี้พี่ไอ้ใจหัวเฮาก็ผู้หมวดสมบูรณ์เหมือนกันผู้หมวดสมบูรณ์นี่ก็มีรถตู้ เอารถตู้มาส่งพี่น้องเมืองฝางเปิ้นเป็นทหารเก่านะรุ่นปี่ตุลุงน้อยแต่เขาพอตุลุงนี่สีเท่าหรือเปิ้นเพราะว่าตุลุงนี่มันเกิดยามแรงจัดแจงกันไปเน้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายประดับประดาตามดอกตามต้นไม้นี่ก็บอกว่าจะเป็นสับปะรดสี ตุลุงก็หูจักนะสับปะรดสีแม่ครูเพิ่นบอกเป็นอย่างพออย่างท่านพระครูสมานครูบาสมานเพิ่นก็เอามาประดับประดาเนาะ
เปิ้นมาประดับใจถูกนะเนี่ยก้านึงต่ำกว่า40 บาทนี่นะ ถ้าว่าไผ่ปูจาก็เอาเต้าตื่นนะเนาะกันแล้วงานนะ ถ้าไผ่ปูจาก็เอาไว้เนี่ยไอ้ดอก ก้อยปักก้อยไปไปเนอศรัทธาญาติโยมดังไหลแต่ตุลุงขอประกาศข่าวสารงานบุญกันดูข่าวสารงานบุญก็จะไปลืมกันเนอศรัทธาบัดนี้เปิ้นเปิดออกเมนพระราชทานเพลิงศพท่านครูบาปุ้นเนอวัดหนองหอยตำบลป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดละปูนถึงวันนี้เพิ่งก็มีงานถึงวันเมื่อคืนก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันท่านครูบาบุญหรือว่าท่านพระครูวรวัตรวิบูลนะครูบาบุญนี่ก็เพิ่นมีอายุถึง71 ปีเนาะ70 ปลายแล้วนะครูบาเพิ่นก็ได้ละสังขารไปเพิ่นจะพระราชทานเพลิงศพในวันที่21เนอะที่วัดหนองหอยซึ่งก็อยู่ในตำบลป่าซางเนอะเปิ้นก็กลางคืนก็ไปฟังเทศน์กันถึงวันไปฟังเทศน์ฟังสวดพระอภิธรรมที่วัดหนองหอยตำบลป่าซางอำเภอป่าซางเนอะเปิ้นจะได้พระราชทานเพลิงศพในวันที่21 มีนานะแล้วก็ในวันนี้วันพวกเจริญพรโยมนะเดี๋ยวประกาศนะเนาะพี่น้องต่างหลายเวียงป่าเป้าเนาะป้าบุญธรรมสังฆฟันมาหรือยังป้าบุญธรรมนาบุญเล่าขวัญกันเนี่ยป้าบุญธรรมสังฆฟันแม่รัตนาสังฆฟันร่วมทำบุญยอดชัดพระธาตุ42 เมืองจำนวน200 บาทเด้อพี่น้องมาจากบ้านป่วงหนองนะโยมอันนี้ไปแล้วเอาถ้าได้ของดีเอาเลยเอาอันนี้ไปผูกเนอะไปผูกปุ๊บที่ยอดชัดปุ๊บเนอะยอดชัดอีแม่จะเอาอย่างมาแล้วก็มีเพิ่มเติมนางสาวแพรพิไลกองน้อยบ้านป่วงหนองหมู่ 3ตำบลเวียง100 บาทเด้อแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมมีอยู่ได้มีเพิ่มเติมแถมหอมยกยอดชัดเด็กชายภูมิพัฒน์สังคำฟั่นคนน้องมีสติปัญญานั่นล่ะเนอะแถม100 บาทเนาะแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมนะหอมยอดชัดพระศรี2 เมืองก็มีแม่บัวเขียวอินตาบ้านกู่เนอะร่วมทำบุญมาแถม200 บาทนะฮะแล้วก็มีนางคำดีมีมาลูนบ้านป่งหนองแถม100 บาททำบุญยอดชัดพระศรี2 เมืองเนอะ แล้วบัดเต้าแต่นั้นก็มีแม่คำไอ้คำฟูนะแถม100 บาททำบุญยอดชัดพระศรี2 เมืองนะฮะก็พี่น้องเวียงป่าเป้าในนิสัยของป้าบุญธรรมเนอะป้าบุญธรรมสั่งคำฟันอันนี้มีแม่เรือนตะฟันแม่แก้วเรือนตะฟันก็บ้านป่งหนองร่วมทำบุญยอดชัดพระธาตุ2 เมืองแถม100 บาทนะคณะดนตรีก็พักผ่อนกันเนอะน้องๆเขาเปิ้นเล่นดนตรีม่วนไปแค่ฟังเพียงอย่างก็เดี๋ยวขอเพิ่นได้นู่นมีเพิ่มเติมนะก็ไม่มีนายสมมีนางเครือวันสุริยะอ้ายนะก็มาจากบ้านปุ่นมาร่วมทำบุญแถม100 บาทป่งหนองเนาะแม่ฟองไหลแก้วแปลงจันทร์บ้านกู่หมู่ 6เนอะร่วมทำบุญแถม100 บาททำบุญบันไดสี2 เมืองเนาะเดี๋ยวท่านมหาเอาใส่ขึ้นกำเนอะแม่น้อยสีอึ่งก็มาจากป่งหนองแถม100 บาทเนาะขอบคุณเนอะอันนี้ในสายของท่านป้อบุญธรรมเนาะนี่อย่างไปขอบคุณแม่จงดีเนอะแฮปปี้เบิร์ธเดย์ใช่ค่ะ ขอบคุณเนอะขอบคุณเนอะยาแก้ไอแม่จงดีฝากมาเนาะขอบคุณเนอะคุณแม่จงดีมีเพิ่มเติมอันนี้ฝากตุอุ๋ยมาเนอะหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินแม่บัวลอยทะเรือนบ้านศรีเวียงทองเวียงป่าเป้าแถม1 ซองเจริญพร
แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมแม่จันหนอนาคบ้านเวียงหัวเวียงเด้อ150 บาทนะแล้วก็มีสีออดก็นะฮะสีออดนะยาพิลมนะพร้อมด้วยครอบครัวเนอะหอมยอดชัดแต่100 บาทเนาะแล้วก็มีแม่ยวงคำกันทับเป่งบ้านหัวเวียงเนอะร่วมทำบุญ42 เมืองแถม100 บาทเนอะสาธุป้ออินแม่จันทิพย์นะก็ร่วมทำบุญยอดชัดนะแถม100 บาทแล้วก็มีป้อเจริญแม่สีคำสุยะแก้วนายทิติเนี่ยมันเตือกเครื่องบินเลยบ้านหัวเวียงเนี่ย60 บาทเนาะแล้วก็มีแม่เกียงคำสุภามูลพร้อมด้วยครอบครัวเนอะร่วมทำบุญพระธาตุ42 เมืองแถม200 บาทเนอะมีแม่จันเป็งนะฮะแม่จันเป็งใจกันทะก็มาจากโป่งหนองร่วมทำบุญแถม100 บาทแล้วก็มีผู้ไม่ประสงค์ออกนามแต่ประสงค์ออกเงินเดินตรงมาที่กองอำนวยการบริจาคปัจจัยเป็นคนใดแถม100 บาทสาธุอนุโมทนาเนอะยินดีเนอะญาติโยมที่ร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีขออนุโมทนาในส่วนบุญกุศลที่พี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอาไปข้าได้ของดีมามีอยู่เนอะศรัทธาผ้ายันเนอะโยมเนอะผ้ายันนี้เมตตาบารมีธรรมของหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเปิ้นได้จารึกลิขิตเขียนเป็นอัครตัวเมืองล้านนานะโยมนะแล้วก็เปิ้นอธิษฐานปุกเสกเรียบร้อยนะกับครูบาแดงครูบาดอยหลวงปู่วัดจอมพ่อเนี่ยเจ้าพี่น้องเมืองฝางจะปิกแล้วสาธุอนุโมทนาโอ้ขอบคุณเนอะปอบุญธรรมเป็นการเทศการทำตุลุงว่ะโอ้น่ากะโอ้ขอบคุณปอบุญธรรมเนอะป่งน้องสามคำฟันนะปอบุญธรรมนี่เปิ้นโฮมกินโฮมตาลโฮมฟังธรรมถ้าเปิ้นโทรเข้ามาเนี่ยไปสาครับตุลุงนานเสียงเปิ้นอย่างเอี้ยโอ้ฟังแล้วม่วนเนาะตอนนี้ก็ใกล้เวลาเนาะจะได้มอบเวรประเคนไม้แบ่งบ่ายให้กับตู้น้องไม่ใช่นะก็แม่น่ะเปิ้นหนุ่มเหลือตุลุงท่านมหาสุชาติชาตะปัญโยได้อู้ได้เอิญพี่น้องไปฟังไปเนอะก็เดี๋ยวกินข้าวน้ำจำข้าวตอนด้วยกันก็เดี๋ยวไปข้าวของดีก็มาเอาได้ตลอดเนอะก็จะได้นิมนต์อาจารย์ท่านมหาได้อู้ได้เอิญไปไม่จีได้หรือยังนะแต่พี่ล่ะได้ของดีล่ะได้ของดีล่ะได้แล้วเนาะแม่จงดีโอ้ถ้าอีแม่เขาคณะของป้อมหมออมรเขาก็ดีอินทรเขาก็ดีเนาะคุณแม่จงดีแล้วก็ป้าน้อยบุญปั่นเขาก็ดีคณะจังเมืองฝางถ้าจะปิกจะปอกก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ว่ามันเติงข้อตอนกินข้อตอนแล้วก็ปิกนู่กินข้อตอนแล้วก็ปิกเนาะก็ว่าเปิ้นได้ซาลาเปาแล้วอิ่มใจกล้าซาลาเปาแก่นเดียวนี้เนาะจะได้ก็วันที่21 22 23ปะกันเนอะที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวานิมนต์ครับเปลี่ยนกันเล่าเนอศรัทธาตัวหลวงจะได้พักผ่อนเดี๋ยวก็จะได้ฉันเพลเนอะตั้งได้ครับตั้งแม่บ้านแม่ครัวเนอะที่ดูแลเรื่องอาหารการกินเนาะช่วยจัดการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ไปฉันเพลเนาะศรัทธาญาติโยมทยอยมาให้หอมเพิ่มเติมแหมแม่น้อยแก้วคำแดงบ้านสาพร้อมกับครอบครัวร่วมบุญสร้างบันไดค่า200 บาทค่าน้ำกับไฟ50 บาทแม่ทองใบคำชมพูบ้านใหม่พัฒนาแม่เจดีพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญสร้างบันได
ชาติสี2,200 บาทนายบุญสวยนางบัวคำกาเร็วพร้อมครอบครัวร่วมบุญสร้างบันได100 บาท แม่จันคำศรีวิชัยวงศ์บ้านสาเจริญถวายปัจจัยสมทบบันไดแห่ม100 บาท นางสาวทาริณีเชียงธิดาทำบุญวันเกิดถวายทานไปหาปกเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรก็รวมบุญที่นี่บ่ได้นับเน้อนายธนกฤษนางจัญญารักษ์ธนาศักดิ์ทำบุญร่วมกับพระธาตุสีสองเมืองถวายไว้ไปหน้าแม่บุญยวงปัญญะทำบุญถวายกับวัดพระธาตุที่พระธาตุสีสองเมืองอุทิศส่วนบุญกุศลไปไว้ไปหน้าอ้าวเรียบร้อยแล้วเน้อนายสวัสดิ์นางวันวิทูลแหล่งแก้วร่วมบุญผ้าห่มพระธาตุสีสองเมืองคุณสิรินรักษ์แหล่งแก้วร่วมบุญทั่วไปนางสมจิตสังเกตร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองแม่คำปันแหล่งแก้วแหลงเกี้ยวบ้านขุนลาวปุจจาผ้าแพรผูกจัดพระธาตุนายสวัสดิ์นางวันวิทูลแหลงแก้วขุนลาวร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองแม่บัวรถบุญวงร่วมบุญบันไดพระธาตุสีสองเมืองแม่บัวรถบุญวงร่วมบุญผ้าห่มพระธาตุนางสุภาพลีเลิศถวายปัจจัยทั่วไปคุณสาครเชงสิวขอถวายปัจจัยทั่วไปอันนี้ฮับแล้วเนอะมูลศรัทธานางวิจันทร์แสนสมบัติอุทิศไปหานายสมจิตแสนสมบัติ500 บาทแม่อุ้ยมั่นใจปีนถวายขันข้าวพร้อมปัจจัยแห่ม300 บาทไปหายังแม่อุ้ยกองสุดาแก้วมูลศรัทธาแม่อุ้ยมั่นใจปีนถวายขันข้าวพร้อมปัจจัยแห่ม300 แก้วตันไปหายังพ่ออุ้ยแสนสุดาแก้ว300 บาทมูลศรัทธาแม่อุ้ยมุกธารธาตุเนาะบ้านหนองแพกหมู่5ร่วมทำบุญพระธาตุสีสองเมือง200 บาทมูลศรัทธาป่อดวงคำแม่แก้วข่าวน้อยร่วมบุญบันไดบ้านขุนลาวเด้อแม่จันตากะลำพัดลูกหลานบ้านทุ่ง5ร่วมบุญบันไดและยอดเจดีย์140 บาทแม่อุ้ยจานแสนสมบัติอุทิศไปหานางเกษณีวงชมพู100 บาทแม่อุ้ยจันแสนสมบัติอุทิศไปหานางจันฟองแสนสมบัติ100 บาทป้าน้อยสีนวลติกริโยบ้านป่าไม้แดงหมู่9แม่โป่งดอยสะเก็ดร่วมบุญ100 บาทแม่ไม้แม่ลำดวนเป็งโทป่าไม้แดงถวายตาลปอยหลวงสีสองเมือง100 บาทนางกองแก้วอินตานิบ้านไร่พัฒนาหมู่2บ้านตำบลภูขาสันกำแพงเจียงใหม่เข้าน้ำอ้อยทั่วร่วมบุญโดยแหม100 บาทมูลศรัทธาแม่ล่าบุญยังทรถาป่าไม้แดงบ้านโป่งดอยสะเก็ดเจียงใหม่ร่วมบุญ100 บาทอ้าวอีป้อว่าใดมาเอาของอีป้อก่อนนั่งค่าเมินแล้วโอ้ศรัทธาวัดฟ้าหลังเนาะโอ้สาธุเนอะอนุโมทนาบุญกับศรัทธาพี่น้องฟ้าหลังหอมกับน้ำกับไฟมาเนอะบัดนี้นับเนอะเอแม่พุ่น400-500พุ่นนะรวมกันไปนะเอาละมูลศรัทธาอีป้ออ๋ออันนี้ถวายร่วมบุญธรรมญาตราเนาะอันนี้ไผ่บ่ฮู้อ๋ออันนี้เปิ่นนี่ไปอุ้ยนะโอเคเปิ่นหอมตะกี้อันนี้โลอันนี้หอมไปฝากมาหอมนี่เนาะโอเคมาอันนี้ถวายปัจจัยเพื่อจะธรรมญาตรามูลศรัทธาพ่อบุญธรรมแม่รัตนาสั่งคำฟั่นบ้านโป่งน้องหมู่3ตำบลเวียงอำเภอเวียงปะเป้าเชียงรายร่วมบุญมายาตราเพื่อการศึกษามาแห่ม100 บาทอนุโมทนาขอให้พ่อแม่และครอบครัวมีความสุขความเจริญชยสิทธิธนังลาภังสถิงพระขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจยัสสวาสตะวัสสาจาอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังนิปปานังปรามังสุขังบุญรักษาเนอวัดผูกมาได้ไหมมาวันนี้
เปลี่ยนกันเนาะโอ้ดีเลยดีเลยจ้ะประกาศแล้วพอเลยจังสาธุเนอะขอบคุณอีปอยแม่เนอะสาธุประกันสาธุอีแม่สบายดีเจ้าเจ้าบุญรักษาอีแม่บุญรักษาอีปอยแม่เนอะสาธุร่วมบุญกันมาเนอะสาธุเจ้าอีแม่เจ้ามูลศรัทธาแม่จันแสนสมบัติครับจันอ๋อข้าวน้องข้าวหนมจีบปีสาวมาแล้วเนาะโอ้เขาได้ปีสาวโอ้เปิ่นบ้านเปิ่นมีกับคนงามโรงทานบริษัทท็อปคาเรนจำกัดคุณเกษมซิดเนาะอันนั้นตะกี้อันนี้อีปีชื่อหยังชื่อสิริการเอาเขียนให้ตู้จิมจะได้อนุโมทนาประกาศให้ทราบประกาศนี่ปีออกมือเนอะพี่น้องบ้านขุนลาวนี่มีกับคนจิตใจดีนี่ก็แม่คนใจดีลูกก็ใจดีหมดนะสำคัญเนอะจ้างเผือกเกิดในป่านะนี่นะเป็นแม่เลี้ยงใหญ่อยู่เชียงใหม่วันนี้เนอะมีกี่คนเนี่ย3 สาวโอ้ได้ดิบได้ดีหมดเนี่ยบุญเนาะสร้างบุญด้วยกันมาเพิ่มมาเติมบุญนี่ก็กินอิ่มครับพี่น้องขุนลาวนะ2-3 วัน ถ้าเปิ่นมาส่งเข้ากับม้าหมากับปากกระป๋องนะตุมาอยู่ตั้งแต่วันที่13เองแม่มานอนนี่นะพี่น้องขุนลาวกับปากน้ำทุนะเปิ่นมาส่งเข้าบิณฑบาตก็ไก่นี่เนาะถ้าลงไปก็4 กิโลปุ่นนะเจ้าถึงวันที่9ที่ผ่านมานะสาธุเนอะอีปีขนมจีบแจกแล้วเนาะอันนี้เจ้าของขนมจีบโอ้ดีเลยโอ้แต่อันนี้เจ้าของเป็นว่าจ้าโดยจ่ายเชียงใหม่จึงให้อีปีเอานี่เขียนเหียจะเขียนใส่ซองแล้วจอมครูบาอาจารย์สาธุแม่บุญรักษาเนอะไปดีมาดีเดินทางปลอดภัยวันนาประกันป้าน้อยบุญปั่นมโนครยมแม่จงดีพ่อหมออินทร์พี่น้องเมืองฝางเนอพี่น้องเมืองฝางพี่น้องชัยประการอีแม่โอ้สาธุบุญรักษาลงตั้งเพศเนออีแม่จงดีลงตั้งอันแม่ขจานเพศแล้วไปถ่ายรูปป้ายตั้งหลุมงามเปิ่นปั้นต่อไม้ใส่ตั้งหลุมหันอีแม่ลงตั้งเพศกายอีแม่หอมสตังกันแป่งขันใดลงตั้งหลายเพศลงบันไดเฮาบันไดของอีแม่ซี่ไรบอกว่าพี่น้องต่างอันปอยพี่น้องปังปอยพี่น้องเมืองฝางชัยประการเสาหินเนอปัดแดงอีแม่ลงตั้งเพศลงตั้งเวียงป่าเป่าเพศอีแม่หอมบันไดมาจะต้องลงตั้งเพศแล้วไปถ่ายหูปเพียถ่ายหูปเปิ่นแปลงต่อไม่ไว้จัดหลายต่อเนอสาธุขอให้ลำให้รวยไปติ๊กๆนะลำบ่เอาขอให้รวยไปติ๊กลำบ่เอาละขอให้เป็นคนงามอย่างอีแม่นั้นงามจิตงามใจงามคุณงามความดีเนอะสาธุบุญรักษาบุญรักษาสาธุอีแม่บุญรักษาเดินทางปลอดภัยนะยมแม่ชี้สวดมนต์ตลอดทางเนอะสาธุยมแม่ไปถ่ายบันไดเหี่ยสาธุอีแม่บุญรักษาอีแม่เนอะไปถ่ายหูปกับบันไดแห่พี่น้องตั้งเมืองฝั่งเป็นเจ้าภาพบันไดบอกหูกี่ขั้นนะเยอะเลยไปถ่ายรูปเอาบันไดแห่เนอแม่ประพันธ์เนอย่ำบันไดโอ้แต่เจ้าขึ้นมาเดี๋ยวถ่ายรูปแห่งกรรมดูดีเต็มใจอีแม่กำนี้เดินทางไปมาปลอดภัยตลอดเนอะสัตตุยมแม่โอ้ไผ่โทของเจ้าอีแม่ป้ากันปุ้นเดี๋ยวไปใจบริการคนขับรถของอีแม่ปุ้นเด้อสาวน้องละอ๋อดีกะไปหาอีปล่อยอีแม่เนอะมันเมินมาเตื้ออ๋อไฟเนี่ยเปิดมาได้ปุ๊กเซงเตื้ออาจารย์มหาสมชาติยืนไหมเห็นว่าโทรศัพท์มาทางบ13โนทนาเนอศรัทธาตังเมืองฝางเนาะนำโดยคุณหมอและแม่จงดีเชื่อกันทา
เดินทางไปเดี๋ยววันที่22นี่ก็จะไปร่วมงานพระเดชพระคุณหลวงพ่ออยู่เนอะนะแต่มาฝ้าครูบา40,000ก็จะไปอยู่นะไปรำบุญกับหลวงพ่ออยู่เนอะเจริญพรคุณโยมมาจากตังใดนะอำเภอลีมาแล้วลีหลับปูนมาแล้วเนาะเจริญพรเนอะจะขึ้นไปกราบพระกราบเจ้าทางบนก็เจิญนะจะร่วมทำบุญกับตังเพเนอร์ที่มหาสมชาตินี่นะบูชาผ้าแพรนะตามเจตนาศรัทธาวันนี้ก็หลายที่หลายต่างลีนี่ซื้อว่ามาไก่หรือเปิ้นนะในเขตตะปูนนี่นะถือว่าไก่หรือปูนละเนาะฟังชื่อเปิ้นก็ฮู้นะแหละลีนะเสาะหาก็เนาะถ้าลีนะตอนนี้ก็เดี๋ยวสักครู่เนอะตังญาติโยมแม่ครูว่าได้พัฒหารเพลตอนนี้11:25ละโอ้อย่างนั้นพวกเราไปทั้งหลังพวกเราแก่กับข้าวมีวะผมใจกล้าโอ้อย่างใหญ่วันนี้อดเนอะตัวเจ้า แม่ครูไปดูดีๆแล้วแต่เจ้าพอออกมาเป็นไหนเป็นกล้องมันหลายคนแม่ไปดูดีๆลูกเนาะอาจารย์มอบไม้ให้ต่อสาธุเนอะสถาญาติโยมโอ้ภัตตาหารสงสัยจะขนมจีบซาลาเปาเหี้ยก็ตุลุง ลองพอเนอะซองมีเปล่าอีกไหมอีกไหมเขียนได้มีกิจคนก็เขียนมาเนอะเดี๋ยวจะได้โมทนามุลสธาป้อนานก้อนแม่นางขันทะพร้อมกับครอบครัวบุตรหลานร่วมทำบุญพระธาตุสีสองเมืองและเปิดเป็นเจ้าภาพขนมจีบซาลาเปาตัวเนอะนายธีรวัฒน์นางสิริการโรธนวิพัฒน์นายปฐมพงษ์นางสิริปริยาเนาะวงศาสิริโรธป้อนานก้อนแม่นางขันทะนะรวมเป็นเจ้าภาพมาโดยตอนนี้กำลังจัดรายการอยู่เนอะโยมพี่จะได้ถ้ามีล้วนก็อู้ได้ผ่านตะเกียนเห็นกูบา40,000ก็อู้แล้วก็เลยว่า เจ้าเปลี่ยนสลับกันละเจ้าจะขอเบอร์ของท่านนรุณนะจ๊ะของสาวดอกทองเปิ้นเจ้าพี่ปีกจะขอเบอร์ไผ่ก็ท่านนรุณวัดโสภณารามท่านอรุณเหรอประเดี๋ยวนี้เจ้าเดี๋ยวถามติตุปีนุ่มพอเนาะตุปีนุ่มมีเบอร์ท่านอาจารย์อรุณก็บอกมีก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวถ้าได้แล้วจะโทรไปหาเนอะเจ้าโยมปีถ้าได้เล็ดตุส่งไปหืนเด้อโทรหาเจ้าเจริญปอนปีเจ้าเอาละสถานเนาะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นายธีรวัฒน์นางสิริการโรธนวิพัฒน์นายปฐมพงษ์นางสิริปริยาวงศาสิโรธป้อนานก้อนแม่นางขันทะเจ้าภาพขนมจีบแต่เจ้านี่เป็นซาลาเปาโอ้กับเขาขึ้นมาแล้วเนอะมาแล้วของแท้มาแล้วตันอยู่ ผู้บา40,000ว่ามีอย่างแล้วเนอะวะสาธุเอาเดี๋ยวเอาปอนก่อนดีปอนนั่งกันนั่งกันกำลุกจังใดมาป่ออุดมแม่อัมภัยเศษธงเศษธงอินอปนเชษธงอำเภอลีอุทิศส่วนบุญไปหานางสาวชิดชนกเชษธงลูกสาวผู้ล่วงลับไปแล้วโอ้มาละป่อละแม่เห็นแล้วเทวดาไปเหี่ยก่อนฟังจากรายการวิทยุเนาะติดตามคลื่นสีขาวหูจักหลายตนหลายองค์แล้วก้าเนาะท่านพระครูอภิวัตรตุลุงดอยตุลุงยองเนาะเคยหันมหาสมชาติแล้วเนาะฮะเคยหันแล้วยัง อีป่ออีแม่เขาเลือกว่าตัวน้อยเดียวอีวะแม่อุ้ยนั่นอายุ90วะอีแม่ว่าบัดใจก้าหันเขาตัวใหญ่แล้วก็อายุนักเพิ่นนึกว่ายังเน้นน้อยนี่อีวะเสียงในวิทยุมันบ่เหมือนกันอีโนเพิ่นว่าแล้วเสียงเพิ่นได้ยินเสียงเพิ่นก็กึดคนเดียวเพิ่นเนาะเพิ่นจะช้อมสตังเฮานะ
จกมาเอาใส่ไว้เหมือนเก่าแม่นแต่กระเจ้าอีก ม่วนดีเหมือนกันคนเฒ่าเปิ่นฟังแล้วก็เปิ่นจินตนาการไปก็เครือข่ายคลื่นสีขาวบัดเดี๋ยวนี้ก็ครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์เนาะจัดสลับกันไปฟังกันวันค่ำถ้ามาถ่ายทอดสดอีกก็เปลี่ยนกันครับทุลุง วันค่ำโอ้ตะคืนนี่เสียงแตกเข้ากับบดีวันนี้ก็นึกว่าจะอู้บ่ได้ยังแขวนน้อยเนาะดีกะลูกปุ่นมาสี่คนพี่น้องเนี่ยกะดีละเปิ่นจังฟังกันเป็นหมู่นะอันเขาไปเจอหมู่บ้าน2-3หมู่บ้านแล้วเปิ่นมา4-5คนเขาก็ถามคนนั้นนามสกุลเหมือนก่อนว่าเขาว่าเป็นอย่างเหมือนกันว่าอันนี้อ้ายวะอันนี้น้องอะไรเปิ่นเป็นว่าฟังด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นคณะม่วนดีคนรุ่นใหม่ก็เข้ามาฟังนักเพราะว่าผู้ปกครองฟังแล้วก็เลยใครให้ลูกหลานเพิ่นฟังอีได้ไหมเนาะตีลำปางเขาจะจัดวันจันทร์ถึงวันศุกร์19 ถึง 20 นาฬิกาแต่มันไม่ได้ออกมาตั้งกันคลื่นสีขาวเพราะเวลานั่นเป็นสวดมนต์เป็นอย่างนะแต่จัดตีลำปางลำปางก็5ก็ขายคลื่นสีขาวจากเชียงใหม่2 ทุ่มถึง4 ทุ่มทุกวันเนาะอีปอบเป็นคุณครูก็บอกก่อนก็ว่าเป็นตำรวจโอ้ปากก้าโง่เฮ่งดีนี่ฮะถ้าตัดผมสั้นนี่ยืนตามป้อมตำรวจเขาจะตั้งจงขึ้น มีฮันเตื่อยแบบเขาใส่เสื้อขาวเป็นเสื้อตำรวจนั้นสั้นๆอย่างนี้นะแล้วก็ลงไปถามตำรวจว่าตังนี่มันไปตังนี่ได้ก่อนเนี่ยบ่มีตำรวจเขาก็เสาะหาบ่มีครับวันนั้นขับรถ10 ล้อมาเอาสตังเป็นจงลงมาวะวันนี้มาแย่อย่างนี้เนาะก็เดียวมาแหมกันเอาจงลงมาแหมวะเขาเลยหู้ว่าเขาจงอย่างอันเนาะจงเขาก็ว่ามีไปสปะเลยนะเขาก็บอกเก็บของเปิ่นเขาก็ไปเฮียสาธุเนอสถาเป็นน้องตังเมืองฝางใช้ประการกลับไปแล้วมาอีปออีแบตังเมืองลี่ละปูนเอามาเลยอีปีเห็นไหมเอามาเรียบร้อยแล้วมาเอาสาธุอันนี้ก็แม่เลี้ยงถึง2 คนสาธุดิเหลียจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสลิสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายมูลศรัทธายมพ่ออุดมแม่อัมภัยเชษฐงอำเภอลีได้น้อมนำมาอย่างจัตุปัจจัยไทยธรรมเพื่ออุทิศผลบุญทานไปหาอย่างนางสาวชิดชนกเชษฐงผู้เป็นลูกสาวอันเป็นที่รักที่ได้ล่วงลับบารณาไปสู่ปรโลกไปนาเป็นจำนวนเงิน300 บาทเพื่อจะอุทิศร่วมบุญร่วมกุศลกับพระธาตุสี2 เมืองมูลศรัทธาป่อสมชายแม่อัมพรโลหะอำเภอลีจังหวัดลำพูนอุทิศได้ร่วมบุญหอมพระธาตุสี2 เมืองสิ่งปลูกสร้างทุกอย่างทุกประการที่ม่อนพระสี2 เมืองที่นี่เพื่อจักอุทิศผลบุญทานไปหายังพ่อเตรียมแม่นาคใส่รัตพร้อมกับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาและมูลทัดจากนั้นลงมาก็หมายมีมูลศรัทธานายสุรบดินทร์นางอัมพวันจิณวงศ์ได้ร่วมบุญถวายพัฒนาสร้างเสนาสนะสร้างพระธาตุสิริสี2 เมืองที่นี่200 บาทเพื่อเจ้าที่ทราบผลบุญทานเอาไว้ไปนาและไปมอบเพื่อกับเจ้ากรรมในเวรบัดนี้ตนตัวแห่งผู้ข้าเป็นตัวแทนครูบาอาจารย์ได้มาปฏิฆะรับเอาแล้วก็จักได้อำนวยอวยใจเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้าคุณครูบาอาจารย์คุณเกณฑ์ธรรมกรรมฐานของครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ได้เมตตาแผ่ปารมีมาปกเก่าเกศาปกปักรักษาศรัทธาญาติโยมพ่อโยมแม่ที่ได้กิตนานามไปแล้วนั้นให้ท่านเจ้ามีความสุขมีความเจริญพระญาติอาปาติข้อเกณฑ์เวรภัยความกังวลอันตรายในจิตในใจของท่านก็ดีของลูกของหลานของญาติกาวงวานครอบครัวของท่านคือมาลายหายไปหื้อหอมหื้อหายให้กลิ่นกาดออกจากตนจากตัวเหมือนน้ำที่กลิ่นกาดลงจากใบบัวใบบอมเน้นว่าท่านทั้งหลายเจ้าอุทิศทราบผลบุญทานไปหื้อเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชตลอดถึงหมู่ญาติทั้งหลายมีปิตามารดาตลอดถึง
ลูกหลานตันเต้าญาติกาวงวานอันเป็นที่รักที่ได้ล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปนาคือเขาเจ้าได้กินได้บริโภคได้พ้นจากที่ยากได้พรากจากที่ทุกข์ได้ถึงสุขเป็นได้แล้วคือเมืองแก้วยอดเนรปานนั่นจงจังมีเตี้ยงแต่ได้เลดังบุญญาราศีสลิสัพปัญญูพระพุทธเจ้าเมตตาประทานพรอันประเสริฐเอาไว้ว่ายะถาวาริวหาชยสิทธิอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขังบุญรักษาเน้ออีปออีแม่ทั้งหลายตั้งใจจะไปแอวตั้งใดแหมจะได้กะสองเป่ามีเป่าเลยอีแม่ตั้งเพศก็ได้มาตั้งเพศเลยมาตั้งเพศเลยประกาศก็มีไหมสองเป่าไปงานมาแล้วก็แวะมานี่น่าด้วยน่าบุญดีเนาะบ่มีบุญบ่จะได้มาห่องกับขวาเนาะบ่ก็มาห่องก็สะปะสะปันแต่เขาจัดงานกันที่นี่ตั้งแต่แรกมาบอกเคยมีข่าวแต่ว่ามันมีการระบาดอย่างนี้นะส่วนมากก็ดูแลตัวเองกันมาตั้งหลุมกับตรวจยังกันนี่เนาะก็ปลอดภัยกันแต่ว่าฝนตกตั้งงานเวียงป่าเป้าตั้งเฟกก็มีลมมีอย่างแต่ถ้านิ่มเป็นอย่างมีลมเห็นน้อยเดียวมาจังเนี่ยจะได้กับอิติปุโสถอยหลังไหลไปพี่น้องตังเมืองลีละปูนบัดเดียวเจริญตุจะเดินออกจากตังอันเสริมงามซบปราบเสริมงามจะสดออกไปตังลีลำปูนจะมาจ่วยวัดห้วยตองซักเปิ้นซักเตืออีแม่ฟังห้วยตองซักเลยฟังสถานีได้ห้วยตองซักก็ว่าไฟหินขึ้นห้วยอำเภอลี่นี่ส่วนมากจะห้วยตองตั้งพุ่นนะเนาะตั้งนิมนต์ครูบาอาจารย์เจ้าทุกรูปทุกองค์เนอะวางไม้วางมือวางภาระลงเหี่ยกัมมาฉันเพลก่อนเนอะเข้าป่าอาหารสถาญาติโยมจัดไว้ก็เดี๋ยวแมงมันจะมาตอมเนอะเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันก่อนนะกินข้าวด้วยกันก่อนทางฮะกินข้าวอันขี้สากทุกเจ้านี่เป็นยาอีนะเขาว่านะหายเจ็บแข้งหัวขาหัวเข้าสาธุเป็นน้องเมืองลีลำปูนอันอยู่ตั้งเขาเคยไปบ้านเมืองตึงเมืองตึงมันตื่นอีแม่อยู่24 กิโลอันก็ถ้าเขาเดินจากลำปางก็มาถึงบ้านอีปอกก่อนเดินอ้อมขึ้นดอยมานะป้ากันแน่บ่มึนอยากจะเดินไหลหลังนะเขาเคยขับรถไปตั้งใดเขาเคยไปตั้งรถไปตั้งใดเขาคิดว่าเขาจะเตียวไปตั้งเส้นนั่นนี่นะตั้งเส้นนั่นงามนะมันขึ้นดอยขึ้นอย่างหลายตีบางทีก็ห่างบ้านคนกันเนาะเสริมไปตั้งเสริมซ้ายเสริมขวาสดออกคุณอย่าเดินไปสักเดือจะไปนาเฮ็ดทอบเก็บเฮ็ดทอบใส่ตังเก็บเฮ็ดทอบหาตังไปเขาฉันแล้วละรักฉันก่อนเปิ่นเพราะว่าจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้อีแม่แอลเล่นแถวนี้ถ่ายรูปถ่ายเลิฟอย่างก่อนเนอะจะสัตว์บุญรักษาเนอะแม่เนอะบุญรักษาเป็นตุลุงยองพูดไงแม่มาแต่ว่ายังไม่ถึงจ้ะอาจารย์ชัยวัฒน์ตุลุงยองมาละมาหันละหูจักปีน้องลี่ละปูนแล้วก็ฝั่งมาเลยนะภาษาเดียวกันได้ปีน้องลี่ละปูนอันนี้หันจำได้ถ้าตุลุงเปิดจำได้มาละตุลุงเปิดจะจำได้หมดไฟเป็นไฟนะถ้าตุนี่จำมาได้เองไหมเฮ้ยตุลุงเปิดจัดมาเมินแล้วก็ศรัทธาญาติโยมโทรไปหาเพื่อนตลอดเนาะเอามาเอาปอนเหี่ยกำมะป
ปั่นปอนเธอตอนนี้พอดีว่างเนอะถ้าช่วงที่บ่ว่างก็อ่านจื่อแล้วก็เรียบร้อยนะช่วงที่ว่างก็จะได้ปั่นปอนเธอเนอะนิมนต์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์เนอะหลวงปู่ตุลุงลงมาฉันเข้าเหียดีๆสาธุสาธุดีเหลือจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสลิสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันลายามตั้งหลายมูลศรัทธานายอนุพงศ์ยี่แซวเนาะนางวรีวันใจรับยะเสนแล้วก็นายวีรกิจนิยมพันธ์เนาะร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองนางสาวอัมภัยเลิศชนาพรนางสาวพระพัฒสอนณลำปางนางสาวกิตติการณลำปางร่วมบุญกับพระธาตุสิริสีสองเมืองบัดนี้ตนต่อผู้ข้าได้ปฏิฆาหะรับเอาแล้วก็ขอเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้าคุณครูบาอาจารย์ที่มาร่วมกันพัฒนาที่นี้จงภูมิปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองสถานญาติโยมจุผู้จุท่านจุผู้จุคนที่ได้กิตนานามไปแล้วนั้นให้ท่านเจ้ามีความสุขมีความเจริญพระญาติอาพาธข้อเกณฑ์เว้นภัยความกังวลอันตรายในจิตในใจของท่านให้มาลายหายไปเหมือนน้ำที่กิ่งกาดลงจากใบบัวใบบอนนับแต่นี้เป็นนาอยู่ให้มีใจไปขอให้มีโจกดังสลีสัพปัญโยพระพุทธเจ้าได้เมตตาประทานปอนอันประเสริฐเอาไว้ว่าอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังนิพพานังปรามังสุขังบุญรักษาเนอลุกตั้งใดกันมาอ๋อจะไปแอวจังไห้หู้ปะเปิ่นมีงานนี่ก็ว่าหันอ๋อไปส่งด้วยกันตยกันไปแม่สายเนาะก้าขายอยู่แม่สายก็ว่าทำงานราชการก้าขายตอนนี้ก็เศรษฐกิจลำบากน้อยเนาะอดเอาเด้อก็เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปแล้ววันนั้นตุเดินไปถึงพุ่นนะเดินทุดงจากลำปางมาผ่านนี่ไปตังถาดตอนออกแม่จันออกไปแม่สายสดไปเจียงแสนเจียงของเดิน2,000 กิโลปีหนึ่งเอาช่วยการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กปั๊มเปงโอ้ดีกะเนาะมาแล้วเนาะสาธุแล้วก็ไปเชียงรายจะปิกเชียงใหม่บ่ได้แอวเหมือนหน่อยเนาะป่ออยู่ปุ่นไรแล้วก็มาอยู่เชียงใหม่เนาะสาธุดีละบุญรักษาเนยปีเนอะเดินทางปลอดภัยไปดีมาดีเนอะเปิ่นเดินทางไก่เนอะขออนุญาตเนอะเดินทางไก่2 ครอบครัวเนาะสาธุเนอะมอบให้สาธุบุญรักษาเนอะบุญรักษาเอาละครูบาอาจารย์เนอะนิมนต์หลวงปู่ฉันแล้วก็แต่ว่าเปิ่นได้ซื้อน้ำแข็งไงไผ่ใครได้น้ำแข็งไปเอาพระธาตุจอมพอเนอะเปิ่นเก็บหิมะไว้แต่ว่าลกปกปักสาธุครูร่วมทำบุญพ่อเจเลแม่อัมภัยปาจริยานนท์ร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองก็ขอให้ปุญญาปารณีมีปิติป้อปั๊มเปงในวันนี้ก็ดีที่ครูบาอาจารย์เปิ้นช่วยกันขึ้นกันล่ำตำสร้างที่นี่มาเป็นบุญเป็นกุศลจะได้ก็ขอให้อีปออีแม่ได้บุญได้กุศลครับครูบาอาจารย์ที่ได้ร่วมคิดร่วมสร้างร่วมทำที่นี้จุอย่างจุประการได้ให้มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติจุเนื่องจุประการเจริญไปโดยความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลผลอันประเสริฐจงบังเกิดแก่โยมพ่อโยมแม่มีดวงตาหันธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตไปนาอันไกลนี้โดยเทินชยสิทธิธนังลาพังสถิงพระขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจะยัตสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิพวันตุเตอายุวโนสุขังพระลังบุญรักษาเนอลูกตังในมาCMU นึกว่า สะดอกนะดีเป็นคุณหมอแผนกอย่างคุณหมอพันยังแขวนหน่อยเนาะ
ห้องคลอดนี่ถ้าแบบปลอดภัยจากโควิดนี่เขาบอกให้เข้า จะอีปอนี่เกษียณแล้วเนาะพวกเกษียณแล้วเนาะอีแม่ก็แหมบ่เหมือนแล้วก็เหมือนก็แหมกี่ปีโอ้ดีสาธุบุญรักษาเนื้อแล้วจะไปทั้งใดกันต่ออ๋อมาจากเชียงใหม่บ้านอยู่เชียงใหม่อ๋อฟังรายการวิทยุเนาะอ๋อฟังอยู่ตลอดไหมอ๋อฟังรายการวิทยุอยู่ตลอดฟังโอ้ครูบาอาจารย์โอ้ดีแล้วตั้งใจมาเลยบุญเนาะบางคนก็ไม่รู้เรื่องบางคนก็ไม่ได้ยินแต่ว่าบางคนผ่านมาเห็นเขาปักตุงปักอะไรเขาก็แวะพ่อเนาะบุญกุศลอ๋อสาธุดีก็จะเซตนี้จะไปเอวที่ไหนต่อกลับไปเลยอ๋อเราทำงานอยู่วันนี้วันอย่างนี้วันศุกร์อะอ๋อดีแล้วสร้างความสุขให้คนอื่นเนาะชีวิตของพยาบาลเหมือนกับชีวิตของพระโพธิสัตว์นะต้องทนต่อสิ่งยั่วยุหลายอย่างอารมณ์ของคนไข้เรื่องอย่างต่างๆเนาะแต่อยู่ห้ามคลอดนี่ก็ถ้าจะมีแต่ความสุขหันคนเกิดใหม่เขาหันชีวิตใหม่เนาะหันความยินดีของผู้ปกครองอย่างต่างๆอีนะมันมีความสุขนะเนาะอยู่ตรงไหนคือเอาความสุขตรงนั้นถ้าเขาอยู่ตีทำงานเขาบอกเอาความสุขก็ความทุกข์มันก็เข้ามามิชิดเลือกอยู่2 อย่างบ่สุขกับทุกข์กับธรรมดามันพร้อมจะเปลี่ยนเป็นสุขเป็นทุกข์เนาะเอาความสุขใส่ตัวนักเนื้อสาธุบุญรักษาอีปอเอ็มแหวบุญรักษาสาธุขอบคุณแทนครูบาอาจารย์เปิ้นจิม สาธุเนื้อใช่สาธุจ้ะกับพระข้างบนยังกับพระศรีสองเมืองกับพระประธานพระอาจารย์บรรยงอาตมาฉันก่อนแล้วก็ต้องมาเปลี่ยนเวรเหมือนกับเข้าเวรเหมือนกับเข้าเวร ต้องกินก่อนก็ สาธุป่ะสาธุบุญรักษาเนอะสาธุใช่ตั้งแต่6 โมงไปพ่อดีละสาธุขับรถปลอดภัยเนอะไปดีมาดีขับรถปลอดภัยเจริญพรว่าจังใดผู้ช่วยประกาศล่ะรถรถเก๋งพะเยามัดHonda City เนอะ2355 กต2355 จากพะเยาเนอะครูบาอาจารย์หรือว่าศรัทธาญาติโยมที่ใช้รถเก๋งอ๋อปะแล้วสาธุขอบคุณครับวันละเป็นได้ละสาธุเนอะตอนนี้ก็ขออนุญาตประกาศชื่อเสียงเรียงนามศรัทธาติดตกค้างอยู่ตอนนี้นะแม่จันแสนสมบัติตันไปหาเทวบุตรเทวดาร่วมบุญ100 บาทแม่วิจันแสนสมบัติร่วมบุญ100 บาทตันไปหานายสถาบันใจปินมูลศรัทธาป้อนานคำแม่ทองไผ่แดงพร้อมบุตรหลานอุทิศไว้จัดนี้และจัดนาบ้านป่าไม้แดงหมู่ที่9บ้านโป่งสะเก็ดเชียงใหม่ร่วมบุญมา100 บาทป่อคำปันนางโสพินจันราชาบ้านน้ำโกงก็ว่าน้ำโกงเนาะดอยสะเก็ดร่วมบุญมา100 บาทแม่4,000นางสาวอ้อยใจเกิดสุขบ้านปางน้ำทุร่วมบุญมา100 บาทแม่จันโสมโคบ้านโคลคล่องบ้านปางน้ำทุร่วมบุญมาบุญยอดชัดมา100 บาทอนุโมทนาบุญเนอะนางฟองคำติ๊บแก้วบ้านบ่อทองห้วยเตี้ย
ร่วมบุญมา100 บาท แม่สีภัยดาวเวียงกันป่าไม้แดงร่วมบุญมา60 บาทร่วมบุญตานเอาไว้ไปนาเด้อมูลศรัทธาแม่อุ้ยหลงนาเต็มบ้านป่าเงะหอมตานพระธาตุดอยตุงใจแก้วบุญมาแม่นางพร้อมครอบบ้านแม่หางพร้อมครอบครัวร่วมบุญมาต่อใดก็บอกหูแม่หลงนาเต็มห่วมบุญหอมขวดตาลหอมขวดตาลก็ปฏิฆาหะรับเอาแล้วเนออำนวยอวยใจให้ท่านเจ้าที่ได้อ่านเจอเสียงเรียงนามไปพร้อมกับครอบครัวมีความสุขความเจริญเนอมูลศรัทธาท่านพระครูสุจิตวรยานวัดป่าตาอำเภอเมืองเชียงใหม่ร่วมบุญยกชัดมา 1,000 บาทมูลศรัทธาตุลุงมานิถาวโรสำนักสมหอมบุญป่าไม้แดงหมู่เก้าแม่โป่งดอยสะเก็ดร่วมบุญสร้างราวบันไดขึ้นสวรรค์พระธาตุสีสองเมืองศาลาพระเจ้าสีสองเมืองดอยนางแก้ว500 บาทแม่สมบูรณ์วงแสนปอดตาวงแสน300 บาทท่านอาจารย์ตุลุงมานิถาวโรจากดอยสะเก็ดร่วมบุญถวายยอดชัดมาแหม300 บาทแม่คำกำปุคาบ้านโพทองเจริญดอยสะเก็ดร่วมบุญตาลยอดชัด42เมือง300 บาทร่วมบุญตาลตรุง200 บาทรวมเป็นเงิน500 บาทนายสุพัฒนางวงเดือนดาวแก้วพร้อมครอบครัวร่วมบุญสร้างบันไดไว้ไปหน้าบ้านหนองแพกหมู่5ตำบลแม่ห้อยเงินโดยสะเก็ดร่วมบุญมา200 บาทแม่อุ้ยบุญตาจันดีบ้านหนองแพทย์หมู่5แม่ห้อยเงินแม่อุ้ยจำลองดาวเวียงการบ้านแม่ห้อยเงินหมู่1ดอยสะเก็ดแม่อุ้ยเกี่ยงคำดาวตากบ้านแม่ห้อยเงินเหนือแม่วันเพ็ญดาววีบ้านแม่ห้อยเงินเหนือร่วมบุญตาลตุงปอยหลวงพระธาตุสีสองเมือง200 บาทนายอาทิตย์นางสมยงสีแก้วพร้อมครอบครัวบ้านหนองแพกหมู่5แม่ห้อยเงินดอยสะเก็ดร่วมบุญสร้างบันไดตานเอาไว้ไปนา200 บาทนายกิตตินัตติขะนายดุรงฤทธิ์บุญตอมนายนฤทธิ์ลือฤทธิ์เลิศลือชัยนายปฐพีปันทองร่วมบุญมา160 บาทแม่หลวงอมรรัตน์ทองพระลาร่วมบุญยอดชัดมา100 บาทนางกนกวันจันทร์สะอาดร่วมบุญยอดชัดมา100 บาทนายอุดมนางสมพรพร้อมครอบครัวดวงชีวากะป่าไม้แดงนะดอยสะเก็ดร่วมบุญมา100 บาทแม่อุ้ยบุญตาจันดีบ้านหนองแพกแม่ห้อยเงินหมู่5ดอยสะเก็ดทำบุญบันไดร่วมบุญไปไว้ไปหน้า100 บาทอุทิศส่วนบุญถึงป้ออุ้ยอินแม่อุ้ยฟองเสมอพัน100 บาทอุทิศส่วนบุญถึงป้อบุญนายตาดำตาจันดี100 บาทอุทิศส่วนบุญให้นายสุนทรดาวแก้ว100 บาทรวมเป็นเงิน400 ซาวนายนิรันดร์นางนิตยาตาจันดีบ้านหนองแพกหมู่5ตำบลแม่ห้อยเงินดอยสะเก็ดร่วมบุญตาลบันได100 บาทนายชาตรีนางสุแก้วไทยยันบ้านหนองแพกดอยสะเก็ดร่วมบุญสร้างบันไดมาแหม100 บาทคุณพิมพ์วิไลจับใจนาย100 บาทคุณพีรพงษ์ทิพย์บุญทอง100 บาทมูลศรัทธานางนิยมแสงคำนายจารึกนามรัตน์นายประภาธรนามรัตน์100 บาทนายปานนามรัตน์100 บาทแม่พิมพันธ์คนเที่ยงบ้านใหม่วังเหนือ100 บาท
มูลศรัทธานางสีวันดาวแก้วบ้านหนองแพกหมู่ 5แม่ห้อยเงินดอยสะเก็ดร่วมบุญบันได100 บาทนาป้ออินคำแม่เทียมตาอุตระบ้านป่าไม้แดงดอยสะเก็ดร่วมบุญมาตัวใดบอดมีจำนวนป้อวิชาญแม่เงินสำราญบำรุงบ้านป่าปางอายแม่เจดีใหม่เวียงปะเป้าร่วมบุญมา40 บาทอ่านเฮือแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็เป็นปัจจัยทายธรรมที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ให้ได้หอมมาเนาะแม่เรือนคำเขตกันบ้านบวกขอนเจดีย์ใหม่เวียงปะเป้าแม่อุ้ยไลปัญญาโนบ้านบวกขอนแม่เจดีย์บริจาคมา100 บาทแม่อุ้ยใหญ่อุปนันท์บ้านบวกขอนแม่เจดีย์ต่อใดบ่หูตำเอาไว้ไปหน้าแม่อุ้ยพลอยฟื้นสติร่วมบุญมา100 บาทเนาะก็เป็นศรัทธาสาธุชนโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายติเปินหอมบุญในการสร้างพระธาตุ42 เมืองมาศรัทธาพี่น้องก็ได้อ่านเจอเสียงเรียงนามฮือตั้นตั้งหลายอนุโมทนาบุญฮือตั้นตั้งหลายไปแล้วก็ขอฮือบุญจงอุดหนุนกำจูดตั้นตั้งหลายที่ได้กดชื่อเสียงเรียงนามไปแล้วนั้นฮือตั้นเจ้าพร้อมกับครอบครัวลูกหลานญาติกาวงวานได้มีแต่ความสุขความเจริญเนอบุญกุศลที่ครูบาอาจารย์เปิ้นได้กึดล่ำตำสร้างที่นี่ได้น้อมได้นำทำตามครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าเดิมมาที่เปิ้นได้มีเจตนาจะนำพาประชาชนได้ออกจากสิ่งที่ลุ่มหลงงมงายมานับถือพระรัตนตรัยอย่างถูกต้องเนาะหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายก็ทำตามครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าเดิมมาช่วยการกึดล่ำตำสร้างนำศรัทธาสาธุชนทั้งหลายมาสร้างมาแปลงจนทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปตามวัตถุประสงค์ที่ครูบาอาจารย์เปิ่นได้ร่วมเนี่ยร่วมสร้างร่วมทำกันเป็นที่ประจักษ์แล้วศรัทธาตอนนี้ทุกคนก็ได้หันด้วยตาของตัวเองว่าสิ่งที่ครูบาอาจารย์ไปเนี่ยประสร้างนั้นจะเป็นเจดีย์ก็ดีจะเป็นศาลาก็ดีเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างบนนี้เนาะสร้างโดยความละเอียดประณีตใจประโยชน์ได้อย่างถาวรเขาก็จะได้เฉลิมฉลองสมโภชแล้วก็ตานไว้ในพระพุทธศาสนาตุลุงกินน้ำแล้วเนาะมา ตุลุงเรียบร้อยแล้วมาเปลี่ยนเวรเนอะเข้าเวรคือตุลุงมาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะเอาตอนนี้ก็ครูบาอาจารย์ฉันเพลกันอันนี้มนต์ตุลุงมอบเวรประเคนใหม่ให้ตุลุงแล้วขอบคุณท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยสลับซับเปลี่ยนกันกรรมเนาะเพิ่นจะไปฉันเข้าว่าเจ้าอย่าเดี๋ยวจะเลยเพนไปเดี๋ยวตุลุงก็มาสลับซับเปลี่ยนก็เดี๋ยวจะประลืมคณะแห่ด้วยเนอะเพิ่นแห่ม่วนแห่งานไวโอ้ก็ไปสั่งยมากกตเนี่ยดูบลบเตอของกินบ่มไข่เนาะมันต้องสั่งก็ได้ก่ะฮะอ๋อโอ้ชุดชลบ40 ปลายเพิ่งได้สั่งกันเนาะ อสมชลบกกตทกสดูมากันไร เป็นอย่างบุญก็ได้ใส่ก็เต็มเดี๋ยวสั่งอาหารกล่องขึ้นมาแล้วนักดนตรีก็เล่นไปพังๆก่อนนึ แสดงกันไปพังๆก่อนดนตรีก็เป็นตาดีหมดดีงานพอที่คนตีกองตีก่อนนั้นมันใส่อารมณ์เลยดูหัวคอนอย่างหัวจังซอ พอแล้วก็ม่วนเนาะโอ้วันนี้ขอบคุณพวกกำนันองค์อาจเนอะพระหลวงศิษย์เขาช่วยกันแต่อันนี้นะเป็นนายกดูยกแถวเก้าอี้มานั่งโต๊ะต่างโมดเนี่ยเป็นว่าดูคนดีดูที่การกระทำถ้าจะดูผู้นำดูที่การเสียสละ ประเด็นนี้เราหันได้ว่าคนดีก็มีอยู่ทั่วคนชั่วก็มีอยู่มาก
แต่คนหาได้ยากก็คือคนที่เสียสละอย่างพวกกำนันองค์อาจเขาก็ดีสารวัตรกำนันผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ปนหลวงสติเขาก็ดีนะช่วยกัน ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีมาแล้วดูช่วยกันปีหูสองน้องหูหนึ่งได้ช่วยกันเนาะตึงเด็กตึงละอ่อนแยกการคนเดียวอิดหิมตายแยกการหลายเหมือนเปิ้นเล่นอย่างเปิ้นว่าเนาะเดี๋ยวรอกำเดียวพวกกำนันก่อนเนอะเพื่อสั่งเพิ่มเติมมาแต่50 กล่องก่อน เปิดนักดนตรีชลบอสมแล้วก็พ่อหลวงเขาพวกกำนันเขาเนาะโอ้ยอดปารามีเนอะอันนี้นะพวกกำนันเขาก็ช่วยตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีมาได้ช่วยกันเบิ่งป่าอาศัยกันไปก็เดียวก็มีข่าวสารงานบุญศรัทธาที่เปิ้นได้ฝากข่าวสารงานบุญประกาศมาตุลุงก็ลืมประกาศไป ช่วงนี้เปิ้นก็คงถ่ายทอดอยู่นะประกาศประดังพี่น้องปุ้นนะเปิ้นฝากข่าวประกาศมาเนาะ ขนาดจะเอาหยังนานเอาหยังสั่งจองเนาะเดี๋ยวครบว่า40,000บึ้ดก่อนเนาะกินข้าวก่อนให้กินข้าวก่อนงานก็เมินใดก็จะมีครั้งนี้ก็คงจะเป็นครั้งยอดปารามีเนอะจากนี้ไปก็คงแถมร้ายปีอยู่แต่งานประเพณีของเพื่อนนี่มีเดือน10 แรม 1 ค่ำนะพร่ำว่าเป็นเดือนที่เข้าวาษาแล้ว1 วันเพื่อนจะมีงานส่งน้ำพระธาตุประจำปีของตังพระธาตุ42 เมืองเฮาเนาะขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาแล้วก็ปิกไปเพราะว่ามาเป็นการจุมนุมกันขอบคุณสายบุญทางเมืองฝางคงจะถึงปุณกาเชียงดาวพุทธยะ ของป้าหมออินทร์คุณแม่จงดีเขาเนาะป้อน้อยบุญปั่นเขาเปิ้นมา2 กันรถตู้ก็ร่วมบุญกุศลก็สายบุญทางปุ้นก็พอดีนะรวบรวมปัจจัยได้7 ปันป่ายแต่เฮาก็ไม่ได้บักแบนเท่าใดก็ได้ดูอีแม่กำลังมาได้ ก็เดี๋ยวจับซุปจับยามดีเนาะเดี๋ยวกินข้าวน้ำจำข้าวตอนด้วยกันวิทย์ขาดเหลืออันใดก็บอกเดี๋ยวนี้เพิ่งกำลังคั่วเนอะแต่กี้ตุลุงก็ว่าหอมเปิ้นคั่วอย่างเปิ้นคั่วงาแล้วคั่วถั่วคั่วงาแล้วนะที่เขาจะได้เอามากวนข้าวติ๊บนะในค่ำวันนี้คืนวันนี้เนาะมีกวนข้าวติ๊บโดยมีสวดมนต์ตันก็ประมาณ1 ทุ่มเป็นต้นไปครูบาอาจารย์ทั้งนั้นก็จะได้เป็นตนเมตตาเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันคำว่าสวดมนต์ตันนี่เป็นสวดเต็มเนอะสวดเต็มสวดพุทธาภิเษกนะเสกซ่อมยอมยศโดยพุทธาภิเษกเรียนพระแม่เจ้าพระธาตุ42 เมืองโดยแล้วก็จะได้ปลุกเสกเรียนโดยนะก็มีพิธีขั้นตอนหลายอย่างบอกว่าจะเป็นดังกวนข้าวติบเอาตัวพี่มาจันเพนเลยเนาะซุปจับยามดีตัวพี่แซมเข้ามาแล้วเสียงเครื่องมันเหมือนแต่เจ้ามันอยู่ต้องอยู่ฮิมมอนิเตอร์นี่ แต่พูดมาได้ยินเสียงเลยเครื่องเสียงเนี่ยไอ้นิวพี่หนันนิวเปิ้ลเปิ้ลมาได้เปิ้ลให้จะผ่อนมานะเดี๋ยวตู้ลงเร่งมาหน่อยแล้วเช็ค1 2 3 4 5เขาดังล้ำไปเพื่อกำลังกินข้าว
ของดีก็ยังมีนักอยู่เนอะสถานเนอะฮะ ของดีก็ยังมีนักหนาป่าป้านโอ้ดนตรีก็ม่วนเนอะสถานเนอะก็จะเอิ้นประดังขึ้นของวัดห้วยตองศักดิ์นะเปิ้นฟังทางพุ้นสายดอยหล่อจอมตองเวียงป่าเวียงหนองล่องเนี่ยก็ขอประกาศข่าวสารงานบุญตั้งเอาวันที่16กันเนาะ16 เมษายนก็ส่งน้ำพระธาตุที่วัดสันเมืองวัดสันเมืองนี่ก็เพิ่นจะมีงานส่งน้ำพระธาตุเป็นปีที่2แล้วสามเณรลักษณ์ปัญโยนันท์พวกนี้เพิ่นจะมาเนอะกับน้องเจหรอแล้วก็สายองค์เขาลงในเมืองตั้งอำเภอป่าซางก่องานออกเมนพระราชทานเพลิงศพเริ่มตั้งแต่16ถึง21วันจันทร์เนี่ยกันเนาะมีนานี่นะเพิ่นจะพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูวรวัตรวิบูลย์ครูบาบุญเนี่ยกตปุญโยซึ่งก็เพิ่นได้เสียแก่มรณภาพไปอดีตเจ้าวาดวัดหนองหอยก็ไปร่วมบุญกุศลไปกินไปทานด้วยกันเด้อพี่น้องอยู่ละแวกตังอำเภอป่าซางแล้วก็ทำงานนึ่งก็วันที่21ถึงวันที่24 เมษางานออกเมนพระราชทานเพลิงศพงานพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูมงคลสิริวงศ์เนี่ยอายุปนได้77 พรรษา50อดีตเจ้าวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วเปิ้นอดีตเป็นเจ้าคณะตำบลเหมืองแก้วตุยเนาะวันที่21ถึง24 เมษายนที่วัดดอนตันอำเภอแม่ริมแล้วก็ออกเมนพระราชทานเพลิงศพตั้งแต่วันที่5ถึง10 เมษายนแล้วก็จะได้ออกเมนพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูกิติยานพิสิทธิ์อดีตเจ้าอาวาสวัดมะครับทองไร่ดงตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางเนอะอายุของท่านก็84 ปีนะในวันที่5ถึง10 เมษายนเนอะแล้วก็ในวันที่19วันพุธกับวันฮือเนาะวันที่19วันที่20 มีนาก็เอิ้นประดังพี่น้องอำเภอแม่อายเนอะเปิ้นจะหล่อพระเจ้าตันใจสมปรารถนาประสิทธิมงคลที่วัดสันห้างอำเภอแม่อายเนอะตุปี้จาน้อยฝากประกาศมาในวันที่19วันที่20นะที่วัดสันห้างซึ่งขณะนี้ตุปี้โจ้ก็ถ้าจะถ่ายทอดอยู่กะเนาะ แล้วก็ในอันนี้ตุปี้ก๊อฟฝากประกาศมาเด้อวัดสันมะกรูดวัดสันมะกรูดตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเพิ่นจะมีการทำบุญถวายทานวิหารบูรณะเพิ่นบูรณะมาได้อยู่หลายปีอยู่นะงดปัจจัยไปหลายล้านเนาะขณะนี้การบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมก็เสร็จสับเรียบร้อยมีกำหนดการถวายทานในวันที่10เนอะ10 เมษายนวันที่10 เมษายนเพื่อนจะได้ถวายทานวิหารกันต่อไปนะที่วัดสันมะกรูดตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนตุปีกอบเนาะฝากประกาศมาทางตุปีแตกตุปีจิตรกรเขาเนาะพี่นานอพ่อจานเฮาแล้วก็พ่อกำนันพันศักดิ์เขาพ่อกำนันศักดิ์เขาญาติโยมก็ตอนนี้พักกินข้าวน้ำจำข้าวตอนกันก่อนเด้อสถานเด้อวงตาลก็มีหลายจุดเนาะแล้วก็อาหารกล่องพิเศษนะก็กำลังจะขึ้นดอยมาเด้อ อาหารของตังคณะปหลวงกำนันผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ แล้วก็อสมจรบคณะดนตรีน้องๆจากนัตศิลป์เชียงใหม่โดยเดี๋ยว
ก็พักยั้งกินข้าวน้ำจำข้อตอนกันแต่วันนี้ก็วันพุธเนอะที่เขาจะมีฟ้อนนะแม่ครูธนวันพร้อมลูกศิษย์ลูกหาเปิ้นจะเอาฟ้อนมาฟ้อนด้วยแล้วก็มีฟ้อนไก่ลายกานี่ไก่ลายสมาร์ทฟ้อนไก่ลายแล้วก็มีฟ้อนโตโดยฟ้อนดาบฟ้อนดาบฟ้อนอวยปอนโดยหลายยังนะทางลูกศิษย์ของแม่ครูธนวันเพิ่นเจ้ามาฟ้อนกันแล้วก็ยังจะมีกำไรคณะอยู่โอ้เต่าแก๊สมาแล้วเต่าแก๊สนี่มาพี่เนอเอามาพี่เลยที่ครูบาสมานโอ้แข็งแรงไอเสื้อแดงแข็งแรงแรงจริงๆนี่มันสมัยใหม่เนาะกวนเข้าติปต้องใจถังแก๊สใจมีหลัวอย่างแต่ก่อนนะอันนี่สายตังเวียงป่าเป้าเนอะเปิ้นกวนแล้วนะเปิ้นคั่วละคั่วงาคั่วถั่วแล้วก็สายตังดอยสะเก็ดก็กำลังอยู่กำลังจะห้างจะดากันแล้วเพราะฉะนั้นก็คณะสัตยาญาติโยมในวันยกยอดชัดวันพรุ่งนี้ได้รับความเมตตาตั้งพระมหาเถระตึง3-4จังหวัดด้วยเนอะเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเจ้าคณะจังหวัดละปูนนะที่เปิ้นเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองนะที่เปิ้นจะได้โปรดเมตตาโยมจะร่วมทำบุญเนาะเอาของดีไปเลยนะโยมเนาะอย่าลืมทวงของดีถ้าทำบุญ20 บาทก็จะฮื้ออยู่นะ โอ้ของดีหายไปหมดมีแล้วอ๋อไม่นี่หรอนี่เอาเลยโยมจดชื่อก่อนจดชื่อเนาะจดลายไหมน้ำจะจดตอนโอ้ยศรัทธาญาติโยมเอาใส่ซองก็ได้เนาะใส่ซองเนาะเขียนลายหมายซองไว้เนาะก็ตะกี้ก็ตั้งห้องตาลสลับเปานะห้องตาลสลับเปานี่ให้มันดีนี่มันมีมานะเพราะมันแปลงนะมีฮันเตื้อนึ่งตุลุงเมื่องานนึ่งนะกำลังไปปั่นปอนห้องตาลสลับเปาอายุวันโนสุขังพลังหึ่งเดินในเสียงหมดเป็นว่าเขาท่าอยู่ฮันแล้วมันให้อย่าลำมันเนาะหึ่งเดียวเสียงหมดเดี๋ยวเอาของดีที่ครูบาแดงเนาะเอามาเลยพี่เอาหยังร่วมทำบุญด้วยกันนะเดี๋ยวตุลุงประกาศในปรีชารินใจบ้านล่องกูตำบลป่าเงี้ยวเนาะร่วมทำบุญมาแต่100 ป่ายเท่าใดตุลุงได้พอให้กันต้องขอบคุณเนอะพี่น้องห้องกูเอาของดีมีเยอะแยะเนอะศรัทธาญาติโยมเอานั้นไปผูกด้วยก็ได้เนอะเอาผ้าแพรไปผูกดิโยมพี่ชามานี่ก่อนเอาครับของดีจากครูบาแดงเอาไป2 อันเลยอัน4 ภรรยาเพิ่นด้วยกันปี้มาเอาไปผูกด้วยกันเนอะเรียกว่าทำบุญช่วยร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเกิดมาภาวะใดจาติใดก็ขอได้มาร่วมทุกข์ร่วมยากคู่บุญบารมีด้วยกันแถมเนาะดนตรีก็เล้าใจขนาดย่ำได้กินข้อตอนด้วยนะรอกรรมใช่นะรอกรรมก็ด้วยครูบา40,000เพิ่นสั่งไปแล้ว50 ถึง 100 กล่องนะตั้งชุดชลบแล้วก็อสมตลอดถึงคณะพ่อหลวงกำนันที่เพิ่นมาช่วยงานก็เดี๋ยวรอรับประทานอาหารกล่องเนอะสั่งพิเศษจากการร้านเลยนะได้ร่วมรับประทานอาหารกันครูบาเพิ่นสั่งมาแล้ว50 กล่องใจเย็นๆไว้เนาะสดาเนาะโยมพัฒนาเอาเนอะสาธุอนุโมทนา
บุญใดกุศลใดก็ตามที่พอออกไม่ออกศรัทธาญาติโยมเฮาเนาะได้ร่วมทำบุญทำกุศลผ้ายันยังมีอยู่เนอะท่านครูบาท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่เฮาเพิ่นบอกว่าวันนี้เอามาที่ถ้าเสียงก็เสียงไปพูกก็เอามาแถมเพราะว่าวันพรุ่งนี้ยังจะมีเหลือแถม2 วันอยู่นะโอ้อันนี้เข้ากัน เข้าอันนี้เพื่อจะกวนเข้าติบเนาะนะดังนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมไผ่บัดเต้าบัดตันวันนี้มันเป็นหยังวันพรุ่งนี้แถมอยู่นะแล้วก็พรุ่งนี้คนจะนักจะหลายนะโยมเนี่ยเพราะว่าเปิ้นจะมารับเหรียญโดยนะเหรียญนี่ตังครูบาแดงว่าสั่งเผื่อมา2,000นะเนาะโวยไผ่โวยมันถ้าใครจะมาปูจาหน้างานก็ได้เนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะโอ้ตอนนี้คณะศรัทธาโยมจะเอาอย่างก็บอกเนอะร่วมบุญกุศลจะร่วมกินร่วมทานบางคนนี่ก็มีพี่น้องดังเมืองนอกฝรั่งมั่งค่าเนาะฝรั่งเพิ่นก็มาถ่ายเพิ่นก็ว่ารถจอดทึบแบบเพื่อขึ้นมาตะวาก็เพื่อขึ้นมาเพื่อก็มาเจ้าอย่างเพื่อมาถ่ายทำนะอันนี้เป็นอะไรนะเพื่อก็เป็นเจดีย์พระธาตุเจดีย์โชเฟอร์เนอะไปกินข้าวเนอะโชเฟอร์เนอะโยมจะร่วมทำบุญเดี๋ยวครูบาเสียมือเนาะของดีเพิ่นโดยเพิ่นหอมนี่เนาะเจิญกันได้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะโอ้วันนี้ได้รับความเมตตาเดี๋ยวเอาของดีรับของดีเราโยมนะรับของดีที่ครูบาเดี๋ยวเอาผ้าแพรไปผูกด้วยนะผ้าแพรสาธุสาธุเกิดวันเอาสีตามสีอะไรก็ได้นะเนี่ยเปิ่นมีการร่วมไม้ร่วมมือตึงไปในตึงไปนอกไปในก็มีหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่ครูบาดอยเฮามาเป็นเก้าเป็นกันทางฝ่ายเวียงป่าเป้าเฮาเนาะฝ่ายทางลอยสะเก็ดก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครูบาแดงเฮาแล้วก็หลายตนหลายองค์นะตึง2กันนาตึง2รอยต่อเนี่ยนะดอยสะเก็ดเวียงป่าเป้าสืบสารตำนานครูบาอาจารย์ได้สร้างมาสร้างวัตถุที่เป็นถาวรวัตถุเนาะได้คือสร้างห้างแปลงตังพระธาตุเจ้าเจดีย์เจดีย์นี่ก็ตั้งฝั่งตั้งเจียงไฮ้ก็จำลองมาจากวัดพระธาตุดอยตุงนี่ถ้าหากว่าไผ่ไปไก่นะจะไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดท่านที่เกิดปีกุลก็แว่ขึ้นมาไหว้นี้ได้เลยเนาะ แว่ขึ้นมาไหว้นี้ได้เลยแล้วก็ฝั่งเชียงใหม่ก็วัดพระธาตุดอยสุเทพเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะวัดพระธาตุดอยสุเทพฉะนั้นก็ญาติโยมก็ขึ้นมาไหว้มาสาสักการะบูชาประดับความงามนะโอ้วันนี้ตุลุงเล็กมาเนอะตุลุงเล็กเปิ้นมาตั้งน้ำเปิ้นตั้งน้ำยาสมุนไพร เพราะว่าห่างไกลยาห่างไกลโควิด ตุลุงเล็กเปิ้นมาเอาหงตาลน้ำยาสมุนไพรวันนี้ครัวยาเปิ้นมีเยอะแยะมากมายนะหลังจากห่างเหินไปหลายปี วันนี้เอามาตั้งแล้วนะตุลุงเล็กแล้วบัดเต้าแต่นั้นนี่ศรัทธาคืนนี้นะก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันคืนนี้จะว่าไปก็คืนแรกมีสวดมนต์ตันแล้วก็จะมีเทศธรรมปฐมสมโภชพุทธาภิเษกสวดธรรมจักรปวัตนสูตรแล้วก็จะมีสวดเบิกโดยกวนเข้าติบโดยนะฉะนั้นก็เปิ้นพุทธาภิเษกปลุกเสกอันเหรียญของพระธาตุ42เมืองโดยพระนางแก้วโดยแล้วก็หลังจากจบนั้นประมาณเที่ยง
หรือว่าตีหนึ่งจะพอกยอบยั้งตั้งเครื่องเสียงกรรมนะต่อจากหั่นนี่ก็จะไปเริ่มเอาตั้งแต่ตีสามไปแถมกรรมเนาะ ตีสามไปก่อนกรรมเมื่อเจ้าเจริญพรเมื่อเจ้านี่เปิ้นติดใจองค์เทศที่ไหนมาตุลุงนี่นะเพราะว่ากูเตอตุลุงก่อมเทศม่วนอย่างอี้นี่เด้อถามไปถามมาเป็นว่าตุลุงเถาตุลุงเชานะท่านพระอาจารย์ท่านนะเปิ้นนั้นได้เทศแต่ตอนเจ้านี่นะโอ้ม่วนตันหาสามเงาธนากรดูชื่ออย่างวัยรุ่นน่ะ ธนากรเนอะหรือว่าตัวลุงเชาเปิ้นมาเทศแต่คืนเนี่ยตอนเจ้านี่นะปั่นเวลาให้เปิ้นชั่วโมงนึงเพราะว่าเทศจนจบเลยปฐมได้อุ้มได้เอิญได้เปิดสายสักคำก็พงก่อนตัวลุงก่อนนึกว่าตุ้มว่าใดนี้เนี่ยเขาไปหูว่ามันจะยาว ตันหาสามเงาพวกมันจะมาเทศอยู่เนอะสถานเนอะเนี่ยสดาเนาะมีหลากหลายเพราะว่าตั้ง3 วัน 3 คืนนี่นะตั้งคืนสีขาวเฮาก็จะได้ฟังการถ่ายทอดเสียงอย่างเอี้ยนะตลอดไปจบจากงานนี้แล้วนะโยมเนอะเขาก็จะไปร่วมงานบุญจัดลองอายุวัฒนมงคลสืบจัตตาหลวงในหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์นะเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมเปิ้นจะมีการยกยอดชัดพระธาตุเจ้าเจดีย์โดยงานบุญใหญ่เนอะอันนี้นะงานบุญใหญ่ตะกี้ก็พี่น้องต่างฝั่งมาเอามือละ2 กันรถตู้ แล้ววันพรุ่งนี้ในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมเปิ้นก็จะมีสมณะเมตตามาร่วมเป็นส่งพิธีในงานวันพรุ่งนี้ตุยงานยกยอดชัดในวันพรุ่งนี้ตุยเนาะฉะนั้นก็วันที่22 23พุ่นเนอะเสร็จจากงานเฮาก็22 23ก็เฮาก็จะไปร่วมงานบุญยกยอดชัดแล้วก็จะลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ตุยที่เมืองฝางเนอะก็ตั้งคณะตั้งสายอำเภอเวียงป่าเป้าก็หลวงปู่ตุอุ้ยเพื่อจะไปนอนพุ่นนะแล้วก็ตุลุงแก้วโดย ตุลุงแก้วก็จะไปนอนโดยสายตั้งเวียงป่าเป้าสายตั้งกันอำเภอโดยหลอกก็ภายใต้การนำของพระครูอภิวัฒนวิกรมแล้วก็ตุลุงพระครูสุมเมธสมณเณรลักแล้วทำลายก็ลายตนเนอะทำลายตนโดยที่เพื่อนจะไปนอนกันไปช่วยงานเสริมบุญบารมีของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์นะที่วัดพระบาทอุดมเนอะเอาแล้วช่วยกันขนครัวยาของตุลุงเล็กด้วยเนอะโตเอามาแน่นหนาเอามาเป็นคู่บุญเนอะก็เดียวดังไฟได้เลย จะเอาเลี้ยงถวายครูบาอาจารย์ตอนเย็นเนี่ยนะศรัทธาโดยเนาะตุลุงเล็กเนี่ยน้ำยาเปิ้ลเนี่ยขึ้นชื่อลือชาเพราะว่ามีงานปุดโรดป้นใบแผ่วเจียงแสนพวกนั้นเนี่ยไปมันได้จิตอาสานะใช้ได้จ้างอย่างตุลุงไปช่วยเปิ้นไปลามเปิ้นงานปริวาสกานี่งานเข้ากรรมกานี่ก็ไปเลี้ยงครูบาอาจารย์เป็นโฮงตานน้ำยาต้มสมุนไพรห่างไกลโควิด ฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมเนอะถ้าไปมาก็จะได้ดื่มน้ำยาสมุนไพรของตุลุงเล็กแล้วก็ตอนนี้ก็ตั้งคณะชลบของกินบะใจเหลือนะมันกินบะเสี่ยงนะแม่ครูธนวันก็เอาไปแล้วเนาะ เอาไปตั้งคณะของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านชลบตั้งลุ่มพุ่นเนาะแล้วก็วันพรุ่งนี้โฮงตาลก็จะมีนักมีหลายเนอะสดาเนอะสำหรับโฮงตาลนี้ก็ตั้งคุณแม่สุรีพรเตมีศักดิ์นางบุญทากันทวงศ์ในโรงเพื่อจะมาเปิดโรงทานปลาทอดแล้วก็กับข้าวสุกข้าวเหนียว
เปิ้นมาจากในตลาดดอยสะเก็ดเนอะเปิ้นจะมาเปิดโรงทาน ในวันที่20นะโยมเนอะในวันที่20เนี่ยสดาญาติโยมเนาะบุญก็ได้ไส้ก็เต็มอย่างตุลุงว่านะได้กินได้ทานได้ร่วมบุญกุศลด้วยกันบุญได้ไส้เต็มกินทานด้วยกันหยาดน้ำ วันนี้ญาติโยมก็มาปูชาผ้าแพรนะไปผูกที่ยอดชัดเปิดโอกาสเด้อญาติโยมจะมาปูชาผ้าแพรก็เจิญได้แล้วก็มีทำบุญยอดชัดตะกี้ก็ฝากกันมาจัดหลายเนอะสดาเนอะฝากครูบาอาจารย์มาเนาะเพิ่งก็มาตุลุงก็อ่านผ่านท่านมหาก็อ่านผ่านไปหมดแล้วเนาะแล้วก็ยังจะมีปูชาผ้าแพรทำบุญยอดชัดแล้วก็ทำบุญปิดทองพระตุยนะที่ในวันนี้เนาะแล้วก็ยังบทต่อแต่นั้นวันนั้นก็มีคณะศรัทธาที่เปิ้นร่วมทำบุญมาเนาะหลายท่านพี่น้องที่ทำบุญมาปูนทางเวียงหนองล่องทางคุณแม่แม่น้อมแม่น้อมสุภาวงศ์แม่น้อมสุภาวงศ์นี่เพิ่นอยู่ต้าจางบนขี่รถเครื่องมาขึ้นมาบนพระธาตุดอยน้อย เอาน้ำพึ่งมาหอมตัวเอาปัจจัยมาหอมตัวก็ตุลุงก็ตามวัตถุประสงค์ไปเรียบร้อยเนาะสำหรับแม่น้อมสุภาวงศ์เดิมเกาเงาเพิ่นอยู่บ้านแอ่นดอยเต่าบุ ก็ทำบุญไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่เนอะอีพี่เขาอันใดดีเก็บดีเฟียดนะแม่ครูเพิ่นบอกว่าถ้าจะเอาขยะไปขว้างนะจะไปใส่ก็แยกขยะด้วยเนอะมีขยะแยกด้วยช่วงตอนบ่ายได้รับสายว่าจะมีทำลายคณะที่เพิ่นจะมาเนอะก็ดีเหมือนกันนะญาติโยมเนาะงานบางงานเปิ้นปิดเปิ้นหยุดแต่งานเฮานี่เป็นที่โล่งเนาะห่างไกลเพราะว่าเฮามาบ่ใช่ว่ามานัดการชุมนุมมาต่างคนต่างมาต่างคนต่างทำบุญแล้วก็ลงดอยนางแก้วไปแต่พี่น้องเมืองฝางได้ถึงบ้านแล้วก้าเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องทางดอยสะเก็ดที่เปิ้นมากันพี่น้องทางดอยรอตะกี้กับพี่น้องทางสันหินฟ้าหลังไปใต้กันนามของเมตตาบารมีธรรมท่านพระครูท่านอาจารย์ในนามของท่านพระครูปิยกิจปรีชาท่านเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต2ซึ่งเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองตุลุงเขาเนี่ยเป็นลูกน้องเปิ้นเอาพี่นานอาจารย์ณัฐพงศ์เขาเนาะทางพ่อครูพ่อแม่สมบูรณ์อิสกุลวงศ์เขาเฮียสิวอิสกุลวงศ์เขาเนาะแล้วก็คณะเพิ่นมากันจัดหลายนะแม่คำแปลงเขานะโยมเขาได้อย่างมาที่ตุลุงเนี่ยแจกให้หมดนะมีอย่างแจกหมดนะ กำลังมาก็ดีเขาได้ของดีมานะโยมเนอะนะแจกแจกนะทำบุญเท่าใดก็ฮื้อหมดวันนี้นะท่านครูบาแดงว่าต้องเรียกร้องทุกเพิ่นฮื้อจะฮื้อเอาเถอะนี่นะเอาอีแม่เขาว่ามานี่ของดีไหมนี่พอรอเจ้าหมูกะเดี๋ยวรอเจ้าหมูก่อนใจเย็นๆตุลุงก็หม้อแล้วไปนี่หันเปิ้นโจกขยังเปิ้นโจกสั่งบะหูนี่วันนั้นหันอีแม่โจกขยังก็เย็นนานโจกออกมาเป็นว่ามูลีว่ะ กำลังจะดูดมูลี ตาตุลุงนี่ติดปุ่นเนาะเอาเขาได้ของดีมานิยมเนอะศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายเอาอย่างเอาผ้าอย่างเอาทำอย่างก็จะเอากะอย่างผ้าเนี่ยอันนี้กะเอาตามเจตนาละไปได้ก็ได้มันเป็นอย่างนั้นไหวมาเอามาคุณนั้นเลย
ต้องผู้จ้างก็ได้เอาไปอย่ามาลุงใจดีนี่ไป เดี๋ยวจดชื่อกันจดชื่อจดรวมกันเลยจดรวมกันเลยอยู่บ้านใดเขาเคยหูพิกัดอยู่บ้านใดนะจดก่อนเอารวมกันให้เนาะสาธุสาธุอนุโมทนาเนได้ห่วมทำบุญวันนี้นะศรัทธาญาติโยมสายดอยสุเทพมาแล้วท่านพระครูใบดิกาประเสริฐปสันโนวันนี้เพื่อนเอาเต็นท์มาจะนอนนะก็เดี๋ยวจะได้กางเต็นท์ด้วยเพื่อนครูบาแดงก็จะนอนวันนี้ครับต่อไปขอประกาศรายนามเด้อสายบุญมาดำแล้วสายบุญต่ออายุนี่เพิ่นว่าทำบุญต่ออายุแม่ขันแก้วแม่ขันแก้วยิ่งพนมยิ่งพนมนะอันนี้นามสกุลเป็นแม่จ้องดอยสะเก็ดที่แม่ร่วมทำบุญดอยนางแก้วม่อน42เมืองพระธาตุ42เมืองยอดชัดจ้อฟ้าปราณลมเด้งรวมทั้งหมด500 บาทเด้อสาธุสาธุเด้อประกาศก่อนมาเอานี้ก่อนมาเอาคนผื่นคนหมดเรื่องอะไรสีได้เกิดสีได้เลือกเอาอีแม่ขันแก้วนี่ก็ทำบุญ500 บาทสาธุสาธุทำบุญไว้ไปหน้าอุทิศบุญกุศลไปหาเทวบุตรเทวดาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีทั้งหลายทุกดวงวิญญาณเอาไปหลายๆเอาไปเผื่อกันมัดที่ชัดเจ้าแม่ครูว่าใครจะเอาพักหนอกไปทำโฮงทานก็เอาไปเด้อพักหนอกนี่จัดหมอเพื่อนเอาใครจะเอาพักหนอกไปจอเด้อไอ้วะใช่ก่ะพักหนอกเพื่อนเอากับทำยังนู่นนี่ฮะแต่พักหนอกนี่แก้ช้ำในเอาเลยเอาไปหลายผืนว่าเปิดลูกเปิดหลานอธิษฐานยกมือไหว้ไปทางปุ้นหน่อยกะพี่ยกมือไหว้ทางพระธาตุขออธิษฐานขอข้าพเจ้านี้จะไปมีโรคภัยไข้เจ็บอย่างเด้อหิมากาขึ้นอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงก่อห้ามไปนะอันนี้คณะของบ้านหลองเด้อผู้ช่วยไวยพจน์อันนี้ผู้ช่วยเด้อพรหมเรืองฤทธิ์พร้อมด้วยครอบครัวแม่จันฟองแม่ประนอมเด้ออันนี้เพิ่นมาร่วมทำบุญท่านผู้ช่วยเด้อสาธุสาธุอนุโมทนาก็เดียวยังพอด้วยนะเด้อแจกคือผู้ช่วยอยู่คะแนนทำบุญบรรลับต้นหอมถึงจะไหลก็เดียวโฮงทานใดเนอะญาติโยมแม่ครูธนวันว่าถ้าไปเขาได้พักหนอกมาเอาได้เนอะโดเป็นมัดจะใหญ่นะพักหนอกใบบัวบกแก้ช้ำในนะเอามัดได้ไหมปรารถนาเอานะบุญกุศลได้อภิบาลปกข่มรักษามูระศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอยู่ที่นี่ที่มกั้นเหรออันนี้ดึงวันไผ่ก็แค่มาอยู่อ่ะอันอะไรก็ดึงตูอาโลอาโตนปลาเขียวหวานมาเดี๋ยวที่ดูพ่อบุญธรรมยังปิกเด้อมันม่วนตุ๊นี่นะพ่อบุญธรรมนี่มันปิกเด้อนะมันอยู่กับม่วนปฏิกิริยาไงใครมาบวชอยู่นี่ดูนี่พ่อบุญธรรมสั่งคำฟันเปิ่นได้มายังมีอยู่นะโยมเนอะใครจะต้องการพยัญมหานิยมแล้วก็เรียกทรัพย์เรียกว่าพยัญปกป้องคุ้มครองป้องกันเขียวคาดปลอดภัยอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกโดยตุอุยเฮาเนาะท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินพระครูชลทานพิทักษ์อภินันทนาการสำหรับพี่น้องที่ทำบุญเนาะบัดนี้คือปู่จานะถ้าทำบุญนี่ก็เอาไปนะอันท่านผู้ช่วยเดี๋ยวมาเอานี่กำมาทุกคนจะแจกให้หมดนะที่ได้ร่วมทำบุญด้วยกันท่านผู้ช่วยเพิ่งมาตอนบ่ายย่ำบ่ายแล้วก็เที่ยงป่ายถ้าใครอยากกินข้าวก็เจิญได้เนอะนะองค์ตาลก็ยังเหลืออยู่เนาะตอนนี้ตังจุดพิธีกวนข้าวทิพย์
ปิ้นก็กวนอยู่ฮะนะกวนเข้าติบกวนเข้ามัทุปยัตเดี๋ยวนี้กวนทั่วเป็นทั่วเป็นงาคั่วแล้ว คั่วให้มันพลอยแต่เบิดนี่ก็จะได้กวนเข้าติบให้มันพลอยให้มัน มันพลอยนี่ภาษาไทยเขาว่าไงนะพลอยเหมือนข้าวเกลียบโอ้กล้วยฉาบมาดำแล้วดูแม่รัตนาอะไรผู้ช่วยมาเดี๋ยวแจกให้คู่คนเลยเนี่ยอันนี้เก็บไว้ดีๆนะปกป้องคุ้มของป้องกันแคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้เอาให้เพื่อนกันผู้ช่วยให้เพื่อนกันอันนี้เอาไผ่มันนะเก็บไว้แต่ไปบอกไผ่เนี่ยหูกับ2 คนนี่นะเดี๋ยวแหมสั้นเนาะเดี๋ยวเอานี่อันนี้ประเด็นเป็นยังไว้หัวเตียงกันเนอะไว้หัวเตียงนี่ก็ท่านผู้ช่วยเปิ้นมาร่วมรำบุญภาคตอนเที่ยงตอนบ่ายวันนี้ก็ต้องขอบคุณนักๆเนาะที่ได้อุตส่าห์ลุกแต่บ้านแต่จองมาขอท่านฟังฟ้าก็ฟังดนตรีไปก่อนดนตรีนักดนตรีกำลังกินข้าวอยู่ ตามมัธยาศัยนั่งพักอยู่กันไปนะในช่วงนี้ในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเปิ้นมาได้แต่ตอนเช้าจะอยู่ถึงเมื่อคืนเพิ่นเนอะแต่ว่าเปิ้นได้มาเพราะว่าแต่ว่านี่งานประเพณีวัดเปิ้นนะวัดพระธาตุจอมพอเปิ้นมีงานส่งน้ำพระธาตุโดยสืบชะตาท่านครูบาเจ้าโดยเนาะแล้วก็แต่ว่านี่ท่านพระครูบวรธรรมาภิรามก็ไปพูดเนาะให้เป็นเก้าเป็นกันนะพวกเนาะเริ่มได้มาทางนี้เนาะแต่ว่าตุลุงเขาได้มาแต่ว่าแล้วมานอนแต่ว่าแล้วครูบา40,000ก็มานอนเนี่ย แต่ว่านี่ดังลูกศิษย์ของครูบาขมูลเพื่อก็มากะท่านปลัดอรุณมาได้นอนคืนเดียวนอนได้คืนเดียวเป็นว่าครูบาเบิ้ลมรณภาพไปครูบาคำมูลวละธรรมโมท่านพระครูในราชธินนามของเปิ้ลก็ท่านพระครูวรธรรมวิรัตนะหรือว่าครูบาคำมูลอายุเปิ้ลได้อยู่71 พรรษา51นี่ค่ะเนาะแต่ละสังขารไปติดเตียงมาเมินเนอะนั่งเก้าอี้นั่งล้อเข็นมาตลอดหลายปีนะครูบาคำมูลเนี่ยนะเป็นนอนห้องยาก็หลายคืนนะแต่ก่อนนี่เปิ้ลก็เป็นนักเทศอย่างตุลุงทองนะเปิ้ลเป็นลูกศิษย์ของตุลุงทองวัดโสพนารามเนาะแล้วก็ได้เทศน้ำเทศธรรมเทศธรรมทุจกศิษย์กลกุฏิตุลุงทองเนาะตลกปกฮาแล้วแฝงด้วยคติธรรมเหมือนกับตุลุงทอง หลังจากที่เปิ้ลเทศอยู่ข้อมวอดในวงการนักเทศมาเมินกันนะจนได้ละสังขารไปเมื่อตะวานี่นะฉะนั้นก็เนี่ยอันนี้จังทุกขังอนัตตาเนาะจาติจัลลาพยาธิมรณะนะบอกว่าหน่วยงานใดอยู่สังคมใดสังคมผ้าเหลืองก็ดีสังคมครูสังคมชมรมกำนันชมรมผู้ใหญ่บ้านชมรมดาราก็แต่ว่าวันซืนก็พระเอกตลอดการสรพงษ์ชาตรีอันนั้นอายุ71เหมือนกันนะได้ละสังขารไปปุถโทษสมัยแต่ก่อนนะพุทธนอจากการพระชมกับภาพยนตร์ไทยประเภทบู๊ดูกันมันห้ามมันประจันบาน บทบาทการนำของพระเอกสรพงษ์ชาตรีจารุณีสุขสวัสดิ์แต่ก่อนเพิ่นคู่กันลูกสรพงษ์ชาตรีเนาะแล้วก็สมัยเก่านะสมัยอีป้อยแม่เฮามิตรชัยบัญชาเพชรชลาชวราชนี่มาแต่ยุคหนึ่งยุคสมบัติเมธานีสมบัติอรัญญาอย่าดูเพิ่นมีกู้กันนะอย่างท่านพระครูบามามก่อนในโตเพิ่นข้อมวอดในวงการนะเพราะว่าจะเป็นเรื่องดิสโกเทคเคลื่อนที่เจ้าพ่อแห่งวงการเครื่องเสียงนะครูบามานี่โทษสมัยแต่ก่อนนี่ตู้ลำโพงกำสังกานี่เปิ้นจัดการหมดอ่ะนะทีมงานของเปิ้นมีออกคอนเสิร์ตการเนี่ยได้หมดอ่ะ เปิ้นข้อมบอดในวงการเครื่องเสียงมาเมินอ่ะจังนังกังแปงกานี่
หนังกลางแปลงก็เปิ้นภาคก็เป็นนิมนต์ไปพอคนภาคหนังบุ่นก่อนนะที่ยิ่งเปิ้นหูข้อมูลคนในบ้านนั้นลุงหนานนั้นกาไอ้คนนั้นกามีซอยกาเนี่ยเอามาภาคเอามาผสมลงในกันนะพุทธสม่วนแต่หนังภาคก่อนนะภาคเป็นเมืองกาไทยป้องกามันม่วนในสมัยหนังไขยาหนังกลางแปลงแต่ก่อนเนาะก่อนนั้นมีหนังกลางแปลงบริษัทอย่างบริษัทน้ำยาบริษัทยากาตรากระต่ายบินบ้างกาบริษัท BN หัวเนาะมีหลายจากนั้นก็คณะสดาเนาะย้อนยุคสมัยแต่ก่อนบัดเดียวนี้หนังนี่มีไปพอแล้วสดาเนาะหนังนี่มันก่อนอย่างมาแปะมันก็โทรทัศน์เอาเข้าโทรทัศน์ก็มาการอย่างก็มาการมือถือ มันมีในมือถือหมดนะเพราะว่าหนังสือพิมพ์ก็ในมือถือหมดคอมพิวเตอร์ก็อยู่ในมือถือเขาจะพอบอลก็พอมยำต้องพอในทีวีพอในมือถือนาฬิกาก็ต้องไปพอนาฬิกาแขวนพอในมือถือเนี่ยแม้แต่ว่าจะแยงแว่น ก็แยงแว่นในมือถือก็ได้นะสดาดูมันฆ่ากันนะสดาเนาะเนี่ยคนเขามาตกงานอย่างเงี้ยเนาะเอาแล้วเนอะตอนนี้จุดนัดพบรับเหรียญวัตถุมงคล เอาเก้าอี้กันไหมครูเอาเก้าอี้อ๋อแล้วแถมบึดนี่ครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการก็จะมาแถมนักอยู่มีท่านพระครูนั่นเป็นท่านพระครูหลายพระครูปริยัติชัยวัฒน์เปิ้นก็จะมาแถมบึดก่อนท่านพระครูปริยัติรัตนโชติท่านพระมหาเสาแก้วก็จะติดตามโดยมาท่านพระครูปลัดนัตพงศ์เพิ่นก็จะติดตามลามโดยมาแถมเนี่ยเดี๋ยวนี้ครูบาสมานครูบาคัมภีร์เพิ่นมาตั้งแต่เมื่อเจ้าแล้ว เพิ่นมาตั้งแต่เมื่อเจ้าแล้วเนาะแล้วก็ตังครูบาอาจารย์ทำร้ายตนนอกภาคตังเพื่อนะตังเวียงป่าเป้าเนาะแต่บื้อเนี่ยหรือว่าวันพวกนี้ก็จะมีเนาะป้อบุญเย็นเขาวิชาเถินแล้วก็ตังแม่จีรพันธ์โมป้อเขาทั้งพูดนะพูดหลวงน้อยเขาเพื่อนก็จะมากันเนาะจะมากันนักวันพวกนี้คนจะนักเนอะโยมเนาะภาคตอนบ่ายนี้เขาจะมาก็มาแถมเนาะมาเป็นการจุดนัดจุมนุมนะอยู่กันมักปอกวนปีหูสองน้องหูหนึ่งไปเนาะอย่างเผาน้ำก็เผาไปด้วยแต่วันพวกนี้มีฟ้อนหลายคณะเนอะที่เพิ่นจะมาฟ้อนกันนะมีตึงฟ้อนดับฟ้อนเจิงตบบับผาบพอน้อยพอนานจะมาตบบับผาบฟ้อนเจิงเนาะเอาน้ำมาผะเอาน้ำมาผะมาฉีดน้ำไม่ดับพิษฝุ่นเอาน้ำแพทด้วยเอาน้ำแพทโอ้วันนี้ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมพระท่านเลขาโดยเนอตั้งแต่ตะวามาแล้วพระนั่นเลขามใช่คือเปิ้นเอาลูกเนนเปิ้นมา เอาลูกเนนเปิ้นมาจ้วยโถลูกเนนเมื่อก่อนเข้าใจทำนะแปลงอะไรก็งามแปลงดอกแปลงดวงได้แหงกับเขานะลูกเนนเขาแล้วก็ตุปี้แซมเขาตังวัดป่าแงะโดยนะครูบา40,000แต้มเป็นยังเปิ้นมาติ ช่างติครูบาหลายท่านเนาะได้มาช่วยกันก็ตึงงามแท้เขาก็ว่ากลัวมันเหี่ยวมันม้วยไปเมื่อเจ้านี่ฝนอ่อยไม่น้อย ก็มาผ่านได้เนอะเขาก็จะเอาอันเต็นท์มาปกตู้ลำพงเป็นหนานเดียวเห็นหน่อยเนาะมันตกนักไร แต่ก็ที่สำคัญนะก็หนังสือแจกเนาะหนังสือแจกลืมประกาศไปใจพยายามพวกไว้ประกาศทำก็ได้หนังสือนี้เป็นหนังสือทำวัดสวดมนต์หนังสือธรรมะหนังสือครูบาหนังสือหามื้อจันทร์วันดีนะ
อันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์พระปลัดอรุณเนวัดโสพนารามและก็ท่านอาจารย์ชายาโดยเปิ้นเอามาถึง3-4 ลังกันเนอะนะศรัทธาไปลองไปเรียบอ่านพอนะถ้าว่าติดใจอันใดเอาไปเลยเนอะเปิ้นจะว่าอย่างเอาไปเลยสำหรับหนังสือครูบาเนาะหนังสือบอกว่าจะเป็นชีวประวัติครูบาหนังสือทางทำวัดสวดมนต์หนังสือธรรมะต่างๆนะที่มุมนี่เนอะโยมเนอะมุมทางด้านเหนือนี่นะถ้าไปเขาได้ก็ลองมาศึกษาอ่านเอาเนาะช่วงนี้ก็จะว่างเนอะสดาญาติโยมทั้งหลายในตอนนี้ไว้สานิมนต์ท่านบริการตอนนี้ครับเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงท่านออกจากสถานีเฮ้ยโทษ เสียงจากทั้งเนี่ยโอ้ตุลุงก็ฟังเปิ้นเทศวันพระวันศีลท่านบริการประเสริฐประสันโนนะแล้วก็สวดมนต์เมื่อค่ำยามคืนแรมวันนี้เปิ้นมาในนามวัดพระธาตุดอยสุเทพวันพรุ่งนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดีนะหลวงพ่อใหญ่จากวัดพระธาตุดอยสุเทพนะเปิ้นก็จะมานะหลวงพ่อใหญ่ดอยสะเก็ดก็จะมาจากหลวงพ่อใหญ่เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ลำปูนในพระเดชพระคุณพระเทพรัตนานายกเปิ้นก็จะมานะจะได้เมตตามาในวันพรุ่งนี้เนาะสำหรับพระธาตุเจดีย์นี่ก็สร้างมาก็บัดถึงปีก้าเนาะถึงปีที่ได้รับความอนุเคราะห์จากทางตระกูลกิ่วแก้วคือคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วพร้อมด้วยคณะของเปิ้นนะที่เปิ้นได้มาขึ้นมาสร้างด้วยกันเนาะโอ้เสียดายวันนี้ว่างจะดีแม่ครูเนาะจะได้มีจ้างฟ้อนเอาแม่ครูฟ้อนก่อนไป วันนี้ว่างจะดีวันพวกนี้ก็ศรัทธาสาธุชนญาติโยมก็จะได้ฟังจะได้พอเปิ้นฟ้อนแล้วก็มีตำหลายคณะเนาะที่จะได้มีมาเนี่ยเนาะสดาญาติโยมด้วยตาหน้าปารมีบุญจะเกิดขึ้นได้เมื่อเอาเงินตานจะช่วยกันเด้อเพราะจะแบบเอาป้ายขึ้นจะขึ้นป้ายให้มันบังธาตุทำหน่อย ฮะขึ้นป้ายบังธาตุจุดรับอันนี้กะวัตถุมงคลต่างๆทั้งปุ้นจุดรับเก็บไว้ให้เปิ้นกำเนอะเพราะว่าต่างคนเปิ้นก็มาช่วยการช่วยงานด้วยจิตอาสาโดยบารมีแห่งครูบาอาจารย์พระธรรมได้ร่วมทำบุญกำเดียวไปใครอยากกินน้ำเย็นน้ำเย็นแหละตุ้ลุงเล็กนะตุ้ลุงเล็กเปิ้นตั้งหม้อน้ำยาแล้วเนอะ ตั้งหม้อน้ำยาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะเปิ้นก็จะได้อ๋อครูบามานะเนาะป่าซ่านเวียงกาหลงมาแล้วเปิ้นจะมานอนด้วยพอตี้พอตางเปิ้นเลยเนอะมานอนด้วยกันเนี่ยภาคตอนบ่ายนี่ก็ท่านครูบาวัดปางซ่านเนาะเพียงปรับเป้าเฮาจะไปแงนขึ้นน้ำบนเนอะกลุ่มไว้กลุ่มเกินไว้จะยานโต โอ้เขาท่าดีเนอะกองอำนวยการประชาสัมพันธ์นี่ไปไวนิวนี่ได้รับความเมตตาจากครูบา40,000เพิ่นจัดมาเป็นพิเศษ
มันใจอย่างตุลุงมันเอาบังแดดมะแรงไรมันใจกะ ฮะตอนบ่ายนี่แดดจะลวงน้อยเป็นยังนะเนาะขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ได้เมตตามาภาคตอนบ่ายวันนี้เนาะท่านครูบาได้มาเอาสัพพทนมาตัวยนะเพราะว่าเขาจะต้องใช้สัพพทนหลายตัวอยู่เนอะนะในวันพรุ่งนี้ตั้งบนก็แบ่งกันไปครูบาเก้าเขาก็เป็นเก้าเป็นกันตั้งบนโอ้เดียวกันเนอะใส่เข้าเฮ้ยว 13เจริญปอนฮะโหลแม่อยู่ไหนอยู่บ้านแต่เครื่องเจ็ดพันไรแม่แก้วกะเจ้าอ๋อแม่แก้วยะวาเนาะอยู่นี่อยู่ไหนครับเดี๋ยวพักแก้วยะวาแก้วยะวาเจ้าอยู่นี่อยู่วัดปัตตันเฉลิมใช่อันนี้จุลงเนาะอันนี้ตุลุงยองแม่แก้วอยู่ห้วยละเนาะอากาศจุลงยองอ่ะฮะตุลุงอยู่ห้วยพี่กะตัวดอยนางแก้วพี่กะดอยนางแก้วอยู่กะเจ้ามีคงไปจันนากะได้ดันรถละคนขับที่บ้านประกาศกุ้ยเนาะก็อันแม่แก้วอยู่บ้านนะกะอยู่บ้านอยู่บ้านไว้ทางเหมือนกันเนอะไว้เตรียมทางจะวาง4 โมงได้เจ็ดพันจะวางเนาะมันแรงอ่ะแต่ว่าบอกแล้วครับวันตัววันเนี่ยแต่ว่าก็ได้ยินอยู่เนาะเมื่อเจ้านี่ก็ได้ยินตุลุงเซาเตดอยู่ก้าแต่คือแต่เจ้าแน่เนาะนัดเสียงเมืองมันจะยังอยู่ด้วยน้อยเนาะชัดเจนอย่างนั้นนะแบบนี้เนี่ยชัดเจนดีเนาะชัดเจนมันยงอยู่ห้างกันครับฝนตกก็แม่แก้วทางบ้านห้วยละฝนตกหลายมาแล้วมันจะมาเจอนะจบฝนนะมันถึงคิวเตื้อตั้งใจเล่นตัวก่อนมันถึงคิวเตื้อมาถึงคิวเตื้ออย่างบ้างละผมว่าจ่ายหลังปกติหลังอยู่บ้างวันนี้นะโอ้จะให้คนมีแผลโคจะไปเมืองไหนเนอะแม่แก้วเนอะอยู่บ้านนั่นแหละเป็นหลุมหลบภัยที่ปลอดภัยที่สุดกันน่าละกันอยู่ที่ไหนอันนี้ผมวินาทีนี้แม่แก้วก็ฟังวิทยุเอาเด้อแม่แก้วฟังเอาวิทยุเอาน่าจะโอ้ครัวคนต้องไปไหนอยู่ห้างนั่นเด้อแม่แก้วไปไหนมันได้บอกผู้บอกทางอย่างได้ยังว่าทางอยู่วัดอยู่บ้านนั่นเนาะอยู่วันนี้ลูกนอนจ้าเราได้ไปไหนครับถึงนะฟังไปติ๊กๆเนอะแม่แก้วเนอะยินดีแม่แก้วนักๆเนอะเจ้าบุญรักษาเนอะสาธุแม่แก้วยะวานี่เปิ้นอยู่ห้วยละนะห้วยละอำเภอบ้านโฮงเปิ้นก็โทรมาเป็นประจำตั้งเมื่อสมัยตุลุงทองแล้วดูเปิ้นจังโทรมาถามตุลุงทองนะแกหอมว่าชับเด้อแกหอมฟังตุลุงทองไปแกหอมไปมันม่วนให้ลงพี่น้องต่างห้วยละนะต่างห้วยละปูนอำเภอบ้านโฮงเนาะช่วงนี้ถ้าว่าใครจะโทรมาทักทายก็ได้เนอะช่วงนี้เวลาว่าง มีเวลาว่างจะโทรมาก็089 955 6506รอสายทานบุญตังปุ้นตังดอยสะเก็ดภาคตอนบ่ายนี้จะมาแบบโอ้วันนี้เมืองน้อยมาจัดหลายมากันเนอะฝากซองกับท่านพระครูมาจัดนักตุลุงอ่านไปตะกี้แล้วนะพี่น้องต่างเมืองน้อยตำบลแม่เจอเมืองน้อยเนาะเจริญปอนไว้สาครับไว้สาฮ้อนกับบนดอยท่านเจ้าโอ้อันนี้ตุลุงแดงเพิ่นหูจักว่าไผวะโอ้ท่านตุลุงแดงเพิ่นเปลี่ยนชื่อเป็นพระครูโจรเพิ่นเป็นหูจักจังไดตุลุงแดงวันฮือเนอะจะขึ้นไปมีทำ2 วันอยู่
แต่เดี๋ยวพระตุลุงแดงลุงยองน่ะจะเหมาไว้บุกเดียวลงหนึ่งลำรถเนาะ ได้เลยได้เลย แล้วตุลุงก็ปูไปผมก็ฟังนั่งเจ้าหลังจากที่ไปพบปะหมอเจาะเลือดประจำปีแล้วก็มานอนพักผ่อนฟังลุงท่านอารมณ์ชาติมาฟังลุงท่านพวกผู้ชน ตุ แต ลุ ก ง โคนดีๆไปโต๊ะเนอะ ตุลุงเล็ก ไปทางอื่นเดี๋ยวไปฟัง ตุลุงเล็กประมาณ ไปอะ พอสุ่มไฟแล้ว ตุลุงเล็ก ผู้ชนแข็งแรงได้สุดยอดว่ากันได้ปะกันดีสักกรรม อ๋อ เป็นเลื่อนเวลาก็เลยไปจ้างที่วัดต่อไฟบ่อทองนั่นกันทุกอันทุกสวัสดีครับ แต่ว่านี่มาถึงนี่ก็3 โมงแล้วกันเพราะว่า แล้ว มา แต่ที่แจกอย่างแจกของนี้แจกฟรีตลอดการอ่ะมีการที่ตุลุงแจกอ่ะ มีกันพระยันของครูบาดอยครูบาแดง เขามีทำยากผมบอกผมนึกได้ละแจกของดีมีฟรีตลอดงานหนึ่งแจกคำอู้คำจัดแจกเทศนาธรรมออกอากาศประกาศเสียง มี ออกเครื่องวิทยุในของดีแท้ๆเนี่ยเป็น มี ผู้ประ ผ้า ธานคนได้ยินเนาะ มีพระ เท แผ่ วบุตรเทวดาบุตรเทวดาจดเอาลายหมายเอาชื่อเจ้าสถานทั้งหลายที่มาห้องกินห้องจานวัดพระธาตุสีตรงเมืองไงเนาะ ครับ ทานมาได้ขึ้นสวรรค์ได้เนอะทานยอดทานให้ปัญญาเทียบแหลมเลยเนาะ ทานเอาไว้ติ๊กไปหน้าห้องไว้ปัดเดียวในห้องไว้ปัจจุบันทันดวนห้องเนาะกินบุญตันปุกปักรักษาบรรทัดโลกโควิดธรรมาม่อน42 เมืองเนอะครูบาแดงครูบา40,000ตุลุงยองท่านพระครูทั้งหลายอยู่ท่านละสบายไว้สา โอ้ครับขอบคุณครับโทษพ่อหลวงพ่อมานิดถาวโลเพื่อจะมาวันที่20บ่เด้อ ก็ของฝากมาตัวนี้ลูก เจริญปอนโยมจะทำบุญกัน เจ้าตุลุง โยมทำบุญได้เลยเนอะทำบุญได้เลยเดี๋ยวแจกของดีด้วยนะแม่อยู่ไหน แม่เจ้าอันจะได้คนนึกฝันคนปิ๊กแล้วแต่ แม่น เจ้าแต่อันปิ๊กมาหนึ่งถึงบ้านได้หรออันเจ้าอันนี้ร่างกายมาให้สบายก็ได้ได้ไปกับกิจกรรมจะได้ปะท้อเอาก่อยอันมาปักอธิวัตรบาทเอาเนาะ อากาศได้กัน พระเจ้าฟังอยู่ก็ยินดีกับแม่นักด้วยแม่เนอะ เจ้า สาธุบุญรักษาโยมเดี๋ยวมาเอาของดีพี่น้อยโยมเนอะร่วมทำบุญเปิ้นฮื้อถึง100เอาฮื้อของดีเปิ้นด้วยญาติโยมเขาได้ของดีมาพี่นะจะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนเดี๋ยวตุลุงอ่านก่อนเอาของดีไปเกิดวันอยู่บ้านใดพี่น้องสันกำแพงมีครอบครัวของนายสมบุญอินแก้วตาแก้วอินตาสุมาแล้วแก้วอินตามาจากสันกำแพงเชียงใหม่โยมอธิษฐานจิตใส่เลยอธิษฐานจิตใส่ในหีบเลยพอจะโทรมาก็โทรมาอันนี้เป็นแม่พรยายพรเจริญพร ราชการเจ้าพ่อครูชื่อดู เจริญพรเนาะยายพรจากสันกำแพงล่องบัวแดงบ้านเดียวกันเป็นล่องบัวแดงบ้านเดียวกันนี่ไอ้สมบูรณ์น่ะแก้วอะไรวะแก้วอินตาเนาะมุจักยายพรเนี่ยเปิ้นก็มาทำบุญเนี่ยนะแจกของดีให้เปิ้นไปละนะอยู่ใกล้กันก่อนพี่อยู่ใกล้ก่อนเดี๋ยวฝากของดีให้เปิ้นยายพรเดี๋ยวจะฝากของดีให้ยายพรด้วยเนอะไอ้สมบุญกับแฟนเปิ้นมาทำบุญไปละบ้านเดียวกันเปิ้นนั้นทำบุญฝากของดีไปให้เราเนอะฝากของดีให้ยายพรแล้วเนอะเจ้าแล้วยายพรจะมาเมื่อใด มาก็ถึงฝากขึ้นแล้วนะเจริญปอนเจ้าตุลุง อันนี้แม่ยายอวนนะ เจ้า แม่อวนจากร้องกล่องเข้า เจดีนะตุลุง สันกำแพงร้องกล่องเข้าสันกำแพงเนาะ
ฟังชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ เจ้าชัดเจนดีเจ้า อ๋อ ฟังกับเจ้ามาแล้ว แม่แม่นางอวนลองของ อำเภอ เขา เดียวกันเนอะถึงจะพอนะ นะครับขอบคุณเนอะยินดีเนอะบุญทังษาเนอะแม่เนอะสาธุสาธุวันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูปริยัติรัตนโชติอาจารย์มหาเสาแก้วได้เมตตาเดินทางมาแล้วนะครับเนาะเจริญปอนเจริญปอน ไว้จ่าเจ้า แม่อยู่ที่ไหน โอ้ยแม่อยู่แม่โจ้ แม่จ้องดอยสะเก็ดท่านเนี้ยท่านเหนื่อยกว่าวันไม่ลอยไปที่โดนตีร้อนห้องกะ อ๋อดนตรีเปิ้นพักยังอยู่เปิ้นกินข้าวอยู่เนาะ อ๋อเนี้ยจะได้เหนื่อยหายเหนื่อยอ่ะ เพราะว่าจะได้ตั้งในตัว บันเนยมันถึงสู้ไหมเพราะว่าตุลุงอู้ไปมันได้สตังค์แล้วดนตรีนั้นมันถึงเสี่ยงอยู่แล้ว แล้วมันเหนื่อยเหรอ ถ้าว่าตุลุงใกล้ไหมเดี๋ยวมาหามาเปลี่ยนนะเมาะ เจริญปอน ที่บ้านจะได้ตายทำไม่ง่ายเลยได้ตายตัวโควิดต้องไปไหนอยู่วัดฮะเนาะอยู่บ้านฮะเนาะดื้ออยู่ข้างกำแพงฮะเนาะฟังเปิ้นเอาเปิ้นถ่ายทอดเฮ้อยู่บ้านนะจะไปไหนอ่ะอยู่บ้านฮะเนาะยายพรเด้อก็แบบเดี๋ยวแก้เข้าไปโควิดอีกอ่ะโควิดก็อยู่ห้านนะเด้อต้องมาอยู่ฟังอยู่บ้านนะเด้อประมาณแบบนี้แบบนี้อันยังแบบนี้มีใครขับมันฟังบอกหุ้นเรื่องเฮ้ยสดๆมันเหมือนอยู่ในห้องส่ง อดอัดขอบคุณเนอะท่านรับของดีเนอะฝากไอ้สมบุญไปละฝากยันไปเนาะเจริญปอนถ้าว่าตุลุงใกล้ไปเดินมาหาครับเดี๋ยวนะอาจารย์ลุงครับตัวลุงมานิดไผตัวลุงมานิดพ่อบุญมีเด้ออยู่ทางใดพ่อบุญมีโอ้พ่อบุญมีรัตนคำแปลงเมืองกลางได้ยินว่าจะตัวเป็นจิตนะวิทยาเกียร์น่ากะสวัสดิ์วางก่อนเนาะท่านดื้อขอบคุณพ่อบุญมีนักดื้อเป๋จ่ายท่านดื้อกับว่าโอ้สาธุก็พ่อบุญมีอู้นี่นะคนอยู่นี่มีเป็นร้อยป่ายพวกไม่ได้ยินโม้เอาออกเครื่องกันนะ เอาออกเครื่องกันนะก็ไม่ต้องกลัวเนาะเอาอู้เป็นน้ำเป็นธรรมอยู่ดีมีสุขโอ้โยมจะทำบุญมาเจ้ามาเลยสาธุเดี๋ยวแล้วเอานี้ไปมัดด้วยเนี่ยนี่นะเอาเลือกเอาไปเกิดสีอย่างมัดที่พัดชัดนะเอาห้อยฮะนะเอาไปด้วยเอาไปด้วยคนอ่านสีได้ก็ได้เอาไปนะนำหน่วยความ ตุลุงเล็กดังไฟแล้วตุลุงเล็กดังไฟแล้วหน้ากากไปหอบเอาหลวคนเดียวเขาก็ดูมาแรงน้ำใจยาก็ยาตุลุงหลวตุลุงก็เมียตุลุงได้ไปเอาตองห้อยตุลุงเล็กเอาไว้ย่ำช่วยเพื่อเอาหลัวมาพ่อโอ้เป็นน้ำใจเพื่อนมองเด้อตุลุงเล็กลงมาตองห้อยบ่ดูไม้ไต่ขาที่อันไหลครูบา40,000นอนไม่ซ้ำนักว่ะหลัวนั่นก็โตหิมดีกับเจ้าฝนตกปกไปอ่ะเป็นกู้เป็นกีมกันไปเนอะสดาเนอะนะเปิ้นก็มาอยู่เรื่อยๆบักขาดสายนะญาติโยมไผ่ข้าได้ของดีไม่มีขายถ้าไปข้าได้ก็ปู่จาเอา อันนี้ก็ยกเฮิ่มได้ก็มีเนาะน้ำใจเนอะนี่นะน้ำใจของครูบาดอยครูบาแดงที่ผ้ายันสองดอนะครูบาสองดอเปิ้นมีน้ำใจแท้ๆญาติโยมอุตสาห์ลงอักขระพยัญชนะอักขระตัวเมืองล้านนานี่เป็นพยัญ
เป็นว่ามหานิยมแล้วก็เดินทางไปไหนไปป่าไปเขาไปดอยไปอย่างก็แคล้วคลาดปลอดภัยเอาไว้กับรถกับลาไว้กับร้านค้าหน้าต่างร้านค้าร้านขายค้าขายไรล่องการแม่นไข่หมานอิปันมาหาปันได้เงินไหลนองทองไหลมาด้วยอันนี้ถ้าตามเจตนาไปตุลุงเนี่ยตุลุงผมจ้างว่าใดเนาะจะได้ไปกว่า100พอดีอยู่ กุ้มกระพาไปก้านน้ำมึกไปแต่ครูบาแดงว่าน่ะ โอ้เข้ามาหรือยังเนี่ยพี่ไอพี่หนานเมื่อโกนเขาทิพเนี่ยดูปะหอนต่อ โอ้ยเขาก็รับหาย อันนี้อันนี้ก็มีน้ำใจระเมาะเปิ้นโกนเขาทิพอยู่นี่จะเบิร์นมีไปเอามาสักกล่องได้ลงไปคนเดียวเจริญปอนข้าพเจ้าจะรู้ฟังอยู่เนอะแม่สมพัฒน์กะเจ้าตาฟังทั้งเมื่อคืนทั้งเมื่อจับฮะแต่คืนกับฟังแบบเมื่อเช้าไงโอ้ทำซองทำไปฟังแต่เล่นฟังอยู่เจ้าทำ2 วันก่อนนะแม่เอ้ยสุติวงศ์ก็ไม่นี่หรอเพิ่นมาแป่งดอกโดยมาเลี้ยงเพลงโดยฝากอันทองไปเจ้าเป็นยังอยู่บ้านก็ดึงหันอยู่บ้านก็ดึงหันเพิ่น2 กล้องหมดอ่ะตะกี้ไปมาน่าจะพ่อสักบานเจ้าขอบคุณแม่สมพัฒน์เนอะสาธุครูบา40,000ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าไผ่มาซ้อหาครูบาแดงที่หมูเตี้ยหมูจักอะไรไหนเพราะอย่างใด เพราะว่าเป็นชุดกั๊กชุดเข้มมันมีแล้วเปิ้นเปลี่ยนผ้าเป็นชุดราชนิยมแล้วนะโอ้เปิ้นนุ่งดังใดก็เพาะมรดนะตั้นครูบาแดงพระครูโจรธานี่เชื่อแต่เลยเนื้อสถานเนื้อไปไหนเปิ้นว่ายศถาบรรดาศักดิ์เอาไว้วัดบุ้มมาสักยังไผ่คือผมเป็นประธานผมถึงทำนะผมเดินได้ไม้กวาดก็กวาดว่าหน่อยเปิ้นมีน้ำใจเนอะไม่มีการถือยศถือศักดิ์ถือเนื้อถือตัวเป็นกันเองนะแต่นักเลงพอตัวเนอะ นี่น้ำจิตน้ำใจสวาธุเจ้าเฮาเนาะทำบุญโอ้ตุลุงเล็กเอามาถวายครูบาแดงสักหน่อยเหรอโอ้เป็นว่ากำลังจะต้มน้ำ ตุลุงเล็กนี่ก็พุทธจิตอาสาเนอะไปแผ่วเจิงแสนไปแผ่วต้าตอนพ้นมาแล้วเนี่ย ไปแผ่วต้าตอนมาแล้วแม่รัตนาเขาแม่ครูเขาเพิ่งก็กำลังแปลงอันนี้กูมั่นปอพาดแพร7 สีมณี7 แสงเนาะกูมั่นปอแล้วตอนนี้ท่านครูบา40,000เพิ่นได้ว่างเว้นแล้วตุลุงก็จะพักยอบยั้งกินน้ำเหมือนกันมั้งด้วยฉันน้ำเหมือนกันตอนนี้เช็คระบบแล้วดังแบบเมืองฝางดังแบบแม่แจ่มดังแบบเมืองลีบเนอร์นิมนต์ท่านอาจารย์ครูบา40,000ครับก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาสถานโยมเนาะตุลุงยองบนก็วาระศีลบนเหลือล้ำนะตะกี้นี่อยู่ได้เพราะเมียงนะ ไปปะเมียงอยู่นั่นถุงตึงเกลือเอามาเฮ้ยโอ้ดีอกดีใจโอ้เหมือนถูกรางวัลที่1อีกว่ะตุลุงยองนี่อยู่ได้เพราะเมียงเนอะตันใดที่มีเมียงทุเมียงทอเมียงนี่เอามาฝากตุลุงยองได้นะเมียงส้มซ้ำเมาะเมียงฝาดตาแกว่าอีนะเมียงอ่อนกับเหมาเอาเมียงหมอกหมังเนี่ยอีนะก็อนุโมทนานะทุกท่านเนอะได้ร่วมทำจะขึ้นไปกราบพระได้โยมนะพระเจ้า42 เมืองเนอะดีพระประจำม่อนวัด42 เมืองนี่แหละก็ใจชื่อของท่านเรียกเป็นม่อนพระเจ้า42 เมืองเพราะว่าสถานที่นี้ประดิษฐานเมื่อนานกาเลละเพราะว่าปี2519ดูโอ้อาตมากี่ขวบเนี่ย8-9 ขวบอยู่กับหาก็มาถึงปัจจุบันวันนี้ก็อย่างที่เราทราบกันดีเนาะเป็นสถานที่ก็ช่วยกันขนาดนักนะสถานญาติโยมเฮานี่นะช่วยกันแล้วก็ช่วยกันแหมวันนี้ก็ลังไหลกันมาทยอยกันมาไก่สุดตะกี้ที่โอ้ถึงละปูนี่คือเมืองลีเนอะเมืองลีเจียงใหม่ไก่สุดก็แม่อายฝางมาจากเจ้าเนาะโดยแม่จงดีกันมากันป้ากันมาโดยเฉพาะกลุ่มของแม่จงดีนี่เพิ่นก็ว่าได้ทำบุญนี่เป็นหลักแสนก็อนุโมทนาเนอะ
เงินทองเป็นของนอกกายเนาะแต่จากนี้ทั้งนั้นเฮาก็ต้องใจเงินใจทองแหละแต่บางอย่างมันก็ต้องเอามาจุนเจือครอบครัวเอาใจกินใจจ่ายพ่องนะอันนี้หันหมูแน่กับแต่นั่นเข้าก็ยังมาเด้อก็เข้ากองอาตมาสั่งไปแล้วนะหมูแน่ก็แต่นั่น นะอันนี้ก็คณะแห่น่าจะศิลป์เชียงใหม่ขอบคุณตุปีตุน้องขอบคุณครูบาอาจารย์ขอบคุณพระมหาเถระที่มาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะโดยเฉพาะวันนี้ท่านพระครูเลขาแต่งดอกไข่เมาะนะงามมีขาตั้งโดยนะเอาลูกพระลูกเนนโรงเรียนป่างิ้วปริยัติศึกษาอำเภอเวียงปะเป้าก็ซึ่งอดีตหลวงพ่อเจ้าคุณทรัพย์นรินทร์โทหรือว่าพระสุนทรปริยัติวิกรมเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสอยู่หันแล้วก็หลวงพ่อเจ้าคุณทรัพย์เนี่ยก็มาริเริ่มแปลงนี่แหละแปลงวันพระศรีสองเมืองนี่แหละฉะนั้นโอกาสวันหน้าก็จะได้สร้างรูปเหมือนเนี่ยรอรูปเหมือนครูบาอาจารย์พระมหาเถระผู้ใหญ่ตุลุงแดงตุลุงดอยบอกว่าโอ้อาจารย์มันโยงมันก็ว่าเขาเอาเป็นตองดีกว่าถ้าเป็นไบเบิลการ์ดวันหน้ามันกร่อนอยู่เอาเป็นตองไปเลยนะก็จะรอศรัทธานาบุญเขาก็ร่วมกันเด้อวันหน้าเมื่อไรก็จะฟังข่าวไปตั้งสถานียุขึ้นไหนก็ตามนะจะรอรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อดีตเจ้าอาวาสวัดอุปาคนบักเก่าของวัดอุปาแล้วก็ชื่อวัดผมเรียกวัดบุพารามนะแล้วก็อดีตเจ้าหน้าอำเภอเวียงป่าเป้าเอาสาธุคุณโยมนะเจริญเนอมาตั้งใดนะอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเจ้าอดีตเจ้าวัดป่างิ้วอันนี้แต่ก่อนนี่ก็สำนักศึกษาบาลีนี่โอ้ดังไปทั่วประเทศนะฉะนั้นสถานที่นี้ก็เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาว่าเฮาท่านทั้งหลายนั้นได้ร่วมด้วยก่อสร้างห้างแปลงกันมานี่ถ้าอู้กันตามความตรงจริงๆก็ทุกบาททุกสตางค์มาจากสถานญาติโยมนั่นแหละนะมาจากสถานญาติโยมก็ครูบาอาจารย์ตัวอย่างห้องน้ำนี่ครูบาอาจารย์เป็นข้าสงฆ์องค์ข้าเจ้าเปิดก็ยังออกเงินอย่างครูบาคัมภีร์นี่นะเปิดก็ออกสตางค์ปัจจัยอันตีไม่ได้ถวายมาจ่ายก็มาทำเป็นห้องน้ำนะห้องละ8,000นะถ้าจำผิดนะก็อนุโมทนาครับเนาะในส่วนบุญต่างๆสาธุคุณโยมเนอะนะอนุโมทนาบุญเนาะเดินผ่านไปผ่านมาแวะก็เจริญพรนะการนมัสการด้วยความเคารพนับถืออันมีอยู่ในจิตในใจเฮาชาวพุทธเนอะนะเอาละในส่วนของพระธาตุนะที่เฮาย้ำน้ำหนาเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์แหละนะเมืองเหนือล้านนาบอกว่าจังหวัดไหนก็ต้องมีธาตุนะบ้านเฮาห้องธาตุแต่ทางภาคกลางห้องเจดีย์นะก็เป็นที่ประดิษฐานนะอยู่ประจำกับวัดบาอารามกาสถานที่ยังเช่นเมืองกรุงกามเชียงใหม่เนี่ยเขาจะหันธาตุเก่าในเมืองเชียงใหม่ในเมืองเชียงไฮ้เนี่ยเชียงไฮ้นี่นครโยนกสถานญาติโยมนครโยนกโอ้โหนะธาตุเก่าเก่านะก็เรือหันแต่ซากบางองค์ก็ยังสมบูรณ์อยู่นะบางองค์ก็โดนเจาะโดนอย่างไปล้มละลายลงมาเหลือกระต่อก็ยังก็ไปถือว่าเป็นธาตุเก่าเป็นวัดเก่าเป็นที่อยู่เก่าของคนบักเก่าที่เป็นบ้านเป็นเมืองมาถ้าทายโยมเขาจะสังเกตดูได้ไหนดูได้บดินกีนะฐานวิหารฐานกุฏิศาลาอย่างนี้นะอันนี้ก็ถือว่าพุทธศาสนาเขาเนี่ยรุ่งเรืองมา2,652 ปีละถ้าทายโยมนะก็ทำให้เขานั้นได้ทำติดต่อกันเป็นเพราะว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันดีอันงามของศาสนาพุทธเราสิ่งที่เราได้ศึกษาเรียนรู้จากน้ำธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ได้เผยแพร่ไปทุกทิศทุกด้านบ่เดี๋ยวนี้ก็มีสำนักสงฆ์มีสำนักปฏิบัติธรรมมีต่างๆหลายอย่างนะแม้กระทั่งเจ้าบ้านก็ไปบวชเป็นชีพราหมณ์พ่องนะอันนี้ก็ถือด้วยความเริ่มใสบางพงท่านอิสระหมดเลยนะช่วยเหลือวัดอย่างเดียวนะอันนี้ก็น่าอนุโมทนาสาธุและบางพงท่านที่เคยเป็นฆราวาสนะจบเกษียณจาก
ราชการมาบ่าทำการทำงานละขอพักยังเอาหัวใจฝากวัดหัวใจถวายหลวงพ่อว่า ถวายหัวใจถวายหลวงพ่อก็ว่าบวชเรียนเป็นตุ๊อุ้ยตุ๊ปูนะอันนี้ก็ดีนะเป็นสิ่งที่ดีที่งามนะจากนั้นก็สถานที่ต่างๆนี่เราก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันดูแลเนอะศูนย์เรียนรู้การศึกษาม่อนพระศรีสองเมืองนะตรงนี้ซึ่งเราก็ครับโอ้สาธุอนุโมทนาสาธุพ่อหลวงบอยเนอะพ่อหลวงบ้านขุนลาวอยู่ลายนี่หลังนี่นะรับเป็นเจ้าภาพข้าวต้มถวายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าครูบาอาจารย์ที่มาพุทธวัดประจำพุทธวัดปฏิบัติธรรมจำอยู่ในป่าอาตมาภาพอยู่ในป่าโคนะเข้าไปจะหันเต้นสีแดงในป่าโคนะก่อนอนุโมทนาสาธุกับพ่อหลวงบอยเนอะนะหลวงพ่อหลวงพิรุณอีเนาะชื่อเพิ่นก็นามสกุลอย่างกับมัวเนาะเป็นพ่อหลวงบ้านขุนลาวตำบลแม่เจดีย์ใหม่รับเป็นเจ้าภาพข้าวต้มเนอแล้ววันพรุ่งนี้อาตมาภาพพระประหลัดจำนันสุธิโลพ่อบุญธรรมสังแม่รัตนาสังคำฟั่นพร้อมรถครอบครัวพ่อบุญตาลแม่มาลีคำมุงเมืองพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานรับเป็นเจ้าภาพถวายข้าวต้มเนอวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ทุกเจ้าที่19นะเหลือใจวันพรุ่งนี้เจ้าที่19วันพรุ่งนี้นี่ผู้หลวงบอยเหมือนกันเนาะโอ้มันโจนกันเนี่ยเนาะโจนกันละเป็นยังก็เพื่อแผ่ไปถึงทาญาติโยมที่มาทำบุญตัวทาญาติโยมที่มาบุญตัวก็ขอใจเสียงนี้เนอะว่าถ้าหากท่านใดมาทำบุญพรุ่งนี้ก็ดีมีจิตเจตนาศรัทธาเมตตาอาตมาก็ขอละว่าอาตมาเป็นภิกษุผู้ขอติ้วเข้ากล่อง ติ้วเข้ากล่องมาคนละกล่อง2กล่องก็ได้เนอะมาถวายพระสงฆ์โอ้วันนี้ก็มานานเนาะมานานได้กลิ่นลมแต่ก่อนยังดีอยู่มีศรัทธานาบุญเอาเข้าใส่อั่วมาคนจ๊อกคนห่อคุณหมอขวัญแพทย์ประจำตำบลแม่เจดีย์ใหม่มาแล้วเจริญพรเจริญพรเนาะคุณหมอแพทย์ประจำตำบลเนาะก็ท่านใดมาพรุ่งนี้ก็ติ้วมาคนกล่อง2กล่องได้เนอะวันนี้พระสงฆ์10ป่าย ก็จะมีอย่างอี้ทุกวันจะถาญาติโยมเขาบ่ได้มีห้องอาหารโรงทานคนเดียวแต่ก็จะตาญาติโยมก็มาร่วมทำบุญกันก็ตามเจตนาคุณหมอมาด้วยไผโตท่านสาธารณสุขอำเภอเวียงเป้าโอ้สาธุเนอะก็ตั้งลุ่มจะเป็นจุดคัดกรองกับคุณหมอดูแลหน่อยเนาะ2ด้านเนอะ2ฝั่ง2ด้านโดยมีอสมของเราก็อนุโมทนาในเจตนาเนอะโยมแม่เพิ่นเอาตุงมันเปิงกะปีใหม่ขนาดนักเดี๋ยวนี้ก็มีนาจะเมษาละเปิงขนาดนักโอ้อันเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเหนือล้านนาเฮาตุงตัวเปิงอันนี้ก็ถือว่าใกล้เดือนเมษาเนาะหน้าฮ้อนช่วงนี้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนที่มาอยู่ร่วมด้วยกันกับบางท่านก็ปิกไว้ละตีไก่ก็ปิกกันเนาะตีไก่ก็กำลังมาอย่างเช่นแม่รัตนากับลูกสาวบนกระแปงผ้าแพรวันนี้ใครจะบูชาผ้าแพรเนอะบูชาผ้าแพรตามอัธยาศัยหรือว่าตามกำลังเจตนาได้ชาวบาทก็ได้ช่วงนี้หิว อันนี้ท่านได้ขาบอกว่าโอ้เข้าแตนเมื่อใดครับนี่วันนี้เข้าแตนเข้าเกียบเนาะโยมแม่น้อยชัยชนะบ้านป่างิ้วเจ้าภาพปัดแม่น้องกะเข้าแตนเข้าเกียบโยมแม่น้องชัยชนะบ้านป่างิ้วเจ้าภาพปัจจัยถวายยอดชัด500 บาทปัตตานุโมทนาสาธุเด้อโยมแม่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองได้ยินก็ขออนุโมทนาบุญเด้อแม่น้องอันนี้สงสัยจะเป็นแม่น้องที่เจ้าตำรับโคเน่าเอิบเนาะเจ้าตำรับโคเน่าเอิบป่างิ้วก็อนุโมทนาสาธุถึงผ้าแพรเนอะใครบูชาทำบุญก็เจริญพรเนอะได้มัดตรงชัดเนาะชัดห้องเดวออกไปเตื้อแล้วก็มียันยันมหาลาภยันเอาสาธุท่านสาธารณสุข
คุณเสกสรรสิงห์ทรเป็นสาธารณสุขอำเภอเวียงเป้าของครอบครัวร่วมทำบุญมาเนอร์อนุโมทนาสาธุฮับภาพยันติตุลุงแดงพระครูชนอันนี้ท่านเป็นสาธารณสุขอำเภอเวียงเป้าของเรามาดูความเรียบร้อยในการที่จะเปิดห้องอะไรอย่างจุดคัดกรองเนาะรวมเดี๋ยวนี้มันวุ่นวันวันนะฉันกูกับนักแกงานพอได้ยกเลิกไปฮะ นะก็อนุโมทนาคุณเสกสรรสิงห์ทรนะพร้อมครอบครัวเนอะมาก็มาร่วมทำบุญกันไปพอมาดูงานแต่ตัวอาตมาภาพในนามผู้จัดงานก็ขออนุโมทนาสาธุบุญตัวเนื้อนะอันนี้ก็คือพลังบุญที่เราร่วมกันในวันนี้และก็ทุกวันสำหรับวันพรุ่งนี้คืนวันนี้โดยเฉพาะเนาะจะมีการอบรมสมโภชสูตรมนต์ตันนะพระสงฆ์พระมหาเถรานุเถระได้ร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้สถานที่บนมณฑลพิธีก็เป็นที่เสร็จสิ้นบทละมวลนะอันว่าการทำบุญนั้นสถาญาติโยมทั้งหลายเฮามองเอาตั้งแต่อดีตไปถึงปัจจุบันที่เฮาท่านทั้งหลายเข้าใจและหูนี่ก็สืบสานมาจากพ่ออุ้ยแม่หม่อนนะจุงไม้จุงมือเข้าไปวัดไปวาไปทำบุญไปสอนให้กราบ1กราบ2กราบ3นะสถาญาติโยมมีลูกวิหลานเวลาพระตุเจ้าจะไปให้ทรงจิวพื้นนะให้ยกมือไหว้สาธุนมัสการเราเวลาปีกแล้วจะไปให้เราอ่อนบายเนี่ยนะบายตะลุงเหียอีนะใจเนอะสาธุอีเนอะนะอันนี้เสาะหาอันตัวช่วยมั้งนะเป็นตาตะลุงยองนะฉะนั้นก็ละอ่อนเขาจะได้จือได้จำเนาะพระธรรมพูดเขานี้ยกมือไหว้โดยเฉพาะคนไทยยกมือไหว้แล้วก็กล่าวคำนมัสการนะไหว้สานี่เป็นภาษากำเมืองนะไหว้สาครูบาอาจารย์เจ้าไหว้สาครูบาอาจารย์เจ้ากาจะปิกออกจากวัดก็จะจากกันแล้วก็กราบไหว้สาเนื้อนะมันจะยกมือบายอีนะบายตุ้ลุงเหียอีนะหันลายเตื้อเนาะบายตุ้ลุงเหียอีนะนะจากนั้นก็เดี๋ยวกันเนอะฮับสายคำเดียวเนอะฮัลโหลโอเคเนอะสาธุเดี๋ยวก็จ่ายไปเนาะตอนนี้เนอะตั้งลุ่มได้ยินเสียงหรือไม่นะอันเข้ากองมาแล้วเนอะนะนิวมาละ50 กล่องก็ตั้งลุ่มก็ส่งมาตั้งบนเนอะหมูเฮก็ยังไม่ได้กินเต้อเดี๋ยวก็แบ่งกันเนาะ50 กล่องไปก่อนวันนี้นะเอาเป็นชั่วคราวเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งเจ้าภาพสักอย่างเนาะฝากฝังญาติโยมวันพรุ่งนี้มาร่วมทำบุญใครก็จะได้ไฟจะเติงก็ขอติวมาคนกล่อง2 กล่องเนอะ วันนี้ครูบาอาจารย์ดียังมีเข้า1กับไส้อั่วคนก้อมเนาะโยมแม่ปรารถนากับต่ำน้ำพริกบักกอกมาเพราะต้องเหมาะขนาดนี้นะก็อนุโมทนาบุญตัวเนอะนะญาติโยมได้มาแล้วได้มาทำบุญกับข้าวอาหารก็จะได้เพิ่มพลังเพื่อแก่กำลังพลที่จัดการจัดงานอยู่นี่ครูบาอาจารย์นะเท่ากับว่าท่านนั้นได้ฮือชีวิตในฮือเลือดเนื้อฮือกำลังวังชาฮือสติปัญญาในการที่จะสืบสารต่อยอดต่ออายุพุทธศาสนาไปหมื่นๆก็ขอบุญกุศลนั้นปกปักรักษาทุกท่านเนอะตอนนี้ในส่วนของได้ด้านตีเตรียมเข้าทิพย์กวนเข้าทิพย์เนี่ยหรือว่าเข้ามัทุปญาติเนี่ยก็เสร็จสิ้นเป็นขั้นตอนเนาะโอ้ครูบาสมานตุลุงหมานเมื่อก็เอาใจฟักไฟเดี๋ยวเอาจนถึงที่สุดหลายอันหลายอย่างพร้อมทั้งพระลูกวัดเพิ่นก็มาช่วยละเอกละอ่อนขยมน้อยขยมใหญ่ก็อนุโมทนาในส่วนของท่านต่างๆที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันบอกว่าด้านใดก็ดีจะเป็นด้านตุเจ้าด้านพระเนนด้านคนบ้านก็ดีหลายฝักหลายฝ่ายรวมทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่พปลพ่อหลวงกำนันผู้ใหญ่บ้านมาร่วมด้วยช่วยกันเป็นจริงที่หันแล้วสบายใจมาละท่านเลขาต้องท่านสมุต้องมาท่านพระครูชวนเพนเนอร์นี่ตุลุงชวนพอฮะนะ
มาแล้วฮะนะตอนนี้นำมาด้วยขา8 กำนะถ้ามันใจ8 กำได้หนึ่งใจโทนต้องเป็นโทนะพามนะโทนะพามนี่ถวายยาคา8 กำนะทายุมเนาะก็เป็นที่ความคติความเชื่อที่ว่าบกองถวายยาคา8 กำแล้วพระเจ้าก็เอาปู่ลาดบนหินนะปู่ลาดบนหินที่พระองค์นั่งบำเพ็ญเพียรน่ะกับกายเป็นแต่นแก้วบาลังก์แก้วโอ้สาธุเนออนุโมทนาสาธุนายเรืองโลดนางพายาสมุทรเนอพร้อมลูกเต้าเหล่าหลานบ้านอย่างไงป่อฝางกะบ้านเมืองฝางเนาะร่วมทำบุญนะครับพระม่อนพระเจ้า42 เมือง200 บาทประตานุโมทนาสาธุเนอบุญคุ้มบุญรักษาอนุโมทนาในเจตนาอันดีอันงามของทุกท่านก็อู้ถึงว่าญาคานี่มันเป็นคติความเชื่อยังเขาหันครูบาอาจารย์ก็จะเอาญาคาพรมน้ำมนต์เขาถามว่าไม้อย่างอื่นได้ก็มันก็ได้หมดแต่ด้วยความเคารพความเริ่มใส่ศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงนั่งญาคาที่เป็นปู่นะก็เลยเอามาเป็นไม้พรมน้ำมนต์อ้อยแหมเอาขึ้นตั้งบนเลยท่านเลยค่ะเคลียร์ตั้งบนเลยเนี่ยก็เป็นที่ไปที่มาเพราะจะถือว่าเอาความสิริมงคลที่ศาสดาเอกของโลกเนี่ยนั่งประทับอยู่ศรัทธาญาติโยมถือว่าเป็นมงคลอย่างสูงสุดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งมายมห้องเอาใบหนาดห้องหยังห้องก็มีคติความเชื่อมันก็มีอยู่คนเมืองเหนือเขาว่าใบหนาดนี่ผีกลัวให้หรอผีกลัวก็มันเป็นความเชื่อใบใบยมคือมันหายมันคลายไปมันยมมันหายไปกับวักหรือว่าคนนิยมชมชอบเนี่ยตามชื่อเพิ่นใครที่ปลูกต้นยมไว้หน้าบ้านก็จะมีคนนิยมชอบนิยมชมชอบอย่างก็เขามาเก็บหน่วยมัน หน่วยมันหลุมรูด เขาก็มาตุ่มเซาะเก็บกันท่านนี่ก็อันนี้แหละศรัทธาญาติโยมเขาเนาะสิ่งที่ปู่ย่าตายายภูมิปัญญาชาวบ้านหรือว่าครั้งอดีตการที่เพิ่นได้ทำมังเฮานะเฮากับว่าละเสียยังฮีดบรีดเสียยังหอยทำสืบสานกันมาถึงเช่นปัจจุบันนี้ณเวลานี้เฮาก็หันแล้วว่าพุทธศาสนาเขาอนุโมทนาท่านสาธารณสุขกับท่านหมอแพทย์ประจำตำบลเนอะอนุโมทนาสาธุเนอะโอ้เอาใจช่วยเรื่องด้วยช่วยกันเนาะท่านก็ทางงานท่านก็นักท่านก็มาดูแลความเรียบร้อยของอสมนี่ต้องมีจุดคัดกรองโซเชียลดิสคินนิ่งเพราะอันอย่างมันยังว่ามันติดโวยช่วงนี้นะพุทธพระเป็นซิเป็นชาวกำเดียวมันได้ในช่วงนี้ต่างๆตีอันใดตีว่านี่ก็พอเนื้อแม่ช่วยกันโอ้เป็นบุญทั้งนั้นนี่นะจ้างอันใดก็เงี้ยไปเตอะเนาะเฮาถือว่าเฮาได้มีส่วนร่วมอย่างเช่นปักดงปักดอกแปลงหั่นแปลงนี่มีส่วนร่วมในการจัดแจงสถานที่ต่างๆเนรมิตบนม่อนบนดอยจอกป๊อกเนี่ยคือมันดูดีจะตาญาติโยมมาดูตีธาตุนี่ก็หันดอกอารามงามตาเนาะประดับประดาด้วยคันทะของหอมคือดอกไม้นี่ก็ถือว่าเฮาภูมิใจอย่างยิ่งสมัยก่อนนี่กึดถอดเยอะใดดีนี่กำลังขนดินกีขึ้นมาเฮลิคอปเตอร์ก็มาตบตังบนมุ่นมาวนเวียนพอจนสุดท้ายเขาก็ได้ด้วยความอันเมตตานุเคราะห์ทั้งสองฝ่ายเนาะก็เป็นที่น่ายินดีเนอะในวันพรุ่งนี้มันมะรืนนี้เขาก็จะได้ทำการต้อนรับอาคันตุกะแขกบ้านแขกเมืองหัววัดหัววาต่างๆถึง250หัววัดก่อนมาเอาไตยตาลมาร่วมกินร่วมตามด้วยกันนี่จะตาญาติโยมเนาะสุโขปุญญาสะอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้สุขมันอยู่ที่ไหนสุขมันอยู่ที่ใจสุขมันอยู่ที่ใจแล้วมันก็ออกมาทางกายมันก็เกิดความปิติเอิบอิ่มจะตาญาติโยมเกิดประเตะครูบาอาจารย์นี่สละมานอนอยู่กลางป่ากลางดอยนี่ยตมาผ่านไปนอนอยู่ปุ้นประโคนะตึมใกล้ไผ่นะอาจารย์แห่งตนก็อยู่ลายปุ้นมีกับไฟเมียงเมื่อคืนก่อนจะรับจะนอนก็บอกเจ้าติเจ้าตันเจ้าหูเจ้าแหงลูกกะเทวดา
ที่เปิ่นปกปักรักษาป่าเนี่ยขอให้นอนดีฝันดีมาทำสิ่งที่ดีที่งามบนบ่อนวัดศรีสองเมืองนี้มาหันมีสักอย่างนะวันนอนสองเตื้อสามเตื้อละนะก็นี่แหละจะตายญาติโยมสิ่งที่เราทำดีแล้วผีมันก็คุ้มอู้กันง่ายเนาะนะเราก็เป็นผู้ที่ได้เจริญรอยตามน้ำธรรมคำสอนแล้วก็ทำมันถูกต้องนะมันจะเป็นทุกเจ้าจะนอนไหนก็ได้ใจนะบางทีมันก็มีเจ้าตีเจ้าตามเหมือนกันหรอกก็บอกกล่าวกันเฮียก็เพิ่นก็จะได้รับทราบรับรู้เนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ความเชื่อที่เราต้องจารึกไว้ว่าบางครั้งอย่างพระธาตุเนี่ยเราหูได้ใดว่าพระธาตุเป็นอย่างใดก็ความเชื่อมาจากธาตุต่างๆของพระพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าเนี่ยต่างหลายเนี่ยเนาะก็เอามาประดิษฐานไว้ตีมันสูงส่งเพราะว่าทุกท่านที่ได้นิพพานไปแล้วเนี่ยเหลือเศษห้องไหวอย่างก็อาจจะเป็นกระดูกนะบ้านเราห้องง่ายๆเนาะของเพื่อนเนี่ยก็เป็นพระอรหันต์ที่สูงส่งก็เก็บไว้บนธาตุที่สูงเนี่ยก็กราบไหว้สักการะบูชากันนะอันนี้โทรศัพท์มาเหมาะนะฮัลโหลฮัลโหลเอาลมตีหลุมบุญ30ขึ้นมาบนนี่สาวตีบนตังมันออกแบ่งแยกกันมาเนอะน่ะลงนี่3ลง30แล้วก็เอามาตังบนพี่สาวเราเก็บตังบนพี่เนอันนี้ก็แจ้งเข้ามาเนาะยินดูหมู่แห่หมู่สรบอสมอมได้กินข้าวเลยสั่งข้าวให้เปิ่นนะก็จะตาญาติโยมเฮานะทุกสิ่งทุกอย่างนะอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติในตามหลักตามแนวทางนะครูบาอาจารย์พระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์นะแม้กระทั่งหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินนี่ช่วงก่อนนี้รู้สึกอ่อนแข็งอ่อนขาท่านก็ยังฝืนสังการขึ้นมาดูเพราะว่าท่านนั่นแหละเป็นผู้ที่ได้เริ่มร่วมด้วยช่วยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี่นะหลวงปู่ตุลุงดอยเนาะก็ท่านก็มีเมตตาสูงนะได้ร่วมด้วยช่วยกันมาโดยตลอดนะตอนนี้ดอกไม้งามเนอะท่านเลขาฝีมือบันดีนะเลขาเจ้าคณะอำเภอเวียงเอาเป้าพร้อมลูกศิษย์ลูกหาสามเณรนะทำดอกไม้เป็นช่อมาประดับประดามณฑลพิธีในการอบรมสมโภชสูตรบนตันเนาะในงานนี้ก็จะมีซอเนอะนะไผ่ที่ใครหูเรื่องม่อนพระศรีสองเมืองแม่นางแก้วนี่นะมาฟังซอเล่าขานตำนานประวัตินี่และเล่าขานตำนานประวัติของพระมหาเถระผู้ที่ได้ร่วมด้วยสร้างตั้งเก้าสร้างพระม่อนพระศรีสองเมืองมาเนี่ยโดยแม่ครูแสงนะเต้าขานตำนานประวัติต่างๆนะบางผู้ของท่านก็บัดได้ฮู้เนาะคนห้องว่าดอนนางแก้วก็ดอนนางแก้วนะม่อนสีสองเมืองกับม่อนสีสองเมืองมาฟังหรือว่าศรัทธาญาติโยมติ่มได้มาเนาะอยู่ตั้งบ้านฟังตั้งสถานีวิทยุเนาะฟังตั้งสถานีวิทยุวันนี้ว่าได้ออนไลน์ออนแอร์ออกอากาศจากสถานีวิทยุขึ้นของวัดฝ่ายหินมช.เชียงใหม่ครูบาอาจารย์ตุ้ลุงตุ้น้องก็เปิดกลับมาดูแลกับกำกาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ได้มานอนแฮมแก่มือด้วยกันนี่คณะผู้ดูแลการถ่ายทอดเสียงออกอากาศแล้วก็หลายๆท่านที่ได้มารวมด้วยช่วยกันก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทำแล้วมันเกิดความสบายอกสบายใจเอิบอิ่มเนาะอิ่มบุญบุญเป็นที่พึ่งของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายบุญเป็นสิ่งที่ทำแล้วเกิดความอิ่มใจบางพวกท่านนี่มาช่วยยังพอควักสตางค์ทำบุญเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีเนอะขออนุโมทนาสาธุในกุศลเจตนาจิตอันบริสุทธิ์ของท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ดีที่งามเนาะคือเป็นสิ่งที่ประดับไว้ในบวรศาสนาที่เราได้สืบสานกันมาโดยตลอดเนาะศาสนาพุทธเท่านั้นเป็นศาสนาที่โอเพนศาสนาที่เปิดเนาะ
รับหมดแบบว่าจนชาติเชื้อชาติใดก็ตามแบบว่าอยากดีมีจนนะชาติต่างชาติต่างศาสนาก็ฮับหมดนะฮับเข้ามาอยู่ในระบบระเบียบของพระธรรมวินัยนะที่ได้ศึกษาเราเรียนต่อไปนั้นนะอันนี้ก็แจ้งจะตาญาติโยมเฮาเด้อตอนนี้บนม่อนวัดศรีสองเมืองก็ตัดแต่งดาคืนวันนี้แหละนะจะมีพิธีเริ่มแรกเนาะในการอบรมสมโภชสูตรมนต์ตันตอนนี้บนทุนพิธีก็ตั้งพิธีคือพุกเสกเหรียญโดยเหรียญพระศรีสองเมืองเหรียญเจ้าแม่นางแก้วตีสถาญาติโยมทั้งหลายมาบูชาก็อาตมาเนี่ยมาสั่งจองเนี่ยวันที่20คือเอาใบเหลืองใบสีเหลืองใบรับนะใบรับเหรียญน่ะใบรับเหรียญวันที่20นะคือเอามาเนอะนะคือเอามาฮะตั้งวันที่19ไปนะหลวงพ่อพระครูชนบอกละเนาะตั้งวันที่19ไปก็เอาใบเหลืองนะมารับได้เนอะต้องเอาใบเหลืองมาตุยเพราะว่ามันมีต้นขั้วอยู่เพ่นะท่านได้สั่งกี่เหรียญหรือจังจองไว้สัก2 เหรียญแค่ได้แหมนะแค่ได้แหมก็บูชาหน้างานได้เนอะนิ้วเบิกคุณเลยค่ะบูชาหน้างานได้เนอะนะบูชาหน้างานได้เพราะว่านะเพราะฉะนั้นถ้าทาเฮานะที่จะได้มาก็ใครได้เพิ่มมาขาดบัลล่าไปคน2 คนบูชาหน้างานได้เด้อโอ้เมตตาธรรมท่านพระครูประหลัดณัฐพงศ์วุฒิศิริเนอะนักเตะแห่งเมืองปะเป้านะตัวน้อยเดียวเขาว่าเนนขนาดเนนตัวโก้นยังใหญ่เลยกันนะพี่นะเนี่ยเด่นตุ๊เจ้านะสารบอลสมอแล้วเป็นไหนหมดตั้งลุ่มเด้ออาหารกองมาแล้วเด้อตั้งจรบอสมนะเดินทางมาแล้วเจอเนอมูแฮคณะแห่นาฏศิลป์ถ้าจากหิวข้าวก่อนลงก่อนเนอะลงก่อนก็ได้ลูกนะมาเข้ากองให้ลูกลงก่อนลงก่อนกินข้าวก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะก็แจ้งจะตาญาติโยมเฮารับทราบตามนี้ใครจะมาต่อผมนี่ผมจะไปราชการตะลุงประจำเสิร์ชนิมนต์กันบอกแต่ไปราชการตรงนี้สักกรรมเนี่ยก็อาจารย์มหาธงชาติคงจะรับนิมนต์ท่านพระครูประหลัดณัฐพงศ์วุฒิศิริออกเสียงให้หน่อยนิมนต์แต่นี่กันมั้งนิมนต์นะนิมนต์ครับเนาะนี่ก็เป็นนักเทศนักจัดรายการขึ้น94วัดดอนจันทร์หรือว่าบ้านปัดจันทร์ตำบลเมียงกะหลงนิมนต์ครับมานิมนต์มาเข้ามาให้กับเข้ามาได้มาครับมาอุจาพบปะสถานญาติโยมตั้งขึ้นสีขาวนี่กำเนาะอันนี้เขาว่าเน้นเนี่ยพัตโตเสียงบนป้อยแต่มันเตะทำนี่นะเสียงป้อยขนาดนักอันนี้นิมนต์ก็เจริญพรกับศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ตอนนี้ออกอากาศดอกคูบาเนาะตอนนี้ถ่ายทอดออก อากาศตัวก็กำลังมาถึงพอดีก็ต้องขอยามือ10 นิ้วถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนเจริญพรกับศรัทธาทุกท่านที่ได้ขึ้นมาช่วยกันบนดอยนางแก้วแล้วก็ตั้งปีฟังต่างบ้านตัววันนี้ก็มาห่วมได้มาในช่วงพักบ่ายตอนในงานก็ติดงานก็ได้ขึ้นมาในช่วงบ่ายวันนี้ก็มีศรัทธามาห่วมบุญตัวมีแม่เสาแก้วคำซ้อนประจันฝากร่วมทำบุญพระธาตุศรีสองเมืองงาน200 บาทแล้วก็มีแม่วิจันทร์แก้วปวงคำได้นำยอดจตุปัจจัยมาร่วมทำบุญก็ตั้งวันนี้ก็หันครูบาอาจารย์เป็นก็ได้จัดเตรียมสถานที่เอาประดับตกแต่งบริเวณพระธาตุเป็นตีสวยสดงดงามมีตึงใบสีเทพใบสีพรมใบสีสะปะเนาะที่จะได้เตรียมอบรมสมโภชในค่ำคืนวันนี้ก็ได้ยินว่าได้มีการกวนเข้าติบหรือว่าเข้ามาโทษประหยัด
มีเยอะ2-5ด้วยกัน5เชียงรายกับเชียงใหม่อีกอะมีเยอะ2 ภาคเนาะอันนี้จุดพิธีกวนเขาติ๊บนางสุจดานี่จะหนุ่มจะงามยังได้หูมาหอกันเอาคนเดียวบึด มาหอนางสุจดาเวลามีงานสมโภชบอกว่าจะไข่ตาพระเจ้าหรือว่าสมโภชเสนาสนะมันก็จะมีการกวนเข้าติ๊บเข้ามาทุปยาตในขณะที่นางสุชาดานั่นก็ได้นำเข้ามาทุปยาตมาถวายพระพุทธองค์ก่อนคืนวันตรัสรู้ก็คือวันวิสาขบูชาหินหอยนี้ก็เลยปฏิบัติสืบต่อกันมาหากเมื่อใดสถานที่ใดมีการอบรมสมโภชไข่ตาพระเจ้าหรือว่าสมโภชพระธาตุก็จะมีการก่อนเข้ามาทุปยาตเป็นข้าวตีมีส่วนผสมหลายอย่างมีข้าวเป็นลักข้าวถั่วน้ำอ้อยน้ำเพิงโยมป่อบุญธรรมก็มาโยมแม่รัตนาสั่งความฟันก็มาแม่ธนวันตะกี้ก็ตักตายโยมแม่บนไปละเนาะก็เริ่มทยอยมากันนักกันหลายหันสถานที่ประลำห้ามเต้นก็จุดพิธีกันก่อนเข้าติ๊บเข้ามาทุปยาตนี่ก็จะมีตังน้ำเพิงเนาะมีน้ำอ้อยกวนผสมรวมกันนมงาขาวงาดำถั่วก็คืออุดมไปด้วยผืชพันธุ์ธัญญาหารที่ได้มาก็อย่างกับนางสุจดานี่เปิ่นไปขอพรแต่เดิมว่าขอให้มีถ้ามีสามีเนี่ยก็ขอให้มีศีลเสมอกันเนี่ยมีฐานะทัดเทียมกันขอได้ลูกที่เจ้าฟังห้องเอิญว่าเวลาผ่านมาก็ได้สมปรารถนานางสุจดาก็สมใจกู้อย่างนางก็เลยแต่งเคี่ยวเอาวัตถุดิบต่างๆก่อนเป็นเข้ามาทุปยาตเพื่อที่จะเอาไปเดิมทีก็ว่าจะเอาไปแก้บนเนี่ยเนาะตีไม้ต้นไม้โลพอดีทานมันมด ขอเปลี่ยนตัวมันก็เอาไปเตรียมตีจะไปถวายตีต้นไม้บังเอิญว่าเฮอนางปุณธาสีนางทาสีก็คือคนใจเนี่ยเนาะคนใจนี่แหละลองไปปัดเตรียมสถานตีพอแล้วว่าเรียบร้อยดีนี่ก็แต่บังเอิญว่าก็ได้ไปป้าใส่บุรุษคนหนึ่งโอ้ลักษณะงามถูกต้องตามตำรามหาบุรุษนางกุณานางทาสีคนใจของนางสุจดาก็อันเมื่อกี้อะโอโลมาละไม่ก้านเนี่ยก็เดี๋ยวก็ต้องขอครูบาอาจารย์เปลี่ยนต่อเนาะวันนี้ก็ได้มาทักทายอุจากับศรัทธาญาติโยมตีฟังจากต่างบ้านได้ไปตะกี้ก็อู้ไปถึงเรื่องของการก่อนเข้ามาทุปยาตเนี่ยศรัทธาระวังตีเดินได้มาห้อมนี้ก็จะได้โหลมาละโหลแตะโหลว่า
ดังแห่งปูจาไปประจันแล้วเนอะดังละมาละศรัทธาก็เริ่มทยอยขึ้นมากันโอ้พี่นันนิ้วติ้วอย่างมานะพี่นันห่อไปด้วยได้ก็ เอาเขากล่องขึ้นมาตัวไปถึงไหนละตะกี้บรรยายให้ศรัทธาฟังระหว่างนี้ก็เพชรนางสุชาดาก็เตรียมเอาของเนาะไปเนาะดีใจนางคนใจบอกว่าโอ้ดีอกดีใจที่ว่าโอ้เทวดาอยู่ปืนก็ไม่ฮะนี่นะนึกว่าเทพาอาหักก็เลยฟังไปบอกนางสุชาดานางสุชาดาก็ดีอกดีใจก็รีบเอาข้าวตีปรุงขวัญด้วยน้ำเพิงน้ำอ้อยนมสดเปิดพันธัญญาหารบัทัวงาขาวงาดำตีชะทาเขาจะขวนกันในค่ำคืนวันเนี้ยเอาไปหมอบหรือว่าไปคล้ายๆแบบไปแก้บนนี่นะในคืนก่อนตีวันตีพระพุทธเจ้าเฮาจะตรัสรู้ซึ่งจริงๆแล้วนะก็บัดใจเทวดาที่ไหนเนาะเป็นเทวดาเลืองปอยกะเป็นอันนี้พระสิทธัตถะที่กำลังบำเพ็ญเพียรที่เปื้อนต้นไม้เพื่อว่าจะแสวงหาทางหลุดพ้นในก่อนคืนตีตรัสรู้หลังจากได้ฉันเข้ามาทุปยาตีนางสุชาดาเอามาถวายแล้วก็หับเอาถาดทองนั้นไปผาตนาอธิษฐานลอยในแม่น้ำผาตนาอธิษฐานตั้งสัจจะว่าถ้าจะได้ตรัสรู้ในค่ำคืนวันเนี่ยขอให้ถาดเนี่ยลอยทวนกระแสน้ำไปก็วางลงถาดทองที่ใส่เข้ามาทุปยาหลังจากฉันแล้วปรากฏว่าถาดนั้นก็ลอยทวนกระแสน้ำไปแล้วก็จมลงไปแล้วทับซ้อนจากถาดใบก่อนๆของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ที่ได้ตรัสรู้หรือว่าอุบัติขึ้นในโลกไปทับบักก้องทับบ้อมเนี่ยพญานาคตีเฝ้าอยู่หันก็ตื่นขึ้นมาพระพุทธเจ้าไหนตรัสรู้เตือนี่ลูกเตือสีฐานนาคตัวนี้นี่มอรับมอนอนนะแกรับเมินขนาดพระพุทธเจ้าองค์ใดมาตรัสรู้นี่จะตื่นเหี่ยเตือก็ตื่นขึ้นมาโหว่าไปหน้าแห่มบาจ้าเนี่ยจะมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกแห่งองค์หนึ่งนั่นก็คือพระโคตมะหรือว่าพระสิทธัตถะนั่นเองจะได้ตรัสรู้ในค่ำคืนแห่งเดือนวิสาขบูชาและพระองค์ก็ทรงบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญอริยสัจสี่พิจารณาลำดับไปก็ชนะพญามารตั้งหลายพร้อมด้วยเสนามารตรัสรู้ในเดือนวิสาขบูชาก็ถือเอาเหตุนี้ศรัทธาญาติโยมเวลามีอบรมสมโภชที่ไหนไข่ตาพระเจ้าที่ไหนก็มักจะถือเหตุแนวปฏิบัติประดุษเสมือนว่าพระพุทธองค์ทรงได้ตรัสรู้เปิ่นก็เลยห้องว่าวิธีไข่ตาพระเจ้าก็คือได้ดวงตาเห็นธรรมแห่งสัจธรรมก็เอาเหตุนี้เอามามีการเปิดตาพระเจ้าเอาขี้ผึ้งมาปิดก่อนหรอกพี่ผึ้งมาปิดเอาผ้าขาวมาใส่ก่อนมีการสวดมนต์ตันสวดมนต์ตันแสดงพระธรรมเทศนาไปใกล้แจ้งก็สวดบทไข่ตาพระเจ้าใกล้แจ้งก็มีแว่นส่องตาโดยมีน้ำล้างหน้าประดุษว่ามีชีวิต อันนี้ก็เป็นปฏิบัติสืบกันมาแล้วก็มีเครื่องสูงเดี๋ยวได้มาหันในวันนี้เครื่องสูงเครื่องกษัตริย์ต่างๆที่ใช้ประกอบในการพิธีอบรมสมโภชก็มีขอแง้วโตมอนตั้งเตียงนอนหลายอย่างที่ได้เป็นเครื่องประกอบในการอบรมสมโภชสารูปเจ้าปิมปาตึงองค์ใหม่องค์เก่าวันนี้ก็ลวดสมโภชพระธาตุเจดีย์42เมืองโดยเป็นการจำลองพระธาตุโดยสุเทพแล้วก็
พระธาตุดอยตุงก็มันก็มีประเพณีส่งน้ำเนาะพระธาตุดอยตุงตะวาที่ผ่านมาประเพณีฮกเป็งหลายวัดหลายวาก็มีการส่งน้ำพระเจ้าพระธาตุประเพณีฮกเป็งก็แล้วแต่ว่าแต่ละตีอาจจะยืดกันเอากี่เป็งก็คือวันเพ็ญตรงกับวันพระใหญ่ฮกเป็งเก้าเป็ง12 เป็งก็ว่ากันไปเป็นเหตุธรรมเนียมนิยมที่มักจะอบรมสมโภชแล้วก็ส่งน้ำพระธาตุพระเจ้าแต่ว่านี่ก็หันในสื่อโซเชียลก็ลมใหญ่ลมหลวงหน้าแกเนาะต่างอำเภอเวียงป่าเป้าเฮาเขตจังหวัดเชียงรายก็โดนผลกระทบกันก็หลายจุดหลายสถานที่เหมือนกันลมตัวพายุตัวแต่ว่าตังปาจันนี่มีกับลมฝนหายแซบลมมาฝนมีไฟดับมาพอจะ1 ทุ่มแล้วแต่ว่ามาพอจะทุ่มมานานบ่ได้อาบน้ำก็หลายหลังคาเรือนได้รับความเสียหายแต่ก็ยังดีนะบ้านเฮาก็ถือว่าเป็นปฏิรูปประเทศนั่นก็คือเป็นภูมิประเทศอันควรล้อมรอบด้วยขุนเขาล้อมรอบด้วยภูเขาเป็นแนวกำแพงอย่างน้อยก็ได้กันภัยธรรมชาติเพราะว่าจะเป็นลมใหญ่ลมหลวงถ้ามันมาโดนดอยโดนในอย่างนี้มันก็จะจ่วยทำให้ความแห้งความหนาแน่นของไม่ว่าจะเป็นพายุเป็นลมเนี่ยมันก็จะบรรเทาไปมันช่วยได้นักสถาญาติโยมเป็นต้นไม้ต้นตอกต้นไม้ใบหญ้าพระบ้านเฮายังอุดมสมบูรณ์แม้ว่าจะมีฝนฟ้าพายุอย่างนี้ก็บอกไล่แรงต่อที่อื่นพอญี่ปุ่นมาต่อวันนั้นก็แผ่นดินไหวเหมือนเป็น2 ถึง 5 นาทีไหวจะเป็น6-7 ลิกเตอร์ถ้าเป็นบ้านเฮาวันนี้กั่งกันขนาดละซ้ำประเทศเปิดนี้ซ้ำเป็นเกาะถ้าเป็นตึกรามบ้านช่องเป็นตึกทั้งนั้นสถาบ้านเฮาถือว่าดีละอุดมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารในน้ำมีปลาในนามีข้าวปื้นหลองข้าวมีไข่ไก่อุดมสมบูรณ์ดีพอไปตั้งใดก็เขียวขจีฝนตกมาก็จุ่มเย็นละคงบ่มีละตอนนี้ออกอากาศอาจจะอู้กับสถาญาติโยมที่ฟังต่างสถานีต่างอยู่ต่างบ้านต่างจองตอนนี้ต่อบรรยากาศต่างบนต่างครูบาอาจารย์ต่างคณะสถาก็จัดเตรียมสถานที่บอกว่าจะเป็นบาทน้ำมนต์ที่จะเตรียมเจริญพุทธมนต์โดยอบรมสมโภชวันนี้ตู้เตียนใจอย่างหลายๆอย่างสถามีการว่างไฟประดับอ่อนหน่อยจูงใจเมื่อดีลืมเนอะญาติโยมเฮาแห่งเบิดนี้ก็ในพิธีช่วงค่ำก็จะเป็นพิธีการอบรมสมโภชเจริญพุทธมนต์เปิดตาพระเจ้าสมโภชพระเจ้าพระธาตุขอไหว้สาครูบาอาจารย์ทุกรูปเลยเนอะท่านพ่อครูตัววันพรุ่งนี้ก็จะได้มาถ้าจะได้มาแม่งายวันนี้นี่ติดงานก็เลยมาตอนช่วงบ่ายสถาก็ทยอยกันมาตั้งประจันกับสถาฝากหยอดปัจจัยมาห่วมบุญทีนี้ก็ทยอยกันไปกันมาต้นไม้แต่ละต้นตอนนี้ขอสถาประดับตกแต่งดอกแต่งดวงก็งามเนาะงามหูงามตาดูแล้วสมเปิงกวนเป็นสถานที่อันสงบเป็นสถานที่สัปยะที่จะได้รองรับสถาญาติโยมมาร่วมบุญกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไประวัง2 ข้างกลางนั่นก็ประดับตุงมีการตันตุงไปเมื่อวันที่13ที่ผ่านมา
ก็เป็นสัญลักษณ์ว่าจะมีงานมงคลเกิดขึ้นบนลานหม่อนพระเจ้าสีสองเมืองแห่งนี้ก็จะมีการสืบชะตาสืบหูลาชะตากันตัวไอ้ไนมีไหนละไนมาโอ้เขาปะสถาตัวปะมีไหนละห้องตรวจจ่วยกัน วันนี้ก็มาด้วยกันโยมแม่ธนวันมาแต่เจ้าละเนาะแม่เนาะวันนี้คิดเครื่องเมืองกะมันอ่อนแดดบอกออกเห็นไหมใส่กันละแดดมาออกเนี่ยอันเนี้ยได้เนียดนะแม่ถ้าได้มัดเจียกเนี่ยก็มาเจียกเนี่ยขาเป็นตาไผ่ม้าก็ไม่ได้เนอะขี้เพิ่งปีตานะเบิดนะอันนี้เสียงม่วนเป็นของตุ๊กปีนิวเป็นหนานนิวด่ะหลั่นตุ๊ปีไปละมันยามอย่าของพี่นานนิวเทวดาเลิงปล่อยทีมงานนี้โอ้ฟังเสียงพร้อมเนาะหายใจมันออกบอกได้เนาะบอกเทวดาเลิงปล่อยถ้าสตังเมียบอกได้ก่อไม่กินฟรีวันนั้นมาประหารปี๊ดเนี่ยมาได้ฟรีใช่ไหมไอ้ไนมีไหนละไนมาโอศรัทธาตัวมาโอจ่าศรัทธาญาติโยมโหปะญาติโยมเป็นรายการธรรมะบันเทิงใจจัดกูวันจันทร์วันอังคารวันจันทร์วันการนี่จะจัดรายการถ้าวันจันทร์นี่บรรยายธรรมะทั่วไปธรรมะทั่วไปถ้าวันอังคารนี่ก็จะเป็นการเตะธรรมปื้นเมืองแต่ละท่านก็จ่วยกันไปเก่งตังใดถนัดตังใดก็จ่วยกันกึดจ่วยกันทำจ่วยกันแปลงตังบนหม่อนพระเจ้าสีสองเมืองนี้อากาศดีลมก็เย็นจ่วยดีมาจ่วยกันสถากล้องอยู่ปุ่นนะกล้องอยู่ปุ่นประวัติพระสีสองเมืองเนาะประวัติพระธาตุสีสองเมืองก่อนนี่ตึงเวลารถมากายนี่เป็นเต็กแกครับก็เป็นเขตจังไม่จังไห้ละเนาะเป็นเกิงกลางพอดีเกิงกลางพอดีจังไม่จังไห้รวมกันแล้วก่อนนี้พระพุทธรูปนี่จะอยู่บนศาลาน้อยๆหรอศาลาใหม่น้อยๆนะมาเดี๋ยวนี้ปึ้งเปิ่นขนาดได้อยู่ประดิษฐานศาลาหลังจัดงามแต่ก่อนนี่บ่มีไผหันครับบ่ค่อยหันเนาะมันรับดอยมันอยู่ตะใดนี่เนาะมูจักกะดอยนางแก้วบ่ได้มูจักกะจื่อซ้ำครับพระสีสองเมืองแต่บ่ฮู้ว่าอยู่ดอยหม่อนใดเนาะเพราะว่ายังบ่ชัดเจนเนี่ยเนาะสถานที่ภูมิทัศน์อย่างต่างๆมองบ่ฮู้ว่าอันใดมันเป็นสถานที่ของพระสีสองเมืองซึ่งจริงๆแล้วเป็นเขตติดต่อเชียงใหม่เชียงรายตัวครับถ้าเขาเขตดอยนางแก้วมานี่อากาศนี่เฮาถึงฮู้ละอากาศจะเย็นนะอย่างพระสีสองเมืองจื่อเปิ่นพระสีสองเมืองนี่แต่จะตั้งจื่ออื่นก็ได้นะเป็นพระพุทธรูปอื่นก็ได้ แต่ว่าอยู่เกินกลางของ2จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเอาจื่ออย่างดีฮะพระสีสองเมืองนะอยู่2เมืองเป็นซักเป็นสีเนาะมันดูเป็นตีรวมจิตใจของคนทั้ง2เมืองหากมีปากมีเสียงอย่างกันเขาเกิดถึงว่าพระสีสองเมืองเขาเปิ่งป้าอาศัยกันมานะแล้วเกิดถึงเปิ่นเขาเปิ่นเป็นรักแต่ใจยากให้เขาอยู่ร่วมกันได้ยังมีความสุขบ่เกิดศัตรูภัยอย่างต่างๆกับเขาบัดเดียวนี้ก็ได้แปลงพระธาตุขึ้นมาแหมครับอลังการงานสร้างพระธาตุขึ้นมาแหม3 องค์ดอยตุง2 องค์พระธาตุดอยสุเทพ1 องค์ไขครับรถผ่านไปผ่านมามองเห็นพระธาตุยกมือไหว้ไปมือสาเดินทางปลอดภัยแล้วก็พระธาตุได้ตุงแต่ว่าบนกระสงน้ำผ่านไปตีตะวานี่เองเนาะ
ประเพณีฮกเป่ง ฮกเป่ง ฮกเป่งถ้าวัดดอนจันทร์เขาเก้าเป่ง ก็เป่งปุ่น ยืดเก้าเป่ง พระธาตุชเวดากอง แต่พระธาตุดอยสุเทพนี่ก็เป็นพระธาตุประจำจังหวัดเชียงใหม่เนาะ แม่นแล้วครับ ดังอยู่ดอยสูงเนาะ สูงบรู้แต่ว่านี่พระธาตุเจ้าสีจอมตองก็ สงน้ำพระธาตุสีจอมตอง สง ก็ น้ำ นิมนต์พระบรมสารีริกธาตุออกมาส่งน้ำตัวเนาะ ครับโอ้ประเพณีนี่งดงาม อันนี้เป็นก็ยึดประเพณีฮกเป่งเหมือนกัน ครับแล้วพระใหญ่พระหลวงตะวานี่ครับ โอ้ตอนนี้หันตังชัดติจะได้ประกอบพิธีติจะยกชัดนี่วันที่19เนาะ ครับ เจริญ สวัสดี ปอน ครับ ยกป่อบุญธรรมเตเนอร์ตะกี้ปะโยมแม่ ป้าละโยมป่อ ครับ ขึ้นมารวมกันนักกันหลายเนาะ ครับ ช่วยกันไป หลาย ใครมีฝีไม้ลายมือตั้งใดก็ช่วยกันไป ให้หีเข้านะครับ อิ่มบุญลืมกินข้าวแต่ละโยมป่อได้ อิ่มบุญล่ำไปนะ ยกชัดวันที่19มันก็ วันหือ มันเฮอ ครับ วันนี้18แล้วเหรอ วันผูกแล้วกันเนาะครับ ผูกละกะ ผูกแม่เจ้า ซาวหอวัดจะเข้าละหอวัดแต่ละหอวัด250หอวัดตึงเชียงใหม่เชียงรายเขตใกล้เคียงเฮาตัวเอง ครับ ครับ ชัดสามดวงนี้ก็จะยก เป็นประดิษฐานบนยอด ตอนนี้ก็หันสถาเริ่มผูกผ้าแพรกันละถ้าใดผ่านไปผ่านมาจะมาผูกผ้าแพรก็เริ่มได้รู้ว่ามียันปุจาด้วยก็แล้วก็หนังสือเนาะมียันด้วยมีหนังสือด้วย ตัว หนังสือ เบิ้ลแม่คืนนี่เขาจะมีพุทธาพิเศษกเหรียญพระ42เมืองกับแม่นางแก้วเนาะครับ แล้วก็จะเปิดออกจำหน่ายปูจาวันผูก และญาติโยมท่านใดตียังบ่ได้ปูจาเรียนก็ใช้ได้ไหลใจเติงขใจหล่นขึ้นมาชองกันได้นะครับ คือว่า จอ จะ งกันได้อยู่ ปูจาหน้างานวันผูกก็ได้ แม่นละ มีอยู่ แล้วก็วันแต่ว่าวันซืนก็หาได้ไปเตะทำตีวัดโป่งเทวีปล่อยหลวงเนาะปล่อยหลวงแต่ว่าม นดก โอ้มาละตุปีติงานเรียบร้อยไปแล้วเนาะทุกปีเนาะยังแหมวันกะวันนี้ล่างถามก็เก็บหัวแต่ว่าเป็นได้พ่อง หันชาทาเอาลง ไปหมดเนาะครับ เรียกว่าเป็นวันยกขาไม่วันนี้ ก็เรียบร้อยไปด้วยดีนะครับครับยินดีครับ วันนั้นไปเตะทำมาทีนะครับ เตะทำมาทีได้ไปช่วยกระลงเห็นน้อยมงคล ครับ กระลงในก็จ้างนะ อันนี้ได้ไปตีอย่างก็สำนักงานวัฒนธรรมมาแล้วเนาะ ครับ ประกวดแข่งขันอย่างก็ได้ที่ 1ของจังหวัด ในประกวดวัฒนธรรมวินิตครับ วัฒนธรรมวินิตเนาะ วินิตของจังหวัดเชียงรายเฮาครับ จำได้อยู่ก็กระลง ได้กับเก้ามันน้อยครับ ฮะจำได้ก็ ได้เก้ามันท่านน้อย บทกระลง เดี๋ยวเขาพอบทโดย จะต้องพอบทมันตัวเนาะ ครับปกติพระอาจารย์บางตนบางองค์เปิ้นเทศทักเอากระโลงขึ้นก็ยังมีการเปิดพออยู่ คนเฮามันมีหลงมีลืมกัน แม่นละ ผมก็จำได้น้อยเดียว เพราะว่ามันเป็นวรรณกรรมล้านนาของเฮา แม่นครับ มันเปิงหรออย่างกระโลงห่ำพระธาตุยอกุลพระธาตุ ยอกุลพระธาตุ ยอกุลพระธาตุยอกุล พระพุทธรูป พระพุทธรูปเนี่ยสารูปพิมพ์ปาการอำนวยอวยพรน่ะซึ่งก็เป็นกระโลงมงคลใจเนาะ กระโลงมงคลน่ะถ้าเอาอ้วงมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างตีอ้วงมาเป็นมงคลทั้งนั้นครับจะเอาอำนวยอวยพรก็ได้ แต่บางกูบ่าวสาวจะเอาจีบกัน คนต่อกอนมันเข้ามาเกี่ยวกันเนาะครับเนาะ มันมีมันสะท้อนถึงวิถีวัฒนธรรมของคนล้านนาเขาตัวเอง ครับ การขับขานกันลงก็คือเป็นวรรณกรรมล้านนาที่ถ้าจะได้ใส่ตัวอย่างเพื่อสถาญาติโยมได้ฟังกับพระอาจารย์ก็โกยห่ำมามันละ
เดี๋ยวถ้าจะได้ฮือศรัทธาทางบ้านได้ฟังเสียงในเนาะ ครับ ในการทำกระโลงพร้อมอยู่เนาะวันนี้เนาะ พร้อมอยู่ครับ พร้อมอยู่เนาะน่ะเอาสักน้อยบ่ ครับ หันอยู่ก็หันเนาะหันบทอยู่เนาะ ครับ เอาเนอะตอนนี้ว่าอาจารย์หันเยาวชนของเฮาศรัทธาญาติโยมตีในชินนายใส่ใจตีได้ร่วมจัดรายการทุกๆวันจันทร์อังคารว่าวันนี้จะได้มาแสดงความสามารถ เพราะว่าได้ไปแสดงตีการแสดงของงานประขุน ครับ เนาะ 750 ปีฉลองเมืองเชียงไฮ้ 750ตัวใดวะ เดี๋ยว760ครับ 760ละ 760 ปีพอดี เมืองเชียงไฮ้ลองซิมเปิลสักหน่อยเนาะสัก ครับ บนศรัทธาลองฟังพอนเนอร์เสียงวันนี้ใจรู้เจ้าเด้อนะวันนี้ อาจจะพิษพลาดพ่องของครูบาอาจารย์ก็ขอสุมาภัยด้วยเนอร์ครับ เขาก็เป็นพระธาตุโดยตุงพระเจ้าเทพตัวเป็นการห้ามยอกุลตัว ครับ ในวันนี้เนาะไหนๆก็มาละถือว่าเอาบุญห้ามกระลงเอาบุญ ครับใจโยใจโจกจางมองคนโสภเลิกมาพรยิ่งแล้วลาพระจุงมาโดนเธอตันตั้งหลายสุกเสมผ่องแผ้วเลิศล้วนลาภาอายุยืนยิ่งร้อยวาสวันผ่องโสภาเลิศล้วนสุขายิ่งด้วยอัตตาตกเมื่อยามเพยพาละกำลังล้วนปราบได้หมู่ภัยมานเทิน จบไปครับ อาจจะเพี้ยนไปพอง ไฟบังคับ จริงมียาวกว่านี้เนาะ ยาวกว่านี่ครับอัน ยา นี้ วกว่านี้ เข ถือว่า ให้ เราได้ หน่ มา อย วันนี้ก็เป็นการกระโลงเพื่อปูจากุลพระธาตุพระเจ้าที่จะได้เข้าสู่พิธีอบรมสมโภชในค่ำคืนวันนี้ตัวแล้ววันนี้ก็จะมีครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระผู้มีอายุอาสามาห่วมในการพุทธาพิเศษกในค่ำคืนวันนี้ เคยตาพระเจ้าเนาะ มีฝ้ายที่จะห้อยสืบชะตาเป็นมงคลโดยเนาะได้ว่างฝ้ายว่างอย่างบริเวณมณฑลพิธีการประดับตกแต่งบริเวณพระธาตุต้นไม้แต่ละต้นประดับประดาด้วยดอกเอื้องนานาพันธุ์ เข้ากับดิมบนดอยพอดี แม่น ดอกเอื้อง โ
ออกจำต้นไม้ต้นดอกโอ้เหมาะงามขนาดครับ มันเข้าบรรยากาศ เข้าบรรยากาศ ถ้าดอกเอื้องเอาไปไว้ในตีถ้ามันเอามาจัดไว้ในโรงแรมมันบ่มีเสน่ห์เต่ามันอยู่ในตีอยู่ของมันน่ะ ครับ มันดอกไป เห เนี่ มื ย อน ครับ กับเขาจำลองของจริงออกมันใจดอกเอื้องโผล่ออกแบบออกตีนเสามันก็บ่ใครเปิ้งเท่าใด แม่นครับแม่น มันก็ควรจะอยู่ตีอยู่ของมัน ครับ มันถามว่างามก็ที่เปิ่นจัดเอาไปใส่ตั้งเสาประดับเสาเวลาทำบุญอย่างมันงาม แต่ว่ามันจะเสน่ห์มันบัดเต่ากับมันอยู่กับธรรมชาติของมันอะ ครับ เหมือนกับคนงามพยายามเพื่องามนะกะสัญญกรรมทิกๆเนาะ แปลงติ๊ก มันใช่ของผมมันของแต้อะ เป็นว่า แต่ของแต้ พลาสติกเนี่ย สติเหมือนเฮาเหมือนกับล้อถ้าเฮาจะไปอู้ไทยตลอดเนี่ยทั้งที่เฮาเป็นคนเมืองอ่ะ ครับ เฮาอยู่บ้านเฮาไปอู้ไทยมันเปิงอ่ะมันเหมือนมันฝืนอ่ะแต่ถ้าเฮามาอยู่บ้านเฮาอู้เมืองแต้ๆเนี่ยหมายถึงว่าอู้มันสบายอ่ะมันโปร่งมันโล่งก็คือมันควรจะใช้ภาษาของมันเหมือนกันเหมือนกับดอกตีอยู่ตังธรรมชาติเนาะ แม่นครับ มันก็จะมีเสน่ห์เอกลักษณ์ของมันเอง มันจะเด่นขึ้นมาคนเดียวมัน ต้องไปอย่างมันจะเป็นธรรมชาติมากกว่าเหมือนกันเวลาเราไปแอลสถานตีชมธรรมชาติบอกว่าจะเป็นตั้งอุทยานก็ดีตีเปิ่นปลูกดอกบอกว่าจะเป็นซากุระบอกเป็นดอกนั่นดอกนี่เนี่ยเราชมมาได้ปะลังห้องนี่บอกอ่านเนอะลักแนบไปบ้าน ขอจังน้อยขอเจียมัน ขอเชี่ยมาหน่อย มันจังน้อย บางแต่ดอกบนปอหิวไปไม่หมดอ่ะมันห่อนสายตา ครับ ดอกนี้ก็งามดอกนั่นก็งามเลยก็ได้ขอหอมได้ของให้ได้น้อย ขอได้น้อย ขอไปแปลงเจี้ยอ่ะ งามล่ำไป บางเตือก็ควรจะให้มันอยู่ธรรมชาติเขาเอางามให้คนอื่นมาพอให้มันงามตัวนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นเอกลักษณ์เป็นเห็นคุณค่าดีอยู่ในตัวของมันเองแล้วก็ในประเพณีก็เหมือนกันใน ครับ ประเพณีวัฒนธรรมบ้านเฮาก็เหมือนกันมันมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเก่าเอกลักษณ์ประเพณีที่เขาสืบทอดกันมาเนี่ยทุกอย่างล้วนเป็นวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า ทรงคุณค่าอย่าง แล้ว มาก ก็แสดงถึงความเจริญงอกงามทางศิลปะวัฒนธรรม ครับ ความเป็นอยู่บอกใจว่าจะทำมาโดยบ่มีเหตุมีผลเลย ทุกอย่างมันสะท้อนถึงวิธีคิดทัศนคติค่านิยมอย่างการอบรมสมโภชพระเจ้าอย่างเขาก็ประดุษเสมือนว่าเขาเคารพนับถือสิ่งใดเนี่ยเขาจะทำด้วยใจยิ่ง เหมือนเขาอยู่บ้านอยู่จองเคารพบิดามารดาก็หุงหาอาหารหน่อยอยู่บ้านใส่ข้าวพระเจ้าก็ไปดีลืมข้าวพระเจ้าในบ้านตัวมันสะท้อนวิธีคิดเวลาเขาคิดเนี่ยจะแบบปกติพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วมันเจ๊กะให้ได้ว่าใส่ข้าวอยู่ ครับ อันนี้คือเฮาสะท้อนว่าเฮาเคารพบูชาสิ่งใดโอ้เจริญปอนโยมแม่เทียมจันทร์เลยเนาะ ครับ สวัสดี โยม ค แม่ รับ มานอนกับวันนี้ อาจจะมาเข้าคืนนะเฮาเคารพศรัทธาสิ่งใดเฮาจะทำด้วยใจตลอดไงเหมือนกับเปิ่นยังมีชีวิตอยู่ ครับ ก็เลยมีการใส่เข้าพระเจ้า ใส่เข้า แล้วก็เป็น พระเจ้า เพื่อเป็นความเป็น เข้าพระ ม เจ้า งคลแล้วก็เป็นกุศโลบายเฮ้อลูกเจ้านึงเขาเจ้าเข้าในบ้านพระในบ้านตัวเก่ากินข้าวหรือยังมันเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอย่างตัวนะครูบาพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมจะยกไม้ขึ้นแล้วนะอ๋อท่านอาจารย์มาหารออยู่ละ ครับ จะได้เปลี่ยนก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกท่านที่ได้ติดตามต่างบ้านตัวเนอ ครับ สวัสดีครับ สาธุครูบาอาจารย์มาเปลี่ยนเด้อโอ้ศรัทธานำเนียงเสียงปากของครูบาอาจารย์ฟังแล้วม่วนเพื่อนจัดรายการอยู่ที่เวียงปะเป้าด้วยก็มาเปลี่ยนมาพัดเวียนเปลี่ยนกันมาอู้กันจาเปลี่ยนบรรยากาศพ่องฟังอาตมานักฟังตุลุงยองนักเนาะสองคนพี่น้องนี่ตั้งแต่เจ้ามืดมาแล้ว กูแฝดคนละฝาพ่องมาจากตังเจียงใหม่พ่องมาจากตังละปางเนะมาช่วยงานครูบาอาจารย์กันศรัทธาทั้งหลายมีหลายผู้หลายท่านเนาะได้ฝากปัจจัยมาก็หายหอมไปแล้วบางครั้งบางทีเสียงที่ลำปางมันบ่ออกไปอาตมาก็ประกาศในช่วงจังหวะที่เปิดออกอากาศตลอดทั้งวันเนี่ยโอ้ท่านอาจารย์อีแม่หอมไปแล้วบ่ได้ยินเสียงนะ
บอกประกาศให้แม่กำเตือกะอีนะโอ้ยแม่ประกาศไปแล้วนะว่าอย่างไรเนาะคนเฒ่าคนแก่บางครั้งเปิ่นพร้อมสตังมาเปิ่นก็ใครได้ยินเสียงพ่องเนาะอันและเวลาที่ออกอากาศมันบัดตรงกันซะจ้ะตังลำปางเนี่ยเปิ่นจะเกาะสัญญาณลิงสัญญาณตั้งแต่ตี3ถึง6 โมง 7 โมงจากนั้นแหมช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงปุ้นนะบัดแรงปุ้น2 ทุ่มถึง4 ทุ่มแต่ว่าช่วงอย่างกลางวันนี้เนี่ยบ่มีวิทยุตังลำปางที่เพิ่นออกอากาศนะก็เลยกลายเป็นว่าโอ้เวลาอันการออกอากาศที่นี่ไปเพิ่นประกาศไปแล้วแต่ว่ามันบ่ถึงจังปุ้นก็เป็นที่จะต้องกลับมามาจ่าเพิ่มเติมแหมเนอะว่าเป็นอย่างศรัทธาทั้งหลายได้ทำบุญไปแล้วครูบาอาจารย์ได้นำปัจจัยที่ได้มาแล้วก็ได้เอามาสมทบรวบรวมกันเพื่อจะเอามาสร้างสิ่งต่างๆที่เปิ่นสร้างกันเนาะในบนม่อนพระศรีสองเมืองนี่การทำบุญสุนทรทานแต่เจ้าอาตมาก็ได้ไปรอบนึงว่ามันจะต้องมีเหตุมีผลที่จะสร้างบัจจัยว่าโอ้อันใครยะอย่างก็ยะใครสร้างอย่างก็สร้างบางครั้งบางทีสิ่งที่ยะที่สร้างมันใจเงินใจทองเป็นจำนวนนักมันใจเงินใจทองใจปัจจัยจำนวนนักแล้วก็พระสงฆ์องค์สังฆาเจ้าโดยธรรมชาติโดยความเป็นจริงแล้วก็คือบ่ได้มีอาชีพมายังศรัทธามีแต่ความคิดความดำริหรือว่ากำกึดที่บรรเทาว่าเนี่ยกำกึดว่าโอ้ถ้าเฮาเนี่ยนี้สร้างนี้น่าจะดีแต่คำว่าน่าจะดีเนี่ยเมื่อตัดสินใจว่าควรเนี่ยควรทำก็ได้รับการปรึกษาอุจากันเรียบร้อยแล้วก็จึงทำเวลาทำเรียบร้อยแล้วนี่ก็ต้องอุจากับศรัทธาญาติโยมแห่มกำที่เปิ่นมีกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาจะมาช่วยกันอย่างในการสร้างที่ม่อนพระศรีสองเมืองนี่ก็เช่นเดียวกันศรัทธาครูบาอาจารย์เปิ่นกึดว่าถ้าเราสร้างพระเจ้ามีพระเจ้าศรีสองเมืองไว้ที่นี่ก็จะดึงศรัทธาสาธุชนที่ผ่านไปผ่านมาที่บีบแต่เนี่ยจะได้มีเหตุมีผลว่าบีบแต่เนี่ยอย่างชาวพุทธทั้งหลายถ้ากายนี่ก็ใครบีบแต่กุฏก็ไปบีบแต่ที่ปุ้นนะที่ศาลเจ้าแม่นางแก้วปุ้นนะบัดเดียวนี้ปุ่นกายมาเดี๋ยวนี้ปุ่นกับบีบแต่แถวพระธาตุศรีสองเมืองของเขานี้ก็ถือว่าเป็นการถวายสักการะบูชาต่อพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ในพระธาตุถึง3 องค์ที่นี่ศรัทธาแล้วก็ยังมีพระศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่โดยพระคู่บ้านคู่เมืองของ2 แผ่นดินคือเชียงใหม่กับเชียงรายที่นี่ที่ม่อนพระศรีสองเมืองนี่ก็คือพระประธานพระศรีสองเมืองนะพุทธเมตตาพระศรีสองเมืองศรัทธาทั้งหลายก็เป็นสิ่งที่ศรัทธาสาธุชนโดยเฉพาะคนในเครือข่ายคลื่นสีขาวได้รับทราบกันดีอยู่แล้วว่าครูบาอาจารย์ตั้งอกตั้งใจตั้งจิตตั้งใจแน่วแน่แล้วที่จะพัฒนาที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นประโยชน์กับศรัทธาสาธุชนไว้เป็นประโยชน์ในพระพุทธศาสนาสืบไปหน้าอันนี้ก็บ่ได้กึดกันเองเนอะตั้งแต่เริ่มแรกมาก็เป็นการสืบกำกึดของครูบาอาจารย์แต่การก่อนท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติมุนีวิกรมนะปัจจัยมุนีสถาจำลัทธินนามเพื่อนพิษไปเนอะพระสุนทรปริยัติวิกรมหรือว่าท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นะอาตมานี่เป็นสามเณรน้อยอยู่ตอนนั้นก็อันได้ฟังพระธรรมเทศนาที่ครูบาอาจารย์เปิ่นเทศทางสถานีวิทยุและเปิ่นใส่ในเทปคาสเซ็ตมาฟังแล้วก็ม่วนมันเป็นการเทศที่บ่เหมือนทั่วไปก็คือทั่วไปเปิ่นจะอาศัยคัมภีร์ในการแสดงพระธรรมเทศนาเนาะแบบปาฐกถากะอย่างกานี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตั้งกรุงเทพกรุงไทยที่เปิ่นเทศมาแต่ว่าในบ้านเฮาก็มีท่านเจ้าคุณนี่ติเตดเกณฑ์กำเมืองเนาะเป็นภาษาที่ฟังง่ายแล้วก็ชัดเจน
หลวงปู่ของอาตมาตอนนั้นเป็นก็เป็นเจ้าสำนักเรียนบาลีเหมือนกันที่วัดพระเจดีย์เสาหลังเนาะอาตมาเป็นก็สนใจเรื่องการสอนการเรียนบาลีเป็นก็ยกตัวอย่างให้ฟังในเรื่องของท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นรินทร์โทนี่แหละว่าปกติสำนักวัดปางงิ้วนี่มีคนสอบได้ปีหนึ่งปรริญญาธรรม2 ปรริญญา 3 ปรริญญาธรรม 4 ประโยค 5 ประโยคนักแต่ละปีนี่บกรนี้วัดปางงิ้วที่ถือว่าดังเทียบกับวัดพระบาทตากผ้าทีเดียวในเรื่องการสอนบาลีซึ่งก็เป็นที่ประจักษ์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่วัดปางงิ้วของเฮาเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเจ้าคุณมหาทรัพย์นรินทร์โทท่านเจ้าคุณสุนทรปริยัติวิกรมนี่จบปรริญญาธรรมถึง9 ประโยคก็มีศรัทธามีอยู่หลายรูปหลายองค์ปรริญญาธรรมชั้นสูงปรริญญาเอกเนี่ยก็หลายองค์แล้วก็มีหน้าที่การงานตั้งราชการก็ดีแม้กระทั่งเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็เป็นพระราชาคณะก็หลายรูปหลายองค์ ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่ท่านเจ้าคุณเปิ่นได้อบรมบ่มเพาะเนาะการประพฤติปฏิบัติในด้านปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเปิ่นมีครบชุดครบทุกอย่างด้านปริยัติเปิ่นก็ส่งเสริมเปิ่นก็สอนด้วยส่งเสริมให้เฮียนด้วยปฏิบัติเปิ่นก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโอ้ป่าคณะศรัทธาญาติโยมสมัยก่อนนี้การเทศน์การปาฐกถาอย่างบ่ค่อยมีศรัทธาสาธุชนบอกก่อนก็เอาง่ายๆก็ว่ายังถือผีถือสร้างอะไรอย่างอยู่เนาะหลวงพ่อเจ้าคุณมาอยู่ที่แม่ขาจารย์เวียงป่าเป่าเปิ่นก็มาปฏิวัติเนาะมาพัฒนามาปฏิวัติความคิดความเห็นอะไรอย่างต่างๆที่เป็นความเห็นผิดเนี่ยก็ปฏิวัติใหม่มามาจากเอาหลักการเอาเหตุผลยกตังพระไตรปิฎกตังบาลีอย่างมาเทียบเคียงว่าโอ้ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยบ่ได้ส่งเสริมเรื่องนี้เน้อเป็นสอนเรื่องอะไรอย่างเอาความชัดเจนฮือกับศรัทธาญาติโยมได้หู้ได้หันพระธรรมของพระพุทธเจ้าธรรมะของ